พร้อมหรือยังสามชาติศรัทธาญาติโยมเนอะป่อบานแม่บานอีแม่ขจายไปอาบน้ำเหีย ก็เดี๋ยวมาฟังดนตรีเล่นบรรเลงไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ศรัทธาญาติโยมเนาะมาเตรียมการเตรียมงานกลับไปบ้านไปจองกันก่อนเนอะก็เดี๋ยวก็จะเป็นรายการถ่ายทอดสดเอาตอนนี้เป็นถ่ายทอดสดดนตรีพื้นเมืองก่อนทดสอบตอนนี้จังฟ้อนบ่พร้อมเตือนเนอะจังฟ้อนกำลังทำกับข้าวกับป่าอยู่ ก็เดียวถ้าจังฟ้อนเรียบร้อยแล้วกินข้าวกินป่าทำกับข้าวกับป่าแล้วจังฟ้อนจะไปพุ่นนะวันนี้ต่างแม่บ้านแม่ครัวเนาะได้ช่วยงานช่วยการกันมาตั้งแต่เจ้าแล้วหอดถึงบัดเดียวนี้ก็ยังบัดได้พักยังบัดได้ผ่อนกับเตื้อกระเดียวก็คงจะไปร่วมพิธีพุ่นแหมนะกลับไปบ้านก็ต้องอาบน้ำอาบท่าแต่งองค์ทรงเครื่องแห่มใหม่แล้วก็มาเนอะขอกับข้าวกับป่าไปเฮือนักดนตรีเจมเนออีแม่เขาเดี๋ยวจัดไว้เฮือจิมจัดกับข้าวกับป่าเฮือนักดนตรีลูกหลานจิมเขาเล่นดนตรีเฮือเฮาเนอะเพิ่นมีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงเนาะโอ้มาปะมันได้ก็แม่ครัวใหญ่กินข้าวนะเนี่ยมาปะจับยามเพิ่นนะอิดแต่กับพ่อหน้าวันนี้เนี่ย
บักกินอย่างนักกันหน้าปดจ่างไปหมดน่ะเอาขอกับเข้าไปเฮือกับตังลูกหลานนั่นนักดนตรีจิมเนอะอีแม่เดี๋ยวช่วยพ่อจิมนักดนตรีมี7-8ชีวิตเนาะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นอย่างก็ไปสู่ลูกหลานก็ได้เนอะไปเดียวแห่ไปแห่มาก็หิวเข้านะช่วยกันพ่อเนอะช่วยกันพ่อขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมเท่าแก่อีป่อยอีแม่ตั้งหลายเขาช่วยกันห้างกันดามาตั้งแต่เจ้าละเนาะแต่เจ้าก็อิดกันไป1 รอบเนาะบางพ่องก็ตึงเป็นแม่บ้านหัวยุ่งหัวยีก็เดียวก็ไปแห่ไปฟ้อนโดยเปิ้นก็หลายอย่างหลายประการไฟมันเป็นไฟก็บอกหู้นะศรัทธาญาติโยมตอนนี้ไฟจะร่วมสนับสนุนลูกหลานนะตอนนี้คนเฒ่าคนแก่ก็เตรียมการเตรียมงานกันเนาะตั้งลูกหลานก็จะแห่ประโคมห่มลงไปเรื่อยๆเอาไว้ฮั่นเอาไว้ฮั่นเดี๋ยวก็เอาเก้าอี้เอาอย่างไปตำให้เขาฮั่นจะจัดเก้าอี้สักหน่อยอีกป่ะเอาไว้ให้เขานั่งรอบฮั่นถ้าอย่างใดก็เอาอันก๋วยเตี๋ยวมาสักกี่ชุดนี่18เนาะ10 ชุดเนาะเขาก็มีแกงก็มีเอามาไว้ให้ละอ่อนจิมอีแม่ช่วยพอเขาจิมเนาะเอามาไว้ให้ละอ่อนเขาไผ่หิวก็กินได้นะละอ่อนเนาะลูกจากโรงเรียนก็ถ้ามาได้กินอย่างมากกำเตะไผ่มีน้ำหวานมีโคกมีเป๊ปซี่ก็มาเลี้ยงได้เนอะโคกอยู่ที่ไหนมาหาด่วน พ่อแม่เป็นห่วงเนาะก็เป็นดนตรีพื้นเมืองนะสชนี้ย่อมาจากอะไรอย่างสารพีชนานุกูลสารพีชนานุกูลเนาะดนตรีพื้นเมืองสชโรงเรียนวัดเวลุวันสพปเชียงใหม่เขต4เนาะเขตเฮานี่เนาะเขตเดียวกันเนาะวังขำป้อมกับเขตเดียวกันเนาะวังขำป้อมนี้ตำบลดอยหล่อก่อนดีละเนาะตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อต่อไปก็จะได้ผสมผสานกันระหว่างเวลุวันกับวังขำป้อมเนาะขอเนาะคงจะม่วนนานสันเล่ากันเนอะพ่อบ้านพ่อครัวจ่วยจิมอีพ่อแม่บ้านถ้าจะอิดอันละเหมือนกันเนอะถ้าไผ่เอาสั่งก๋วยเตี๋ยวมานี่10 ถ้วยเนอะเอาก๋วยเตี๋ยวมาลองท้องก่อนเข้ามากินจ้ะเข้าก๋วยเตี๋ยวก่อนเนอะลงทานก๋วยเตี๋ยวลงทานแม่บ้านเฮาขอก๋วยเตี๋ยวมานี่10 ชุดเนอะเดี๋ยวถ้าลูกหลานพักเขาจะได้กินข้าวกินปลาก็เดี๋ยวถ้าคนมาบึดแล้วก็แห่อย่างเดียวละมันอย่างเดียววันนี้ออกอากาศโดยเนออีป่อยอีแม่ตั้งหลายถ่ายทอดออกอากาศไปในเครือข่ายคลื่นสีขาวในขณะนี้หลายสถานีด้วยกันองค์ขลงเมืองเชียงใหม่ของเฮาก็วัดไฟหิน104.50 เมกะเฮิรตซ์ที่สายใต้ของเฮานี้เนาะก็ห้วยตองซัก 98.75 นะไปตีมอนแจมซดไปถึงลำปางพุ่นเนอ106.50 เมกะเฮิรตซ์วันนี้เล่นดนตรีที่วัดเหล่ามนทาทิพย์แต่ว่าเสียงนะเสียงไปออกอากาศอยู่ทั่วจังหวัดเชียงใหม่แล้วในขณะนี้ทุกอำเภอนะอำเภอแม่ริมแม่แตงอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอสันกำแพงนะสารปีหางดงเนี่ยอีป่อยอีแม่อยู่ที่บ้านก็ฟังวิทยุได้ยินเสียงลูกหลานบรรเลงอยู่ที่นี่เนาะเอาเต็มที่เนอะลูกหลานวันนี้โชว์ฝีมือวันนี้มีต้นพระป่าตั้งอยู่ตั้งหน้านี่นะเรียบร้อยแล้วก็จะมอบเพื่อตั้งโรงเรียนมดนะมอบเพื่อกับตั้งโรงเรียนเป็นทุนการศึกษาเป็นทุนของคณะที่จะได้ดำเนินการต่อไปคณะดนตรีนะพื้นเมืองสชสารพีชินุชนานุกูลจะเป็นชินูปถัมภ์ชนานุกูลนะเปิดเขไปกินปุ้นอีเปิดแปลงปุ้นอีเนาะถ้าพักไปปุ้นเลยอีกมันมีเครื่องปรุงเอาถ้าช่วงใดลูกหลานจะกินข้าวก็พักกินข้าวก่อนก็ได้นะเป็นอย่างไรกินข้าวก่อนบ่ก็ว่าเอาแหมเพ่งเอาเช็คซาวแหมชุดหนึ่งเดี๋ยวจะไปกินปุ้นแม่บ้านสั่งว่ามาเพ่อีนะมันมีอย่างก็มีเครื่องปรุงอย่างอยู่ปุ้นเรียบร้อยนะเอาไปปุ้นสะดวกกว่าเอาตามใจแม่บ้านเปิ้นเนาะเปิ้นเตรียมไว้ให้แล้วเนอะลูกหลาน
เช็คซาวแหมกำแหมรอบหนึ่งเช็คซาวเสร็จแล้วอาตมาก็จะได้อูจ่างานเนอะงานในค่ำคืนนี้เนาะก็จะมีพระธรรมเทศนาตอนหัวค่ำเนี่ย19 นาฬิกาเป็นต้นไปก็ถือว่าเข้าสู่พิธีช่วงพิธีการแต่ช่วงหัวค่ำยามแรงนี้ก็จะเป็นดนตรีพื้นเมืองเนาะโรงเรียนวัดเวลุวันนำโดยท่านอาจารย์ท่านผอ.สุรพลอนุสรณ์พรพงศ์ผู้ควบคุมวงนะผู้อำนวยการโรงเรียนวังขำป้อมตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อเช็ค1 2 3 4ตอนนี้เช็คซาวเรียบร้อยแล้วก็จะให้ลูกหลานไปกินข้าวเนาะศรัทธาทั้งหลายเอาเป็นดนตรีพื้นเมืองที่น่าได้รับการสนับสนุนส่งเสริมเด็กๆเริ่มจากประถมขึ้นมามัธยมนะศรัทธาอยู่ม.1 ม.2 ม.3 นี่เองเล่นการเล่นของเขาฝีไม้ลายมือนี้ถวายหยังจ้ะจ้ะ
1 2ตอนนี้คณะนักเรียนที่บรรเลงจบไปก็เป็นคณะนักเรียนจากโรงเรียนเวลุวันอำเภอสารปี ได้บรรเลงเพื่อเป็นการไหว้ครูนะกำเดียวท่านมหาสมชาติถ้าอยู่ตังนอกตังใดก็ถ้าว่างเว้นแล้วก็ขอนิมนต์เพราะว่าช่วงบรรเลงดนตรีนี่ก็มีแต่เสียงดนตรีออกวิทยุก็จะต้องมีคนอู้บรรยายไปตัวนิมนต์ตุลุงยองตัวท่านชัยวัฒน์นาคเสนโนถ้ายังบ่มีรถไปฮับเตื้อก็เอารถไปฮับเปิ้นเด้อเอารถไปฮับตุลุงที่บนวัดพระธาตุดอยน้อยเพราะตอนนี้ก็ได้ถ่ายทอดออกสถานีวิทยุไปแล้วก็เสียงมันจะเงียบสำหรับกำหนดการในค่ำคืนนี้ก็จะเริ่มพิธีเวลา 19 นาฬิกา 19 นาฬิกาก็คือเวลา1 ทุ่มก็ขอแจ้งกำหนดการคือกับศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านรับฟังรายการอยู่ก็เอาวิทยุนั่นเปิดฟังรายการไปตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เวลา 19 นาฬิกาก็จะมีการเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ตันพุทธาภิเษกพระพุทธรูปพระประธานประจำศาลาเหล่ามนทาทิพย์ก็จะมีการจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดธูปเทียนต่างๆพระเจ้าประสงค์ค่ำคืนนี้ก็มีจำนวน29 รูปที่จะเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ตันก็มีครูบาอาจารย์หลายตนที่เปิ้นเดินทางมาก่อนหน้าแล้วก็บ่ได้ปิกวัดเตื้อครูบาอาจารย์ตั้งดอยสะเก็ดนี่เปิ้นเดินทางมาตั้งแต่เมื่อเจ้าละแล้วก็ยังบ่ได้กับวัดเตื้อก็จะลวดงานที่นี่ลวดนอนตัวมันผู้มาเจ้าก็ตีสี่ครูบาอาจารย์ที่เป็นตนเมตตาได้เจริญพุทธมนต์ในค่ำคืนนี้ก็มีท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีวัดม่อนฤาษีท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์วัดม่อนห้วยแก้วท่านพระครูวรธรรมนาถวัดหนองเหียงท่านพระครูวิพัฒน์บุญยสารวัดยางคามท่านพระอาจารย์บดินทร์ศรีลสังวโรวัดเหล่าปาตานท่านพระครูสถาพรพัฒนรังสีวัดใหม่พัฒนาท่านพระประหลัดภพสังวโรวัดม่อนปูอินท่านพระครูสังวรยติกิจ
วัดใหม่หนองหอยพระประหลัดวณิสยามมหิทธิโกวัดอรัญญวาสดงประหวายพระนาทีกตะปุญโญที่พักสงฆ์พระเทพสิทธาจารย์พระธิการอริยทรัพย์ธรรมทโรวัดพรหมมงคลท่าล้อพระธิการรัตภพนรินโทวัดป่าอัมพวันพระครูธรรมธรประทวนอภโยวัดสิริมังคลาจารย์พระธิการจิตอนาลโยวัดพระธาตุดอยลอพระธิการแจ้งสุทธิจิตโตวัดสันขยอมพระธิการนิวัตโชติปาโลวัดหนองหอกพระอนุชาทิตาปุญโยวัดบวกบงพระธิการพงศกรกัลยาณธรรมโมวัดวังคำป้อมพระมหาสมชาติชาตาปัญโยวัดบรรพตสถิตพระธนชาวรยาโนที่พักสงฆ์เหล่ามนทาทิพย์พระสมโพธิวัดนาคาเสโนวัดพระธาตุดอยน้อยและพระพงศกรธรรมทีโปวัดม่อนฤาษีนอกจากนั้นก็จะมีพระคุณเจ้าจากอำเภอดอยสะเก็ดโดยท่านพระครูชลทานพิทักษ์วัดแม่ห้องไคพร้อมกับพระสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ดแถมจำนวน5 รูปสำหรับค่ำคืนนี้ที่จะเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ตันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีครูบาอาจารย์ที่จะแสดงธรรมจำนวน3 ผูก 3 กันด้วยกันครูบาอาจารย์จำนวน3 รูปก็มีปฐมสมโพธิพระธิการสมชายธรรมทินโนวัดไร่พัฒนารามพระครูสถิตสารคนวัดหนองผาขาวอันนี้แสดงธรรมพุทธาภิเษกแล้วก็ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์วัดม่อนห้วยแก้วแสดงธรรมจักรกับปวัตนสูตรสำหรับพระสงฆ์ที่จะเป็นตนเมตตานั่งปรกจำนวน4 รูปด้วยกันก็มีครูบาอาจารย์แถม4 รูปที่จะนั่งปกอธิษฐานจิตในพิธีพุทธาภิเษกก็อนุโมทนาเดี๋ยวเสาะพอแล้วชื่อกันมันหลายลำไปงงอันใดเป็นอันใดบ่ฮู้ศูนย์อันก็เดี๋ยวพอแล้วชื่อกันเวลาวันพวกนี้ตี 4ก็จะมีพระคุณเจ้าที่จะมาเจริญพุทธมนต์เบิกเนตรที่จะนั่งปก4 รูปก็มีหลวงพ่อพระครูอินทยานรังสีที่นั่งปกนี่ก็ขอเอาพัดลมประจำไว้กำเนิดญาติโยมเนอะครูบาอาจารย์ที่เพิ่นนั่งปกนะมันฮ้อนเกี่ยมพัดลมไว้ที่พระสงฆ์เพิ่นนั่งปกหลวงพ่อพระครูสุนทรธรรมานุโยกวัดพระธาตุคงขาวหลวงพ่อพระครูสุทธิยานรังสีเจ้าคณะอำเภอแม่วางวัดรังสีจุฑารามอำเภอแม่วางพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอจอมทองเจ้าวาดวัดพระธาตุสีจอมทองอันนี้4 รูปญาติโยมที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการแข่งบอกไฟเวลา1 ทุ่มก็ขอให้ได้ใจเสียงทางปุ้นเบาหน่อยเพราะว่าจะรบกวนตอนนี้ว่าไปบ่เป็นหยังเวลา1 ทุ่มก็เบาเสียงทางปุ้นเพราะว่าพระสงฆ์เพิ่นจะทำพิธีถ้าว่าแข่งบอกไฟไปก็ใจเสียงประกาศโฆษกประกาศไปแต่ห้ามเปิดเพลงเวลาตอนนี้ได้บ่เป็นหยังแต่ว่าบึดตอนต้นทำพิธีนี่ตั้งแต่เวลา1 ทุ่มนี่ยังบ่ต้องเปิดเพลงเตื้อรอพิธีแล้วเปิ้นสวดมนต์แล้วขึ้นเส้นก็ขึ้นไปใจไม่อู้อย่างเดียวแต่เอาเปิดเพลงบึ้งบังแล้วมันจะกวนพิธีตุเจ้าเปิ้นต่างบ้านต่างวัดต่างอำเภอต่างจังหวัดเปิ้นจะตำนี้เอาได้
สำหรับพระสงฆ์ที่จะเจริญพุทธมนต์เบิกเนตรในวันโภคเวลาตีสี่ก็มีท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านพงศกรธรรมทีโปพระสมจิตเขมปัญโยวัดปากทางเจริญพระสมุจำลองอภัสโลวัดปลานท่านมหายานะสัจจายาโนวัดสองแควท่านปรเมศทิตะเมธีวัดหัวขวงท่านพระสุจริตกิติโสพโนวัดพระธาตุคงขาวพระดิการนรินทร์โรจโนวัดหลังถ้ำพระมหาชันชัยธรรมเมธีวัดทุ่งปุยพระโคมนัสสุธิกรวัดดอนจื้นพระชนทวิทย์จิตตสังวโรวัดม่อนห้วยแก้วพระไวยพจน์วชิระวังโสวัดม่อนห้วยแก้วพระวชิระธีระจิตโตวัดปากตังเจริญพระชัยวัฒนาคเสโนวัดพระธาตุดอยน้อยพระมหาสมชาติชาตปัญโยวัดบรรพสถิตพระวรรณลีโอวาทโทวัดเชตวันพระธนัชชาวรยานโนที่พระสงฆ์เหล่ามนทาทิพย์พระสมโพธิปัญญาวุฒโธวัดเหล่ามนทาทิพย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์วัดแม่ฮองไคพระบดีกาวิเชียนอติพัทโทวัดฟ้าลังพระครูปิยกิจปิยศิลวิเชียนวัดปลานพระสุรเชษฐ์ฉันทะธรรมโมวัดปักตังเจริญและพระพานุพงศ์พุทธรักขิโตวัดพระธาตุดอยหล่ออันนี้ก็เป็นรายชื่อรายนามครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ที่จะเป็นตนเมตตาเจริญพุทธมนต์วันพุกนี้เวลาตีสี่ตอนนี้ท่านสมชาติก็มาประจำที่แล้วรอลูกหลานนักเรียนกำลังไปกินข้าวแรงเดี๋ยวสักกรรมถ้าช่วงบรรเลงไปก็พยายามเอาเสียงที่จะเข้าวิทยุนี่เบาหน่อยแล้วก็เน้นเสียงอู้เสียงมันสูนกันมันดังล้ำไปเสียงเพลงก็คือประชาสัมพันธ์ได้นักน้อยแต่ว่าบรรเลงคลอไปได้ถ้าเอาเพลงใส่อย่างเดียวเนี่ยมันมีก็เพลงคนฟังวิทยุไหลขึ้นหนีมดมีก็เพลงมันมีคนอู้เนาะนิมนต์ท่านมาหากับถวายความเคารพครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมผอ.คลื่นสีขาวเนอะศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองเนาะก็สลับซับเปลี่ยนกันนะท่านวันนี้ความจริงเป็นภาระหน้าที่ของอาตมาอยู่ภาคสนามแต่พอดีไปต้อนรับครูบาอาจารย์จากดอยสะเก็ดท่านพระครูชลทานพิทักษ์ซึ่งก็เดินทางมาร่วมงานกฐินทานเมื่อตอนเช้าแล้วก็ไปศาสนกิจในพื้นที่อำเภอดอยหล่ออำเภอจอมตองแล้วก็เดินทางกลับมาเนาะก็ไปพักผ่อนก็ไปสนทนาอุจากับครูบาอาจารย์อยู่ลูกหลานยั่งเล่น เปิ่นจะพักไปรับประทานอาหารเย็นก็ได้แจ้งเปิ่นว่าถ้าซ้อมเรียบร้อยแล้วเนาะตั้งเครื่องตั้งอย่างเรียบร้อยก็ไปกินข้าวกินปลาเหี่ยก่อนลูกหลานซึ่งมาบรรเลงดนตรีพื้นเมืองเนาะเรียกว่าประโคมโหมโรงในงานบุญเบิกเนตรพระเจ้าพระประธานในที่ประดิษฐานอยู่ศาลามนทาทิพย์ศาลาการประเรียนวัดเหล่ามนทาของเฮาสถาได้สร้างได้สมโพธิศาลาโดยในวันนี้ก็พอดีได้มีครูบาอาจารย์เปิ่นได้แนะนำดนตรีพื้นเมืองซึ่งเป็นดนตรีพื้นเมืองของนักเรียนสถานระดับประถมและมัธยมของโรงเรียนวัดเวลุวันก็พบกันโดยบังเอิญในงานกฐินท่านผอ.อนุสรณ์สุรพลอนุสรณ์พรพงษ์จิตใจดีงามก็ได้ฮับปากทั้งที่ก็บ่ค่อยว่างเหมือนกันละอ่อนลูกหลานก็ต้องห้ามต้องเฮียนแล้วก็ต้องซ้อมหลายอย่างแต่ก็แทรกมาฮื้อใดอยู่ช่วงเวลาตั้งแต่4 โมงแต่เมื่อสักครู่มาตั้งเครื่องตั้งหยังก็ฮื้อลูกหลานบรรเลงคนเฒ่าคนแก่บ้านเฮาชื่นอกชื่นใจ
หันละออนมาบรรเลงได้เพลงเดียวปักโตนสตังค์ให้ลูกหลานเลยตอนนี้เนอะศรัทธาญาติโยมอันนี้ก็เป็นการช่วยกันอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามอนุรักษ์รักษาดนตรีพื้นเมืองไว้ถ้าลูกหลานเฮาบ่ช่วยกันรักษาไว้ถ้าหมู่เฮาก็เท่าแก่ไปก็จะเสี่ยงจูบไปติ๊กไผจะมาพอกอยแตนเฮาวันหน้าเนาะก็ต้องอาศัยลูกหลานนี่ที่จะได้มาทดแทนคนรุ่นเฮาเนี่ยเนาะคือมีของมูนี้ยังอยู่กู่แผ่นดินล้านนาของเฮาดนตรีพื้นเมืองของแต่ละพื้นที่บ่เหมือนกันเนอะศรัทธาของตั้งอีสานก็เป็นแค้นกะเนาะเป็นแค้นเป็นหมอลำอย่างของเปิ้นนะแต่พื้นเมืองของเฮานี่ก็คือสะเลาะซอซึงแล้วก็แห่พื้นเมืองแบบนี้นี่ซึ่งตั้งท่านผู้อำนวยการท่านสุรพลเนาะท่านอาจารย์สุรพลอนุสรณ์พรพงศ์น่าชื่อครับนามสกุลก็เหมือนกับจะเป็นชื่อ อนุสรณ์นะครับความจริงเป็นนามสกุลของท่านผอ.มาฮับตำแหน่งใหม่อยู่ที่อำเภอดอยหล่อของเฮาก็จะนำความสามารถที่ท่านอาจารย์เปิ้นมีนี่แหละนะมาทำการพัฒนาฟื้นฟูวงดนตรีพื้นเมืองแบบนี้ที่อำเภอดอยหล่อของเฮาโดยเฉพาะที่วัดตะกี้วัดเนี่ยวังคำป้อมสถาตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งท่านอาจารย์ท่านผอ.ของเฮานี้เป็นผอ.หนุ่มไฟแรงเนอะได้สอนที่โรงเรียนเวลุวัน10 กว่าปีได้สร้างวงดนตรีพื้นเมืองไปประกวดประขันประชันระดับประเทศก็ไปได้รางวัลพระราชทานติดต่อเนื่องกันหลายปีนะแสดงว่าท่านเป็นผู้ที่มี ความสามารถเนาะในเรื่องของการสอนดนตรีพื้นเมืองตลอดถึงได้สนับสนุนเอาจริงเอาจังในเรื่องของดนตรีพื้นเมืองทำให้โรงเรียนเวลุวันมีชื่อเสียงนะสถาบัจจัยเฉพาะแต่ดนตรีพื้นเมืองเป็นดนตรีสากลเป็นวงดนตรีเป็นแห่กองแต๊กอย่างต่างๆนี่ก็ถือว่าสุดยอดวงดุริยางค์ของโรงเรียนวัดเวลุวันที่ท่านอาจารย์เคยสอนอยู่เคยเป็นรองผู้อำนวยการอยู่นั้นได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจของสพป.เชียงใหม่เขต4ฮือไปแสดงในงานราชการงานใหญ่ต่างๆของจังหวัดของอำเภอสารปีที่ผ่านมาตลอดมาเดี๋ยวนี้จะได้มาเอาความรู้ความสามารถมาพัฒนาโรงเรียนวังขำป้อมมาพัฒนาวงการดนตรีพื้นเมืองในอำเภอดอยหล่อของเฮาในภาคของเยาวชนเด็กๆลูกหลานของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนในพื้นที่ก็เป็นที่น่าชื่นชมยินดีกับท่านผอ.โรงเรียนวังขำป้อมเนาะท่านอาจารย์สุรพลอนุสรณ์พรพงศ์ก็ขอให้ความปรารถนาของท่านความตั้งใจของท่านผอ.จงสำเร็จตามที่กึศตามที่ปรารถนาไว้ได้มาพบมาปะกันแล้วก็เหมือนกับเป็นบุญสัมพันธ์เนอะศรัทธาต่อไปตั้งหน้าก็คงจะได้เปิ่งป้าอาศัยกันมีการมีงานมีกินมีตานของครูบาอาจารย์อยากจะให้เป็นพื้นที่ของการแสดงออกต่างวัฒนธรรมพื้นเมืองของเฮาฮือนักที่สุดจะไปเอาแห่ตั้งภาคกลางภาคอีสานมาติบ้านเฮามันแบบเปิงดอกศรัทธาถ้ามีวงพื้นเมืองของเฮาเล่นบรรเลงแบบนี้เต้าฟังที่ไหนมันตึงหูว่าเป็นล้านนาเป็นตังเหนือก็ผสมผสานไปด้วยบัจจัยว่ากะเอากะสะล้อเซาซึงของเฮาเอาปีผาดของเฮาอย่างเดียวอันนี้เปิ่นก็ผสมผสานกับดนตรีสากลดนตรีมีตึงกองมีตึงอิเล็กโทรนมีตึงกีตาร์มีตึงเบสก็เดี๋ยวจะได้ฟังเนอะฟังคลอไปด้วยทางครูบาอาจารย์มีอย่างประกาศประชาสัมพันธ์ก็จะเอ่ยบอกประชาสัมพันธ์ประกาศไปเรื่อยๆศรัทธาเพื่อเปิ่นมาให้มาหอมอันนั้นอันนี้ก็จะได้อ่านชื่อเสียงเรียงนามของศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นมาให้มาหอมไปด้วย
ขอขอบคุณสถานีวิทยุในเครือข่ายคลื่นสีข่าวทุกคลื่นทุกสถานีเนอะติเกาะสัญญาณเชื่อมสัญญาณหรือว่าลิงก์สัญญาณจากศูนย์บัญชาการอำเภอที่วัดปากตางเจริญอำเภอดอยหล่อเอาไปออกอากาศกระจายเสียงในพื้นที่ของท่านวันนี้ก็เป็นรายงานสดเนอะเป็นบรรยากาศสดๆที่วัดเหล่ามนทาทิพย์เป็นงานบุญงานใหญ่เนาะของพี่น้องคณะศรัทธาวัดเหล่ามนทาทิพย์ตลอดถึงครูบาอาจารย์ตั้งเครือข่ายคลื่นสีขาวซึ่งเขาได้มาอุปถัมภ์ดูแลการก่อร่างสร้างแปลงวัดใหม่แห่งนี้มาเป็นเวลาปีกว่าแล้วศรัทธาซึ่งสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะบนแผ่นดินแห่งนี้เป็นแผ่นดินธรรมเป็นแผ่นดินของพระพุทธศาสนาเป็นแผ่นดินเป็นเนื้อนาบุญที่ศรัทธาหมู่เฮาทั้งหลายจะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันคงบ่มีเส้นสุดศรัทธาญาติโยมมีการมีงานมีกินมีตานอย่างต่างๆเฮาก็จะใจสถานที่แห่งนี้ได้สร้างสมบุญญาปารมีด้วยกันตึงตานะปารมีศีลปารมีภาวนาปารมีสถานที่แห่งนี้พร้อมสำหรับการจะดูแลตรงนี้เนาะวันนี้อาตมาภาพนะครับท่านอาจารย์ตุลุงชัยวัฒนาคเสโนหรือว่าตุลุงยองที่พ่ออีแม่ได้ติดตามรับฟังรายการของเปิ้นหลายช่วงหลายเวลาจะได้ช่วยกันสลับสับเปลี่ยนอูจากับศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายนักศีลนักบุญที่อยู่ตั้งบ้านตยที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ตยเป็นการรายงานข่าวเป็นการอู้จาสนทนาธรรมกันไปในตัวตยตอนนี้ตั้งพอขอรอพนักงานขับรถของอาตมาภาพไปได้ไปรับตุลุงมายังสถานที่บริเวณพิธีจัดงานแล้วศรัทธาก็กราบนิมนต์เนอะตุลุงถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวสลับสับเปลี่ยนกันเนาะเก่ากับผมก็จะได้ไปดูแลต้อนรับขับสู่ครูบาอาจารย์ที่กำลังเดินทางมาไปดูแลอำนวยความสะดวกท่านรักษาการผู้ดูแลวัดแห่งนี้ท่านอาจารย์วันใหม่ได้เดินทางไปทำสังฆกรรมเนาะไปทำการกฐินที่วัดสันขยอมยังบักกลับมาเตื้อในส่วนของครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาแล้วเนอะครับก็ขอกราบนิมนต์ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยเรียบร้อยแล้วกาเนาะก็ขึ้นมาที่ศาลาการประเรียนครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมคอยดูแลประสานงานดูแลความเรียบร้อยต่างๆในบริเวณพิธีเนอะศรัทธาญาติโยมอีแม่อีปอดทั้งหลายเนาะวัดเหล่ามนทาทิพย์ของเฮาหลังจากที่ได้ช่วยกันเตรียมดาสถานที่แล้วบางพ่องก็กลับไปเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนควาอาบน้ำปะแปลงแต่งตัวเดี๋ยวก็จะได้เดินทางกลับมาร่วมกิจกรรมในยามค่ำยามแรงนี้เนาะจะมีพระธรรมเทศนาสามผูกเนื้อศรัทธาญาติโยมอย่างที่ท่านอาจารย์พระครูได้ประกาศประชาสัมพันธ์ไปสถานีวิทยุในเครือข่ายของเฮาเพื่อนก็จะลิงก์เชื่อมสัญญาณไปให้พี่น้องต่างบ้านต่างจองได้สดับรับฟังโดยบัจจัยเฉพาะลำพังแต่ที่นี่นะก็จะได้ยินไปถึงบ้านถึงจองศรัทธาพี่น้องที่อยู่ต่างบ้านต่างจองโดยก็รับฟังกันเนอะติดตามรับฟังกันจนสิ้นสุดการถ่ายทอดนะวันนี้ทางวัดฝ่ายหินรับสัญญาณตลอดจนจบการทำกิจกรรมในช่วงของกลางค่ำกลางคืนก็คงจะพุทธศรัทธา5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณนั้นเนาะก็ติดตามกันเนอะพี่น้องต่างเชียงใหม่พี่น้องต่างพื้นที่ในตัวเมืองเชียงใหม่อำเภอเมืองอำเภอหางดงอำเภอสารปีอำเภอดอยสะเก็ดสันกำแพงอำเภอแม่ริมแม่แตงเนาะอำเภอแม่แจ่มอำเภอตังสายใต้ของเฮาก่อหางดงก่อสดมาตังดอยหล่อแม่วางสันปะตองนี่ได้ฟังกันวรศรัทธาไปถึงลี่ไปถึงแม่แจ่มไปถึงแม่สาบสะเมิงพุ่น
นี่ก็คือเครือข่ายชื่นสีขาวไปไกลถึงปุ้นนะตอนนี้ตุ้ลุงมาถึงแล้วเนาะอาตมาทำหน้าที่ตรงนี้มาเป็นเวลาเมินพอสมควรเสียงเริ่มจะแห้งแล้วไปอายเปิ่นได้ไปพักผ่อนอาจารย์อาตมาไปพักผ่อนเต็มอิ่มแล้วก็จะได้ฮือพบปะกับสถาญาติโยมที่อยู่ตังบ้านตังจองเนอมอบเวรประเคนใหม่ฮือครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์ท่านตุลุงยองเนาะท่านอาจารย์ชัยวัฒนาคเสโนนะสถาจะได้หู้จักจืดแต่เปิ่นพ่องตุลุงยองจนป๊อบบอกหู้จักจืดแต่เปิ่นก็กราบเมตตาท่านตุลุงได้อูจาต่อไปครับขอบคุณท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งแล้วก็ขอถวายความเคารพในเมตตาบารมีธรรมตั้งครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์เนาะศรัทธาญาติโยมเจริญปอนโดยเนอร์ที่อยู่ตังบ้านตังจองวันนี้ค่ำแรงมาแล้วจะย่ำสู่สนธยาพี่น้องศรัทธาก็กำลังปกครอบปกครัวมาก็มีจะนอนจ้ะ วันนี้จะมีกวนเข้าติบตัวยและก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันการสวดมนต์ตันอบรมสมโพธิเฉลิมฉลองพระพุทธรูปเจ้าปิ่มปาก็เป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นะญาติโยมที่ครูบาอาจารย์เปิดได้ประพฤติปฏิบัติกันมาเนาะแล้วก็นอกจากนั้นนี่ก็จะมีกวนเข้าติบโดยได้แสดงพระธรรมเทศนาสวดมนต์ตานเทศน้ำเทศธรรมเบิกเนตรสวดเบิกแล้วกวนเข้าติบกันนี่นะวันนี้เป็นคืนที่ศักดิ์สิทธิ์เนอะศรัทธาญาติโยมหลังจากที่กินข้าวน้ำจำข้าวแรงการอิ่มหนำสำราญเนาะเสร็จสับเรียบร้อยอาบน้ำแต่งตัวหวีหัวปะแป้งจัดแจงแต่งดาเสร็จจากภารกิจบ่ติดธุระอื่นใดก็มากะเนาะ วันนี้ฟ้าแจ้งจังปางอากาศรู้สึกจะร้อนยามซุ้มซิมค่ำนี่ยุงจะนักน้อยนะโยมนะแต่ก็ระวังนะโรคไข้มาเลเซีย ไข้มาเลเรียนี่ยุงนี่พาหนะนำโรคมาให้เฮาอย่างอื่นนี่พอออกคนนึกไปว่าเป็นเป็ดเป็นไก่นึงข้าบ่ได้นะตุลุงเป็นยุงนี่ถึงบ่ได้เนี่ยมันจับใส่ป๊าบเอาเข้าลึกๆก็แล้วหมายความว่าแหลวกับมาไหนนะก็หมายความว่าเฮาก็ได้ทำบาปไปน้อยหนึ่งฉะนั้นก็ยามคืนมาเมื่อคืนนี้ก็บ่พอมีเนาะมันมีช่วงเจ้าพร้อมกันนั้นนี่ค่ำคืนนี้ตั้งแต่20:00เป็นต้นไปปุ้นเนอร์ดังวัดใหม่บุญนะดังหลายโฮงครัวปุ้นเพื่อจะแข่งขันบอกไฟนี่บอกไฟดอก ก็วันนั้นก็แข่งกรรมวันนี้เพิ่มเดิมพันเพิ่มรางวัลมาต่างพี่น้องศรัทธาที่เป็นนักเลงบอกไฟเนี่ยบอกไฟดอกซึ่งจะเป็นสีสันช่างก็ตามเนาะถ้ามันมีนะเอาประมาทก็จะบัดได้เนอกับฟืนกับไฟต่างๆนี่ก็ใจความระมัดระวังหน่อยวัตถุที่เป็นระเบิดนะอันนี้นะเอาก่อนแต่ไปอยู่ใกล้อันตรายนะอยู่ไกลๆดูจากนั้นก็ยังจะมีดุริยะดนตรีน้องนักเรียนโรงเรียนปุนเนอร์ที่เพิ่งจะมาแสดงเนี่ยโรงเรียนจังปุ้นนะเวลุวันนี่กันน้องโรงเรียนอย่างเหรอ เวลุวันเปิ้นก็จะมาบรรเลงประโคมนะเป็นช่วงไป
เป็นระนาดปัดก้องเนาะก็ขอบคุณท่านผอ.ด้วยเนอท่านผอ.ใหม่เฮานี่โอ้ดีแต่สนับสนุนส่งเสริมตึงตังวัดตึงตังบ้านตึงตังหงเฮียนเรียกว่าบวรบวรบวรเนี่ยบนั้นก็มาจากบ้านวนั้นก็มาจากวัดลอนั้นมาจากโรงเรียนราชการเนาะพี่นันทินถ้าอยู่หั่นก็มาเสียบพัดลมมายุงนักเฮ้ยยุงตื่นตุลุงนี่เนี่ยแต่ตบมันก็โกเป็นบาปอ่ะ แล้วก็ศรัทธาธรรมกืดพอเนาะความสามัคคี3 ก้อนเศร้านะ3 ก้อนเศร้าวัดบ้านโรงเรียนซึ่งจะเป็นบวรร่วมใจจะต้องสัมพันธไมตรีฮักกันแบ่งกันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันตังวัดก็มีสวาธุเจ้าตังหงห้ำหงเฮียนก็มีคณาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านผอ.นักเรียนตังบ้านก็มีบ้านก็รวมหมดนะถึงราชการด้วยบ้านนี้ก็ประกอบไปด้วยพ่อหลวงบ้านอีกเนาะลูกบ้านถ้ามีวัดมีวาเฮามีความสามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเรียกว่า3 ก้อนเศร้าเป็นบวรเพื่อมีความสามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็น3 ก้อนเศร้าด้วยกันเรียกว่าบวรถ้าหากว่าเฮาคัดกันเมื่อใดนะก้อนเศร้าตั้ง2 ก้อนตึมได้ จะมีตั้ง3 ก้อนขึ้นไปวัดบ้านโรงเรียนแต่ถ้าคัดกันก็คึดเกิดเนอะคึดเกิดมาจากคัดนั่นเอง ภาษาดูเด้อตอนนี้นะฮะในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมเมธธรรมเสวีท่านเจ้าวัดม่อนฤาษีท่านอาจารย์พงศกรทุปีเชื้อกับครูบาอาจารย์ดำหลายตนเนาะได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาถึงแล้วถือว่าเป็นนักปราชญ์เพชรน้ำเอกของอำเภอดอยหล่อเฮานะการเจริญพระพุทธมนต์สวดโยโกฮ้องปฏิปทาของท่านเป็นพระมหาเถระที่คงไว้ซึ่งความมีครับแล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจจะมีงานใหญ่งานบุญใหญ่เนอะวันที่26ซึ่งก็เพิ่นจะมีงานทอดกฐินที่เปิ้นตกค้างนะจำนวน300 วัดนะที่ห่วงแก้วอารามทั้ง3ของวัดม่อนฤาษีท่านนายกอบจ.แล้วก็จะมีงานบุญใหญ่เต็มกรรมก็คืองานปริวัติกรรมพระสงฆ์จำนวน500-600ขึ้นไปนะที่จะมาประพฤติวุฒฐานวิธีนะที่ห่วงแก้วอารามทั้ง3ของวัดแล้วถ้าพร้อมก็เล่นไปเรื่อยๆก็ได้นะ ตอนนี้ท่านผอ.ก็กระซิบกระซาบตุลุงว่าจะให้แสดงให้เล่นเมื่อไหร่ก็บอกก็ตามสบายเลยบรรเลงได้ ตอนนี้นักเรียนละอ่อนเดอะมอนเนอร์สถานเนอร์โรงเรียนวัดเวรุวันจากปูนสระปีตกม่วนดนตรีเปิ้นเมืองไปยุกเปิ้นก็เดินตุลุงขอฟังผลงานเพลงนะฮะกระเป๋าสมปองนักเรียนรวมตัวกันนักดนตรี โธ่เบ็ดนักเหมือนกันเลยเอาเพลงเก่าๆเอาทูลรองใจพ่องการแก้วสุพรรณพ่อง เพลงดังในอดีตเพลงเก่าแห่งความหลังเอาผ่องศรีวรนุชพ่อง โอ้ซาลาเปาก็มีเด้อทั้งหลังนี่นะ
ลูกชิ้นปลาหมึกมี ไม่ใช่โฮงตาลเนอะมาซื้อเอาถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์นะครับเนอะตอนนี้มีสมณะเมตตาเดินทางตามมารยาทใส่ก่อนนะครับนะฟังดนตรีไปเรื่อยๆดนตรีคณะของโรงเรียนวัดเวรุวันละอ่อนทั้งนั้นนะโยมเนอะอันนี้นะเป็นวัยรุ่นม.3 ม.4 กำลังจะบรรเลงโดยการนำของท่านผอ.ต้องขอบคุณท่านผอ.ใหม่เฮาโดยนะฮะวังขามป้อมดนตรีเปิ้นม่วนใครฟังเพลงมาอย่างก็จอมอจดหมายกล้องขึ้นไปนี่แม่เนอะ ตั้งบนนะก็จัดสถานที่เรียบร้อยในเมตตาพระครูอภิวัฒนาวิกรมถ้าเปิ้นแสดงดนตรีตุลุงจะกล่าวคอไปเรื่อยๆเนาะตักตายครูบาอาจารย์ที่เปิ้นมีเมตตาเดินทางมาถึงตุพี่วันใหม่ก็ไม่ได้ย้ำได้พักนอนเลยนะไปกรานกฐินกำลังมานี่ อดเอาจะไปส่งน้ำก่อนเป็นหยังโอ้คนเดียวเป็นถึงพันน้อยบ่น่ะอาจารย์อ้วนก็เลยตุ๊กเลยไป อาจารย์อ้วนท่านอาจารย์สมโพธิเนาะอันนี้ศาสนพิธีของเฮาเนาะได้รับเมตตาได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์อัศนัยเนอะยังอยู่กับเฮาอยู่นะอันนี้เปิ้นศาสนพิธีเจริญพรเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลนะอยู่กับหลวงปู่มาตลอดเป็นลูกศิษย์ลูกหาวันนี้ศาลานะมณฑลพรทิพย์ของคุณแม่พรทิพย์โลจโนนะวันนี้กดตานไปเรียบร้อยเนาะงามและคืนครับเมื่อคืนซ้ำงามไฟส่องโตก็ไฟแสงสีนี่ก็เหลือกินแล้ว เป็นไฟแล้วก็บนตอดกระถินตัวนะคุณแม่พรทิพย์ลดตะการแล้วก็ตึงบริวารญาติมิตรลูกหลานเปิ้นตัวอาจารย์ผู้กองสายยันก็มาแล้วรถจิ๊บน้อยอันนี้กรรมการศาสนพิธีที่ถูกต้องที่สุดนะรถจิ๊บน้อยนี่รถคู่ชีพของท่านนะคู่บารมีของท่านจอดข้างหน้าก็ได้นะอาจารย์ทีมงานของวัดไฟหินก็ยังสาดส่องฉายแสงให้พี่น้องได้พอทางบ้านด้วยเนอะในบริเวณงานฮะโดยการนำของตุพี่หนุ่มนำทีมมาตุพี่ตะวันนะฮะน้องสมเด็จแดงแล้วก็พี่นานทินโดยพี่นานทินถ้ามาตอนนี้มาเสียบปลั๊กพัดลมมาตุลุงกันเนาะยุงมันตื้นตุลุงน้ำเดี๋ยวนี้ พี่นานทินตุพี่ตะวันก็ได้เนาะเสียบพัดลมวงจรนี่กันพี่น้องกำลังมาเด้อรถจอดทางในวันนี้นอนด้วยกันนะวันนี้นะ วันนี้โต้ลุ่งโอ้ไม่สาววันนี้โต้ลุ่งสำหรับพระคุณเจ้าวันนี้นะเสร็จแล้วเรียบร้อยในการนั้นมันไม่แจ้งเอาให้สว่างในการเอาเพิ่มเติมหน่อยสำหรับรายนามพระคุณเจ้าวันนี้ 19.30 น.ในเมตตาพระครูสุเมธธรรมเสวีวัดม่อนฤาษีพระครูกัลยาณปราโมทย์วัดม่อนห้วยแก้วพระครูวรธรรมนาถวัดหนองเหียงพระครูวิพัฒน์บุญยสารวัดยางครามพระอาจารย์บดินทร์ศิลสังวโรพระประหลัดเนาะวัดเหล่าปัตตานอาจารย์เบิ้มท่านพระครูสุคนบุญญากรวัดใหม่พัฒนาไม่ใช่กับพระสุคนบุญญากรนี่วัดบุญกะคันธวาสทุ่งกุยก้าพระประหลัดภพสังวโรนะเลขานุการเจ้าคณะตำบลสำนักที่พักสงฆ์ม่อนปูอินพระครูสังวรยติกิจวัดใหม่หนองหอยพระประหลัดวณิสยามมหิทธิโกนะวัดอรัญญาวาสดงป่าหวายพระนาทีกตปุญโยที่พักสงฆ์พระเทพสิทธาจารย์วิ
พระอธิการรัตภพนรินโทวัดป่าอัมพวันพระอธิการอริยทรัพย์ธรรมัทโรวัดพรหมมงคลท่าล้อพระครูธรรมธรปัทวนอภัยโยวัดสิริมังคลาจารย์พระครูพระอธิการจิตอนาลโยวัดพระธาตุดอยหล่อพระครูอภิวัฒนวิกรมเจ้าวาดวัดปักทางเจริญพระอธิการแจ้งสุทธิจิตโตวัดสันขยอมพระอธิการนิวัตโชติปาโลวัดหนองหอกพระอนุชาทิตตปุญโยสำนักสงฆ์ไร่บกบงพระอธิการพงศกรกัลยาณธรรมโมวัดวังขำป้อมพระมหาสมชาติชาตปัญโยวัดบรรพตสถิตลำปางพระธนชาวรยาโนที่พักสงฆ์เหล่ามนทาทิพย์พระสมโพธินะปัญญาวุฒโธสำนักสงฆ์เหล่ามนทาทิพย์พระสมุทัยวัดนาคาเสโนวัดพระธาตุดอยเช้านี้ก็มีการทอดผ้ากฐินเรียบร้อยแล้วตอนเช้าตอนมะแรงนี้ก็จะได้เป็นการอบรมสมโพธิเจริญพุทธมนต์พุทธาวิเศษพระพุทธรูปประจำศาลาการประเรียนที่วัดนี้เมื่อเฮาตานเรียบร้อยสร้างพระพุทธรูปเป็น
ที่บูชาของเราบรรดาคณะสัตยาพระเจ้าประสงค์เป็นที่เปิ่งที่ระลึกนึกถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตานไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ยังมาได้อบรมสมโพธิเตื้อคืนนี้ทั้งคืนช่วงแรกก็จะเป็นการอบรมสมโพธิเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ตันสวดมนต์ตันวันนี้พระเจ้าประสงค์จะสวดเต็มที่เต็มเสียงละหลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีเป็นเก้าเป็นประธานนำสวดหลวงพ่อนี่เอาเต็มที่ให้มันแล้วใจให้มันเต็มใจอาจจะได้เป็นรูปเป็นองค์อาจจะเป็นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดเหล่ามณฑาเฮาเนาะหลังจากนั้นเมื่อสวดมนต์ตันเรียบร้อยเจริญพุทธมนต์เรียบร้อยแล้วก็มีการเทศนาธรรมแห่งกี่ผูก3 ผูกด้วยกันเนาะ3 ผูกคุณหุ่งละหลังจากนั้นก็มีการสวดพวกน้องว่าสวดเบิกเนาะสวดเบิกกันพุทธวันนี้จะแล้วนะตี 1 ตี 2นะคืนหุ่งเนาะคืนหุ่งตี 4เอากันแหมสวดเปิดเนตรแหมสวดมะเจ้าแหมเจริญพุทธมนต์มะเจ้าแหมแล้วก็รายนามพระเถรานุเถระผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เป็นที่เคารพบูชาของบรรดาคณะสัตยาวันนี้ก็ได้กราบนิมนต์มาเป็นองค์อธิษฐานจิตนั่งปรกวันนี้ก็มีพระครูอินทยานลังสีที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอจอมทองวัดพุทธนิมิตรอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่หลวงพ่อพระครูสุนทรธรรมานุโยคที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอดอยลอวัดพระธาตุคงขาวแล้วก็องค์ที่3ก็พระครูสุทธิยานลังสีเจ้าคณะอำเภอแม่วางวัดลังสีสุทธาวาสอำเภอแม่วางแล้วก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอจอมทองวัดพระราชเจ้า4จอมทองวรวิหารอำเภอจอมทองอันนี้ต่อหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพระเจ้าคุณสุวรรณเมธีท่านก็ได้เลื่อนขั้นในการปกครองตอนนี้ไปเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดแล้วเนาะขอกราบอนุโมทนามุทิตาจิตยินดีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อตัวเนาะแล้วก็รายนามพระเจ้าประสงค์พระเถรานุเถระที่จะมาเจริญพุทธมนต์แต่เมื่อคืนนี้ก็ตะกี้หลวงพ่อตุลุงยองพระครูพระสมุชัยวัดพระครูก็ได้นะไม่ยากเนาะเป็นพระครูได้หรอเป็นพระเถระเหมือนกันเนาะแล้วก็เป็นโฆษกเอกเนอะตอนนี้ ส่วนคนที่อู้นี่กับพระครูเหมือนกันนะพระครูอย่างก็สังฆทานสมณกิจพิชิตสังฆทานนี่พูดว่า เปิ้นตาที่ไหนก็เหยียดสุ่นไปทั้งเปิ้นหมดอะเนาะจะว่าละตะกี้ก็หลวงพ่อตุลุงยองก็ประกาศไปทีหลังเนาะที่จะองค์สวดเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ตันในวันนี้ที่จะปลุกเสกพระพุทธรูปประจำศาลาการประเรียนที่พักสงฆ์เหล่ามณฑาตอนนี้เขาว่าที่วัดก็เลยก็ได้เนาะแต่เจ้าผมก็ฟังพอเฟซบุ๊กเนาะหันประกาศมาน่ะจะได้ยกแล้วยกขึ้นเป็นวัดเป็นวาแล้วถูกต้องตามกฎหมายแล้วรายนามรายชื่อพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระที่จะได้มาเจริญสวดมนต์ตันในวันนี้ก็มีพระครูสมเมธธรรมเสวีเจ้าอาวาสวัดม่อนฤาษีปากตังสมัคคีพระครูกัลยาณปราโมทวัดม่อนห้วยแก้วพระครูวรธรรมนาถวัดหนองเหียงพระครูวิพัฒน์บุญยสาร
วัดยังคามท่านอาจารย์บดินทร์ศีลสังวโรวัดเหล่าป่าตานวัดเหล่าป่าตานนี่ไม่แจ่มเนาะที่เราไปวันนี่ที่เราไปเจริญสดมนต์ตันมาแล้วสมโพธิมาแล้วแล้วก็พระครูสุคนบุญญากรวัดใหม่พัฒนาพระประหลัดภพสังวโรที่พักสงฆ์ม่อนปูอินพระครูสังวรยติกิจวัดใหม่หนองขอยพระประหลัดวณิสยามมหิทธิโกวัดอารัญญวาสพระอาจารย์นาทีกตะปุญโยที่พักสงฆ์พระเทพสิทธาจารย์พระอธิการรัฐภพนรินทร์วัดป่าอัมพวันพระอธิการอริยทรัพย์ธรรมทโรวัดพรหมบางคนท่าล้อพระครูธรรมธรปทวนวัดสิริมังคลาจารย์พระอธิการจิตอนารโยวัดพระธาตุโดยหล่อพระครูอภิวัฒนวิกรมวัดปากทางเจริญพระอธิการแจ้งสุทธิจิตโตวัดสันขยอมพระอธิการนิวัตโชติปาโลวัดหนองหอกพระอนุชาทิตาปุญโยที่พักสงฆ์บวกบงพระอธิการพงศกรกัลยาณธรรมโมวัดวังขำป้อมพระมหาสมชาติชาตะปัญโยวัดบรรพตสถิตนี่มาจากลำปางหรือเนาะหรือแล้วก็พระธนชาวรยาโนเจ้าอาวาสที่พักสงฆ์หรือว่าวัดเหล่ามณฑาทิพย์นี่ก็เป็นเจ้าอารามาธิบดีวัดเหล่ามณฑาทิพย์แห่งนี้แล้วก็ท่านพระสมโพธิปัญญาวุฒโธที่พักสงฆ์เหล่ามณฑาทิพย์พระครูสมุชัยวัฒนาคเสโนผมไม่ใช่ว่าบดายแล้วเนี่ยชื่อมีนี่เนี่ยพระครูนั่นเนี่ยกับเพิ่มคือตั้งคือเนาะหลวงพ่อพระครูชัยวัฒนาคเสโนหรือว่าตุลุงยองเฮานี่วัดพระธาตุดอยน้อยแล้วก็พระพงศกรธรรมธีโปผู้ช่วยเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีพระครูชลทานพิทักษ์วัดแม่ห้องไคล้พระครูชลทานสองชื่อเนี่ยมันซ้ำกันเนอะแล้วก็พระครูสามชื่อเนี่ยมี3 ใบกันเนาะเพิ่นฮือได้เสาเก่าใส่ชื่อเป็นกันเป็นยังดีมีเสียบพระครูมดกันเสาเก้าตนเนอะเสาเก้ารูปเสาเก้าองค์เสาเก้าตนที่เป็นองค์เจริญพุทธมนต์สวดมนต์ตันเจริญมนต์พุทธมนต์พุทธาภิเษกพระพุทธรูปชื่อว่าอย่างก็ตุลุงชื่อพุทธรูปพระเจ้าเก้าตื้อจะธรรมดาปางนั่งสมาธิขัดสมาธิพระเจ้าเก้าตื้อปกติแล้วพระเจ้าเก้าตื้อนี่เป็นพระเจ้าที่ของวัดสวนดอกเนาะวัดสวนดอกอันนี้ก็เก้าตื้อเหมือนกัน10 ร้อยพันหมื่นแสนโกดก็ตื้อแต่ก่อนล้านมามีตื้ออันนี้ถึงเก้าตื้อก็เท่ากับ90 ล้าน90 ล้านแสนโกดแล้วก็ตื้อประมาณนั้นเนาะ90 ล้านเป็นนามเป็นพระนามเป็นอันสริมงคลเป็นสริมงคลเก้าตื้อภัยได้มาไหว้ไวสาได้มาปูจาจะได้สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนามีทรัพย์สินเงินทองนักถึงเก้าตื้อนักเก้าตื้อเนี่ยอันนี้เป็นว่าเป็นนามของเป็นสิริมงคลจะเป็นสิ่งที่เคารพบูชาของพุทธศาสนิกชนทั่วไปวัดเหล่ามณฑานี่ทิพย์นี้จะเป็นที่เคารพเจริญพรสถานวัดเหล่ามณฑาทิพย์เฮานี่ก็จะเป็นที่ปฏิบัติสมณกิจเป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระเจ้าประสงค์เป็นที่ปฏิบัติธรรมของเหล่าผู้สนใจถ้ามาโยมบอกว่าคนที่จะเป็นคนเข้าที่ทำหมอไปตรวจเวลา1 ทุ่มเป็นไม่ยิงหมดกันว่าไงเข้าใจก็ได้อันนี้บอกพูดเลย
อ๋อคนที่จะกวนเข้าทิพย์เนอะลายนามลายชื่อคนที่จะกวนเข้าทิพย์เมื่อคืนนี้ตอน1 ทุ่มนะก่อน1 ทุ่มเพื่อมาพร้อมกันที่ธรรมศาลาเนอะธรรมศาลามณฑาทิพย์เขานี่นะต้องมาบวชก่อนมาสมาทานศีล8นะให้บริสุทธิ์ก่อนเนอะจะไปก่อนจะไปกวนเข้าทิพย์นี่นะเพิ่นว่าอันนะปกติแล้วเนาะเพิ่นว่าอันเนอะต้องเป็นมันยิงที่บริสุทธิ์เลยนะแล้วมามีประจำเดือนอีเนาะอันนี้สมมาด้วยอันนี้เพิ่นอ้วนแต่นะเนาะเพิ่นไปกวนเข้าทิพย์เดี๋ยวนี้มันหายากเลย แต่ว่าเพื่อมันบริสุทธิ์ด้วยอย่างโดยต้องมาสมาทานศีลนะสมาทานศีล8เป็นอุโบสถศีลเพื่อมันบริสุทธิ์ผุดพองนะแล้วก็จะได้พิธีโอ้ไว้สาครูบา นิมนต์นะตามสบายพระเจ้าประสงค์ขอกราบไหว้สาปรมีครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ตะกี้หันตุ้ลุงแดงอยู่ตรงไหนพุ่นพระครูชลดานพิทักษ์ตะกี้บัดได้ตักบัดได้ตายก็ตักตายมาตังเสียงตามสายก็แล้วกันเนาะตุ้ลุงเนาะแล้วก็ไหว้สาปรมีธรรมหลวงพ่อพระครูสุมเมธธรรมเสวีไหว้สาปรมีธรรมหลวงพ่อพระครูอภิวัฒนวัฒนวิกรมผู้อำนวยการคลื่นสีข่าวเฮาตัวอันนี้เป็นแม่งานแม่ลักใหญ่ถ้าขาดท่านครูพระครูอภิวัตแล้วโอ้งานบอกค่อยรอบลื่นวันที่26นี่ก็ต้องไปเป็นแม่งานละหล่นไปหล่นมาเนอะอย่างว่าเนี่ยผู้มีความรู้ความสามารถงานก็ถึงนักน้อยอิดเอาน้อยอดเอาน้ำพ่อยสตาก็บดีได้ผมก็หันที่ว่าหลวงปู่หลวงพ่อพระเถรานุเถระที่เดินทางมาน่าจะเป็นหลวงพ่อพระครูสุทธิยานรังสีนะเจ้าคณะเบอร์ไม่วางเนอะแต่ว่าพิษพลาดใดๆก็ขออภัยด้วยเนอะผมก็ตาบหันมหันที่มันมืดเนี่ยไอ้ตาสายตาก็บอกให้ดีแล้วนิมนต์กลับนิมนต์หลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเข้าทางในเด้อครับนะแล้วก็กราบไหว้สาหลวงพ่อพระครูกัลยาณปราโมทตัวเดินทางมาถึงแล้วเดินทางมาถึงแล้วตอนนี้ก็พระเถรานุเถระพระสังฆาธิการก็เริ่มทยอยมาแล้วเนอะกระเดียวสักทุ่มกึ่งเริ่มทำพิธีเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ตันเจริญพุทธมนต์อมลมสมโพธิพระพุทธรูปพระเจ้าเก้าตื้อที่ศาลาการประเรียนที่วัดเหล่ามณฑาทิพย์เนอะตอนนี้บรรดาคณะสัตยาญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านต่างจองบ้านใกล้เรือนเคียงโดยเฉพาะเจ้าตี้บ้านอย่างนี้เป็นเพราะว่าบ้านเหล่าเป้าก่อนเนาะ บ้านเหล่าเป้านะเดี๋ยวว่าโอ้ผิดไปได้เนี่ยเดี๋ยวต้องถามก่อนต้นลุงว่าไปเริ่มไปเลยนะหมู่3เนาะบ้านเหล่าเป้าหมู่3น่ะอีกต้องมีคนกระซิบตัวคณะกรรมการเนอะที่จะคอยต้อนรับพระเถรานุเถระพระสงฆ์นี่เนาะนั่งหลังนี่ก็แม่นไม่ใช่เหรอเนาะถ้าเพิ่นมาก็ไปต้อนรับเพิ่นเนอะถวายการต้อนรับเพิ่นพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์กำลังเริ่มย้อยมาแล้วคณะสัตยาเนอะกินข้าวน้ำข้าวแรงแล้วเว้ยตอนนี้พระเจ้าพระสงฆ์เดินทางมาแล้วจะได้เริ่มทำพิธีกันแล้วตมาภาพก็อู้ไปเรื่อยๆถึงเวลาก็เปลี่ยนกันตึงตุลุงยองนี่ถึงเวลาแล้วย้ายเสียงหน้าก็ไม่ได้ก็เลยจะไปสวดมนต์ก่อนเอาดังจะได้ไปเจริญพระมนต์พุทธมนต์อยู่ก็นี้ก็เดี๋ยวก็โคสกะโคศกก็พัดเปลี่ยนกันไปตอนนี้ก็ตุลุงเชื้อเป็น
โคสกะไปก่อนนะเราก็ฟังดนตรีไปกันเนาะอู้ศูนย์กันไปอะนะผู้อำนวยการสุรพลเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางกำป้อมเป็นผู้อำนวยการใหม่เนอะคนหนุ่มนะคนหนุ่มไฟแรงนะตอนนี้นะนำดนตรีนะดนตรีพื้นเมืองดนตรีแห่นะมาฮือความมาฮือวัดมันงานเฮามันเงียบเหงามันคลึกคลื้นนะเพราะว่าดนตรีสดนะดนตรีมันก็ถ้าเราเปิดเอาก็ได้นะเนาะมันมีเทพมีอย่างแต่มันมาม่วนนะมันบัดถึงใจมันมาเข้าใจตึกๆหรอนะมันไม่ได้อัธรสเนี่ยตัวรงว่านะเนาะ มันได้อัธรสนะถ้าฟังตัวได้วนพอตัวเลยถ้าฟ้อนตัวก็ดีเนอะน้ำพออ่อนเนอะต้องส่องยกเลยเอามีแข่งบอกไฟดอกตัวรู้สึกอย่างกี้หันมีการแข่งบอกไฟดอกมีกี้บอกกับมัวเนอะเดี๋ยวก็นับเอาเนาะก็เลยจะได้ประกาศกันแล้วก็มีว่าวไฟตัวไหนมีโคมไฟโคมลอยโคมไฟตัวนะอันนี้เป็นการอบรมสมโภชงานนะวันนี้มันจะเป็นคล้ายๆปล่อยหลวงย่ำๆเนาะถ้ามันได้วัดได้วาแปลงอะไรอย่างเรียบร้อยต่อไปเนี่ยว่าเราโมนาทิพย์เฮานี่จะมีเจดีย์นะมีพระธาตุเจดีย์มีอุโบสถนะตอนนี้ขนาดเพิ่งสร้างใหม่นะได้ขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดาเนอะไม่ใช่ธรรมดาปารมีธรรมโดยอาศัยปารมีธรรมของหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองเฮาแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่นำโดยท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์นะแต่เจ้าเปิ้นก็มาเป็นองค์ประธานเป็นประธานทอดกฐินนำลูกศิษย์ลูกหามาธรรมาภาพก็มาได้มาหลวงพ่อพระครูสุเมธมาก็ทำห่อเนอะวังเพื่อนเจริญพุทธมนต์โดยตลอดอะจนโจ๊กพุ่นอะแล้วเจ้าก็คุณแม่พรทิพย์เนาะเพิ่นมาเป็นประธานกฐินเนาะเป็นประธานกฐินหันอยู่เนาะแต่เจ้านี่ตอนนี้คณะศรัทธาที่มาจากต่างบ้านต่างจองก็ดีเนอะบ้านไกลเรียนเคียงบ้านเหนือบ้านใต้ที่ได้รับทราบรับทราบข่าวงานบุญงานกุศลงานเจริญพุทธประมนต์สวดมนต์ตันในคืนนี้เพื่อนก็จะมาร่วมมาร่วมทำบุญตัวแล้วก็เมื่อไหว้พระไหว้เจ้าใส่ขันแก้วตั้งสามแล้วมีจิตเจตนาศรัทธามาจะร่วมทำบุญกับค่าน้ำค่าไฟเนอะเรียนเชิญเจริญพรได้ที่กองอำนวยการกองโฆษกนี่ก็เดียวจะได้ประกาศรายนามรายชื่อประกาศรายชื่อเฮ้อเตบดเตบดาได้รับทราบจะได้มาปัตตาอนุโมทนาจะได้จดเอาลายหมายเอาชื่อของบรรดาคณะศรัทธาไว้แล้วก็ประกาศเฮ้อไปสู่บันทึกไว้ในสุวรรณปัตตาเพราะว่าเนาะหลับเงินหลับคำกันนะแต่ตอนนี้เป็นสมุดจดมาในสมุดก่อนถ้าประกาศเรียบร้อยทำบุญเรียบร้อยแล้วพุ่นไปจดเอาไว้พุ่นสวรรณปัตตาหลับเงินหลับคำพุ่นเทวดาจะได้อนุโมทนาสาธุตามกำลังศรัทธาเนอะที่มาถึงแล้วก็ยังมาได้ใส่ขันแก้วทั้งสามเด้อเข้าไปตังบนเนอะก็เดียวพระเจ้าประสงค์มาแล้วก็อย่างว่านะเข้าไปยากเข้าไปยากใส่ขันแก้วทั้งสามไหว้นบธรรมแล้วไหว้พระนบธรรมแล้วตั้งในมันบ่พอก็นั่งตั้งนอกเนอะตั้งนอกนี่มีเก้าอี้ไปเฮ้เย็นสบายไม่ต้องกลัวเมื่อคืนนี้ตอนนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วไม่ต้องกลัวฮ้อนเมื่อวานนี้ก็อย่างว่ามันก็ฮ้อนน้อยเนาะอดเอาใจขันตีเอาอดเอาไว้สาอาจารย์มหาสมชาติครับก็เดี๋ยวก็มาละโฆษกอันนี้มาลูกใหม่ป่ะนะก็เดี๋ยวจะพอละโฆษกมาแล้วอาจารย์มหาสมชาติชาตาปัญโยอันนี้เดินทางมาจากลำปางวัดบรรพตสถิตโอ้ท่านอาจารย์มหาสมชาติไปกู้งานเนอะไปช่วยงานเนอะปอดแล้ว
ถ้าว่างานไหนมาเจออาจารย์สมชาตินี่แสดงว่างานนั้นกร่อยนะต้องมีอย่างสักอย่างอะเนาะก็แบบ ต้องมีอย่างสักอย่างอะมันหายไปไหนเนี่ยอาจารย์สมชาติขาดอาจารย์มหาสมชาตินี่ขาดโคศกไปต้องเป็นอย่างสักอย่างปฏิทุระก็ต้องเจ็บป่วยละเนาะแต่ถ้าสบายดีต้องเจอทุกงานบรรดาญาติโยมคณะสัทธาในการขึ้นสีขาวนี่จะรู้จักอาจารย์มหาสมชาติส่วนใหญ่หลวงตัวลุงยองนี่แฟนคลับเป็นนักตัวลุงเชื้อนี่มาใหม่มาใหม่ยังมีให้รู้จักเต้อโอ้ไปเถอะเขาไปถามเลยตัวลุงเชื้ออันดาเขาไก่ไปกันมานะขนาดอู้กับเฮาแต่นะนี่ตัวลุงเชื้อมาแต่รู้ป่ะนะ ก็อู้กับเฮาก็เนี่ยกายเนาะเฮ้ยหรอก็ยังมันเสียงมันยังเหมือนในวิทยุบอกหรอก็ในวิทยุมันออกจากโทรศัพท์เนาะจากเฟซบุ๊กเพื่อผ่านไปแผ่วขึ้นเสียงไปเห็นไหมครับกว่าจะถึงเนี่ยเสียงมันก็ย่อมลงไปพ่องเสียงย่อมเสียงยอบไปในพ่องเนี่ยเสียงมันเหมือนแต่มันเหมือนตัวจริงว่าหรอ มันเหมือนตัวจริงไงวะเฮ้ยอันนี้เขาเรียกว่าอาตมาภาพนี่กับเสียงมันคนที่เสียงดีเสียงม่วนท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนาวิกรมเสียงตัวลุงยองนี่เพิ่นฮ้องว่าโคสัปปมานิกาคนที่มีเสียงเพราะเสียงม่วนเสียงเป็นโคศกกับม่วนไผมีสตางค์ในกระเป๋าในฮ้อนยกมันต้องได้ควักออกเนาะต้องทำบุญการประกาศเป็นโคศกนี่ใหญ่ใดเนาะเพื่อคนมาทำบุญเนาะไม่ใช่ว่าอู้ธรรมะนะอู้ธรรมะก็ต้องไปฟังเทศมัดเจ้าในขึ้นสีขาวเขาเนี่ยหลายสถานีหลายสถานีครูบาอาจารย์นักหลาย10 รูปมาปรับเปลี่ยนเวียนกันเทศมัดเจ้าตั้งแต่ตี 3ตี 3ทุกวันอังคารนี่ก็ตะลุงเชื้อนี่ทุกวันอังคารแล้วก็ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ตุลุงยองพ่องท่านจันมหาสมชาติพ่องพระครูชลทานพิทักษ์ตุลุงแดงพ่อครูอภิวัฒนวิกรมนี่ตั้งเชียงใหม่เฮาตั้งลำเชียงไฮ้ก็หลวงพ่อพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินตุลุงดอยวัดพระธาตุจอมพ่อลาโพสไปเหี่ยเมืองฝางบุญที่เมืองฝางก็มีลำปางก็มีอาจารย์มหาสมชาตินี่ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์มหานพดลสวรรณเวทีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือวัดบรรพตสถิตเนี่ยวัดที่ท่านอาจารย์มหาสมชาติไปอยู่ตัวนี่ละไปช่วยการช่วยงานเนี่ยแล้วก็ตั้งลำปางก็หลายรูปหลายตนเนี่ยโอ้นักครูบาอาจารย์ฟังเทศฟังธรรมเนี่ยซองอันเขาได้ซองขาวซองจตุปัจจัยมาเอาได้เนอะตะกี้ก็อันนี้ตะเจ้าแล้วกันเนี่ยตะเจ้ากับแม่จันสมคิริตะ200 บาทด้วยกันละพ่อแก้วเขียวสุจา200 บาทอนุโมทนาสาธุหมายมีแม่นางพันนีอย่างนี้คนเขียนว่าตานุเนาะนางพันดีตานุอุทิศไปหาพ่อคำแม่อินตานไปหานานถ้าผิดจะได้ก็ขออภัยตัวเด้อนานอันนั้นก็100 บาทแล้วก็โยมพันดีตานุอุทิศไปหาพ่อเปงจันเปงแหม100 บาทนโมทนาสาธุเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนตัวลุงยองกันเดี๋ยวไปกินน้ำก่อนเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเนาะก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนมาเว้นประเก็นไม้ก่อนก็เดี๋ยวไปซอกกินน้ำก่อนยังไม่ได้กินน้ำแต่ขอแห้งละ อาการที่มนต์ตัวลุงยอง ขอบคุณท่านพระอาจารย์เชื้อนะฮะท่านอาจารย์พงศกรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีท่านอาจารย์ก็เคียงบ่าเคียงไหลกับอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีบทหลังนั้นนี่ก็เพิ่นได้ขุดเต่าหม้อด้วยดูแล้วก็ว่าท่านอาจารย์เชื้อนี่เก่งสวดมนต์พูดจาปราศัยก็ม่วนนะ
เป็นภูมิโหภูมิปัญญาภูมิธรรมเพิ่นก็ลึกนะโยมนะไปสู่มาตุภูมิโลกภายนอกก็เป็นครูนะแล้วก็หวนขึ้นมาจบปริญญาโดย ศึกษาห้ามเรียนจบปริญญาโอ้ยป้อใจเกินร้อยมาเอาปนานเสิร์ตมาแล้วมอบมรรคนายกวัดเจริญฮะวัดปักทางเจริญก็ได้ซองเอาไปเลยเจ้าพระเจ้าหอมกันเทศก็มาเด้อญาติโยมทั้งหลายระวังรถโดยระวังรถโดยตะกี้พ่อทอนเนาะพ่อทอนก็มาแล้ว วันนี้แปลว่าโต้ลุ่งนะโต้ลุงนี่นะ แต่อย่างที่อาจารย์เชื้อเพิ่นได้ประกาศไปว่าวันนี้นี่พิธีขั้นตอนนักพิธีขั้นตอนหลายอย่างด้วยกันขอประกาศด้วยเนอะประกาศแต่ประกาศมีตันใดจ้าฮะแต่เก็บประกาศไว้จะยืมตัวพี่ยืมตัวลุงตะกี้เขาก็สืบชะตาไปแล้วเนาะโอ้ยพ่อมาถึงจะจบกันเริ่มแล้วจะหอมกันเต้นกัน วันนี้เป็นวันที่เราจะได้ทำพิธีในการสวดมนต์ตันเจริญพระพุทธมนต์ตอนนี้ครูบาอาจารย์ได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาท่านพระครูตะกี้เดินมาเอาจะจดชื่อก่อนเนาะน่าเสิร์ชเดี๋ยวจดชื่อให้พ่อคำเนอะเดี๋ยวมันน่าเสิร์ชเดี๋ยวจดชื่อพ่อคำเดี๋ยวเนอะปากกาก็มีพี่น่าเสิร์ชอันนี้ก่อนเอาพ่อก่อนนั่งนี่นี่กำกับไฟฟ้าเดี๋ยวจดชื่อก่อนเนาะชื่อพ่อเดี๋ยวพ่อคนหอมกันน้ำกับไฟวัดบนผาทิพย์เนาะต้องขอบคุณอนุโมทนาเนาะ100 บาทเนอะพ่อเนี่ยก็พ่อทาจันจีนะร่วมทำคุณงามความดีหอมตาลท่านน้ำกับไฟจำนวน100 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาจดชื่อแล้วไม่นานตะกี้ก่อนในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสุทธิยานรังสีเจ้าคณะอำเภอแม่วางวัดรังสีสุทธารามอำเภอแม่วางได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาถึงแล้วเนาะนี้เป็นพระมหาเถรจารย์นั่งอธิษฐานจิตนั่งปลกปลุกเสก4 ตนดังนี้เนิดพระครูอินทยานรังสีที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอจอมทองวัดพุทธนิมิตรอำเภอจอมทองท่านพระครูหลวงพ่อพระครูสุนทรธรรมานุโยคที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อวัดพระธาตุโขงขาวอำเภอดอยหล่อนะแล้วก็ท่านพระครูหลวงพ่อพระครูสุทธิยานรังสีเจ้าคณะอำเภอแม่วางนะวัดรังสีสุทธารามอำเภอแม่วางและก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าวาดวัดพระธาตุเจ้าสิริจอมทองวรวิหาร4 รูปนี้นะในเมตตาธรรมเพิ่นจะได้เป็นตนเมตตาเป็นนั่งปกปุกเสกอธิษฐานจิตพ่อทอนตาใจนะพ่อทอนมาจากกลางวันได้มาเนาะกลางวันได้เฝ้าบ้าน มาเมื่อคืนวันนี้โต้ลูกนะไปปิกเนอะวันนี้พ่อทอนตาใจอายุ80 ป่ายนะพ่อเนาะโตฮะโอ้91แล้วเพิ่ง100 สาวนะพ่อเนอะเขียนชื่อครับเดี๋ยวพี่นานเขียนชื่อพ่อเนี่ยพ่ออุ้ยมอนทอนตาใจอายุ91 ปีนะ
เป็นตัวตั้งตัวตีในการสร้างวัดโดยเป็นกำลังใจให้ลูกหลานเนาะเป็นกำลังคิดกำลังใจให้ลูกให้หลานดนตรีกับบรรเลงไปเรื่อยๆนะสำหรับดนตรีวัดเวรุวันโดยการนำขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจท่านผอ.สุรพลผอ.ผู้อำนวยการโรงเรียนวังขามป้อมได้น้อมนำเอาลูกศิษย์ลูกหามาบรรเลงดุริยะดนตรีตั้งแต่ม่อนแรงมาแล้ว วันนี้ไม่ไล่ไม่เลิกแล้วสิเลยขอบคุณพ่อทอนตาจายเนอห่วมกินห่วมตาลหอมกันเทศค่ำคืนนี้แถม100 บาทแล้วก็ทางประนานเสิร์ตมัคคนายกวัดปักตางเจริญนะฮะหอมกันเทศกันทำวันนี้แถมวันนี้มีพระธรรมเทศนา3 ผูกปฐมสมโพธิ1 ผูกธรรมจักรปวัตนสูตร1 ผูกแล้วก็ทำธรรมจักรกับพระวัฒนสูตรนะแต่ถูกโอ้ขอบคุณพ่อจันทร์พ่อนานประเสริฐนะฮะแม่สิริเพนพรหมใจพรหมมานะฮะมาปักทางเจริญเนอะหอมการเทศการทำในค่ำคืนนี้แถม200 บาทเนอะโอ้ตอนนี้จราจรติดขัดนิดหน่อยเนอะรถครูบาอาจารย์ประกาศให้ทางพี่น้องศรัทธาที่เป็นอปพลนะอปพลช่วยจัดแจงรถหรือว่าอำนวยความสะดวกรถของครูบาอาจารย์ที่เปิ้นได้เดินทางมาถึงเนาะโซนนั้นจะเป็นที่จอดของรถครูบาอาจารย์เนาะนะอีแม่เขามาแล้วใส่คันดอกใส่คันสินคันสุมมานะก็เจิญได้เนอะที่หน้ามุกวิหารโอ้พี่น้องต่างห้วยทางไม้ประสิทธิ์ก็มาแล้ว จดชื่อตัวนั้นเด็กหญิงอย่างเจ้าพันนิกานะพันนิกาอ่ะเดี๋ยวบุญมาเมืองเดี๋ยวจดก่อนเดี๋ยวจดกันเนอะมีสติปัญญาเนอะล่าเนอะเรียนหนังสือเก่งๆนะอนาคตลุ่งโลดแจ่มใสจะไปลึกเพิ่นว่าอยู่เพิ่นว่าไปนะจะไปหายปันใหญ่ปันสูง20 บาทเนาะน้องหยังโอ้กันเทศมาแล้วเนื้อสถาปัจจะห่วมกันเทศมาดังเพะเนาะฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมเนื้อขออนุญาตครับผมประกาศประชาสัมพันธ์ญาติโยมไผ่ที่จะเป็นผู้กวนเข้าติบก็ขอเจริญพรขึ้นมาตั้งบนศาลาณเวลานี้เนอะไผ่ท่านใดที่จะกวนเข้าติบก็ขอให้ขึ้นมาบนศาลาเวลานี้แห่มสักกรรมเวลาก่อน1 ทุ่มก็จะบวชผู้ที่จะกวนเข้าติบเขาก็สมทานศีล 5 ศีล 8นะผู้ที่จะกวนเข้าติบเนอะทุกท่านทุกคนยังบ่ต้องดังไฟเตื้อเพราะว่าควันมันจะเข้าในศาลาถ้าเปิ้นเจริญพุทธมนต์ได้สักเกิ่งหนึ่งเอาก็ก้อยเริ่มดังไฟคนที่จะกวนเข้าติบก็ขอเจริญพรได้เกียมตัวเกียมขันศีลตัวจะได้บวชแล้วก็จะไปทำหน้าที่อื่นๆต่อไปสำหรับดนตรีบรรเลงของนักเรียนโรงเรียนวัดเวรุวันก็ขอความเมตตาได้ยุดเวลา1 ทุ่มหรือว่า19 นาฬิกาเนอะจะทำพิธีแล้วไวยสาบารมีธรรมครูบาอาจารย์นะครับนะได้เมตตาเดินทางมาถึงโอ้ไวยสาเนอเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสถาพรพัฒนารังสี
อันเป็นอธิบดีสงฆ์เจ้าคณะตำบลยางครามนึเจ้าวาดวัดใหม่พัฒนาและได้มีเมตตาเดินทางมาถึง และสำหรับพระสงฆ์ที่จะได้เมตตาเทศทำ3 ผูกดังต่อไปนี้ทำผูกแรกปฐมสมโพธิเทศโดยพระอธิการสมชายธรรมทิโน วัดไร่พัฒนารามหนองผำผูกแรก 2. ทำพุทธาภิเษกได้รับเมตตาจากท่านพระครูสถิตสารคุณเจ้าคณะตำบลน้ำดิบเจ้าวัดหนองผาขาว 3. ธรรมจักรพวัตนสูตรแล้วก็ทางคณะดนตรีนะมีเวลาฮื้อแห่ง10 นาทีตอนนี้จะฮื้อโชว์10 นาทีก็ได้เวลา1 ทุ่มหลังจากเข้าจะให้ลูกหลานได้โชว์
จบไปอันนี้ขออนุโมทนากับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังคำป้อมเนอะท่านผู้อำนวยการสุรพลอนุสรณ์พงศ์พรพงศ์นะเป็นผู้อำนวยการใหม่นี้เพิ่นสอนเองนะเนี่ยนะถ้าลูกหลานไผ่มาแรงเนอะทุกวันเนอะถ้าไปจะเรียนดนตรีไปเรียนได้ที่โรงเรียนวัดวังคำป้อมเนอะอนุโมทนาสาธุนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเนอะเอานักเรียนมากำอันต้นนี่คืออาจารย์ต้นเนอะอันเดี๋ยวจะให้เอาไปถวายก่อนแล้วก็เปิดจะเอาคืนฮือเนอะ อันนี้บอกความจริงเดี๋ยวผมกล้าเอาไปถวายนะเอาลูกหลานมาหมดเลยเดี๋ยวไปรับรางวัลสินน้ำใจจากทางท่านผอ.คลื่นสีขาวท่านพระครูอภิวัฒธนวิกรมออกมาหมดเลยลูกคนเฒ่าคนแก่อีป่อยอีแม่ไผ่จะอยากสนับสนุนดนตรีพื้นเมืองของโรงเรียนเนาะตอนนี้ก็คือโรงเรียนเวรุวันเนอะท่านผอ.ได้มาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวังขำป้อมท่านอาจารย์ยังไม่ได้ใช้กันเถอะอาจารย์เอาไม้ไปเอาไม้ปักกันโอ้อาจารย์ว่าอย่ามองข้ามความปลอดภัยผมมาได้ปักกันเถอะเอาปักเนี่ยเอาปักเลยอาจารย์ปักหนีบไปเลยนะหนีบไปเลยนะอาจารย์ช่วยละออนครับช่วยละออนเนาะช่วยละออนลูกหลานเนอะขึ้นไปทางบนเลยลูกเดี๋ยวไปอยู่ที่ท่านนั้นพระครูอภิวัตติดโซฟาฮะเนี่ยท่านผอ.พาลูกหลานไปสนทนาก่อนเรียบร้อยแล้วก็เจริญพรเจิญพ่อหลวงเชษฐ์กับคณะกรรมการวัดเหล่ามนทาทิพย์เฮานี้ได้มามอบทุนการศึกษาให้กับลูกหลานนักเรียนโรงเรียนเวรุวันซึ่งได้รับการประสานงานจากท่านมหาสมชาติชาตปัญโยตุยพ่อหลวงทรงตุยคณะกรรมการมาเอาต้นมาเนี่ยมาตุยกันสัก 3-4 ท่านอันนี้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังคำป้อมเดิมท่านก็เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนเวรุวันตอนนี้มาปฏิบัติราชการเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังคำป้อมเจริญพรพ่อหลวงได้มอบทุนการศึกษาลูกหลานได้รับมอบทุนการศึกษาจากผู้ใหญ่บ้านพ่อหลวงทรงมอบด้วยกันยืนก็ได้ยืนก็ได้เลยยืนก่อนยืนบันทึกภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นศิลปินต่อไปคนที่มีอารมณ์ศิลปินนี่จิตใจจะดีมีสมาธิจำโน้ตดนตรีได้นี่ไม่ใช่ธรรมดาสมองดีมากอนุโมทนาตบมือให้ลูกหลานน้อยเนอะใช้เวลาในการเรียนยามว่างให้มีประโยชน์อันนี้เป็นผู้ที่มีความเพียรมีความอดทนมีขันตินะอนุโมทนามอบไปเลยเนอะมอบไปท่านไหนที่จะกวนเข้าติ๊บเจริญพรเข้ามาตั้งหน้านี่เลยไผ่ที่จะกวนเข้าติ๊บเจริญพรเลยมาเวยไผ่ที่จะกวนเข้าติ๊บก็มาเลยเนอะกับครูบาอาจารย์เจ้าวาดที่มาวันนี้ก็ถ้าอยากจะส่งเสริมลูกหลานก็นิมนต์นะครับติดต่อที่ผอ.โรงเรียนวัดวังคำป้อมนะครับวัดไหนจะปล่อยหลวงแห่ขวตาลแห่งานฉลองพัดยกชัดนะครับนิมนต์ไปติดต่อที่โรงเรียนวัดวังคำป้อมโดยรอเขาเนี่ยนะครับนี่ภัยจะก
กวนเข้าติ๊บลูกมาเลยภัยกวนเข้าติ๊บลูกมาจะได้บวชเกียมขันใจจะทำพิธีแล้วขอกราบนิมนต์ครับครูบาอาจารย์ได้นั่งอาสนะสงฆ์ก็ขอกราบนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์ที่จะนั่งปรกจำนวน4 รูปหลวงพ่อพระครูอินทยานรังสีหลวงพ่อพระครูสุนทรธรรมานุโยคหลวงพ่อพระครูสุทธิยานรังสีและพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณสุวรรณเมธีฝ่ายปฏิคมที่จะรอการต้อนรับครูบาอาจารย์มหาเถระตอนนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอจอมทองว่าที่รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ได้เดินทางมาถึงบริเวณสถานที่แล้วขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองนะครับภัยที่จะกวนเข้าติ๊บมานั่งตั้งหน้านี่เลยเดี๋ยวนิมนต์อาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีได้ปั่นศีลให้ลูกหลานท่านเจ้าวาดครับมีไหนมดมี3 คนเนี่ยมันเป็นแล้วอย่างอ๋อไปมามดกะไปจะกวนเข้าติ๊บภัยจะผสมน้ำเพิ่งภัยจะกำไม้ภัยจะดังไฟได้หมดมาเว้ยจะทำพิธีแล้วก่อนเข้าติ๊บฮับศีลก่อนเกี่ยมขันมาตัวกะขันดอกขันศีลนะฮับศีลแล้วก็ไปปฏิบัติงานเลยครับขอนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์จะทำพิธีแล้วนะครับกระเดียวจะดึกนะครับครูบาอาจารย์ที่จะเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ตันก็ขอนิมนต์นะครับเอาเลยไปเคนแล้วก็ว่าเลยพี่นานนำเลยว่าไปเลยเนอะบัดต้องใจไม่ก็ได้ไปตังปุนนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาถึงสถานที่พิธีแล้วก็นั่งอาสนะสงฆ์นิมนต์นะครับทุกรูปที่ได้รับนิมนต์นะครับช่างน้อยนี่ได้อเนกประสงค์ถ่ายรูปก็ได้ยกสั่งก็ได้ หับตุเจ้าก็ได้หลายอย่างขอนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูปนะครับนิมนต์นั่งพระเดียงสงฆ์จะเริ่มพิธีแล้วนะครับศรัทธาเฮาขึ้นมาตั้งบนนี่เด้อขึ้นมาเก้าอี้มีนั่งสบายขึ้นมาตั้งบนนี่ก็จะเป็นการประกอบพิธีอบรมสมโภชสวดมนต์ตันพุทธาภิเษกพระประธานที่พักสงฆ์เหล่ามนทาทิพย์แห่งประมาณ 4-5 เดือนก็จะได้รับการประกาศตั้งวัดเป็นวัดเหล่ามนทาทิพย์ครับขอกราบนิมนต์ครับครูบาอาจารย์หลวงพ่อพระครูสุทธิยานรังสีเจ้าคณะอำเภอแม่วางวัดรังสีสุทธารามพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองเจ้าคณะอำเภอจอมทองครับงดใจเสียงเนอะสถานเนอะปอละปอละเนอะศรัทธาปอละก็จะจุดเทียนต่างๆไปก่อน
เพื่อเป็นการบ่ให้เสียเวลาเจ้าหน้าที่ประจำตั้งไว้ โอ้อย่างนกจอกจะเข้าหาง คนมันใจหลายนะอย่ามันดังเหลือแต่เจ้าฮะแต่เจ้าคนมีเป็นร้อยดักปิ้งอันนี้คนมีถึง50เดือดกันปะทบจะเริ่มประกอบพิธีก็ขอนิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับรอพระมหาเถระถ้าเปิ้นมาเขาก็นิมนต์เปิ้นนั่งปกนะครับเป็นการได้ประหยัดเวลาเจ้าภาพก็กำลังเดินทางมาเพราะว่าเขาบอกให้เปิ้นว่าเวลา1 ทุ่มหรือ19 นาฬิกาเพื่อเปิ้นมาก็จับเวลาที่เปิ้นจะจุดเทียนชัยเจ้าหน้าที่เตรียมตั้งไว้เนอะจุดเทียนต่างๆก็เอาศรัทธาญาติโยมบ้านเฮานี่จุดไปก่อนรอเจ้าภาพถ้าเปิ้นมาถึงเปิ้นก็จะได้จุดเทียนที่บาทน้ำมนต์ถึงที่จะได้ร่วมกันหลายๆอย่างอยู่นะเดี๋ยวรอคณะที่เปิ้นจะกวนเข้าติ๊บเปิ้นได้รับศีลเรียบร้อยก่อนรับศีลเรียบร้อยก็ไปปฏิบัติงานยังบ่ต้องดังไฟแต่เนอะควันมันจะเข้ามาในศาลาถ้าเปิ้นสวดจบดังไฟก็ได้จึงอยู่ด้วยกันเปิ้นคืนหุ่งเต้าแจ้งเข้าติบนี่คือแล้วเวลาเปิ้นเตศทำจับพอดีสวดเบิกแล้วก็พอดีตีสี่3 ตี 4นิมนต์พระสงฆ์แถมชุดหนึ่งก็ตี 4ได้เจริญพุทธมนต์เบิกเนตรไข่ตาพระเจ้าตอนนี้ต่างคณะทีมงานผู้ที่จะเป็นผู้บำเพ็ญบารมีได้สร้างบารมีอันยิ่งใหญ่ได้รับศีลเรียบร้อยไปนั่งที่เดิมก่อนร่วมพิธีที่นี่ก่อนเดี๋ยวสักกรรมก็ก้อยลงไปบัดนี้ได้เวลาที่จะประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ตันอบรมสมโภชพุทธาภิเษกพระประธานศาลาเหล่ามนทาทิพย์ขอเจริญพรเชิญพ่อหลวงเชษฐ์ปงชัยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3บ้านเหล่าเป้าได้กดสวิตช์ไฟเสมือนว่าเป็นการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพรศรัทธาเงียบเนอะปนมมือศรัทธาเงียบเนอะปนมมือทำพิธีแล้วเนอะเจริญพรเจิญนางสาวจันฟองจันจีได้ประเคนกันศีลที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดพระธาตุสีจอมตอง เจ้าคณะอำเภอจอมตองขอเจริญพรเอาขันศีลไปตัวลำดับต่อไปเป็นการจุดเทียนวิปัสสีคือเทียนเล่มกลางจุดที่บาทน้ำมนต์
ใบใหญ่ ขอเจริญพรพ่อหลวงทรงอินตาเปียอดีตผู้ใหญ่บ้านเหล่าเป้าหมู่ที่3ได้จุดเทียนพุทธวิปัสสีเล่มกลางที่บาทน้ำมนต์เลยขอเจริญพรพ่อหลวงทรงอินตาเปียกำลังขึ้นมาพ่อหลวงทรงติดธุระก็ขอเจริญพรพ่อเกียรติศักดิ์กันธรรมได้จุดเทียนพุทธวิปัสสีขอเจริญพรลำดับต่อไปเป็นการจุดเทียนมงคลซ้ายและมงคลขวาขอเจริญพร2 ท่านที่จะได้จุดเทียนมงคลซ้ายและมงคลขวาเจริญพรเชิญร้อยตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปียจุดเทียนมงคลซ้ายเจริญพรร้อยตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปียจุดเทียนมงคลซ้ายขอเจริญพรขอเจริญพรป้อจรัสตันแก้วจุดเทียนแตนร้อยตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปียขอเจริญพรป้อจรัสตันแก้วเจิญไอวิโรธอินทนนท์ได้จุดเทียนมงคลขวาขอเจริญพรขอเจริญพรเชิญป้ออินสอนเตจสาได้จุดเทียนมงคลขวาเป็นว่าชื่อทรงเฮือตมานี่มีนี่สักคนเลย มีอยู่เทียนมงคลขวาต่อไปจำนวน9 ท่านได้จุดเทียนสัตพันธ์ที่หน้าพระประธานจำนวน9 ท่านดังรายชื่อต่อไปนี้นายสมชายหล่อเนตรนายสำเริงตุ้ยล่าป้ออินสอนเตจสาป้อสงวนตะเสาป้อทรัพย์คำเซ็ตป้อจันกันทวงศ์ขอเจริญพรป้อนิรันดร์คำล่าป้อตาลจันเป็งป้อแก้วแก้วสาวขอเจริญพร9 ท่านนายสมชายหล่อเนตรนายสำเริงตุ้ยล่าป้ออินสอนเตจสาป้อสงวนตะเสาป้อทรัพย์คำเสร็จป้อจันกันทวงศ์และป้อนิรันดร์คำล่าป้อตาลจันเป็งป้อแก้วแก้วสาวขอเจริญพรลำดับต่อไปเป็นการจุดเทียนปูจาธาตุ4จำนวน4 ท่านเจริญพรเจิญสบต.เพียรศรีประทุมธาเจริญพรแม่ทองพิมพ์กันธรรมนางพัชรินตันเสียงไปใส่ไม่โทเนี่ยเสียงกันเนาะตันเสียงเจริญพรเลยจุดเทียน4 มุมปูจาธาตุ4เจริญพรนางสาวสุแก้วอุทัยผลคนที่4
1. สอบจ.เพ็ญศรีประทุมธา 2. แม่ทองพิมพ์กันธรรม 3. นางพัชรินตันเสี่ยง 4. นางสาวสุแก้วอุทัยผลนั่นอันนั้นเจ้าของเพิ่นว่าเสียงแห่มคนมาบอกว่าเสียงน่ะเพิ่นก็เลยมาจ้างว่าได้ ยังจะไปเสี่ยงอย่างมาตึงวันได้บุญตึงวันเนาะมีแต่เพิ่มต่อไปเป็นการจุดเทียนปูจาขันห้าโกถากขันห้าโกถากนำมาตั้งไว้ที่กลางนี่เลยมีไหนขันห้าโกถากขันห้าโกถากเอามาเนอะจุดเทียนที่ขันห้าโกถากพระหลวงทรงอินตาเปียทำมาแล้วก็ขอเจริญพรได้จุดเทียนที่ขันห้าโกถากณเวลานี้ขอเจิญพระหลวงทรงจุดเทียนที่ขันห้าโกถากธาตุสี่ครั้งแห่งสองท่านอ่านชื่อไปแล้วเนอะคนอื่นมาแทนก็ได้ต่อไปเป็นการจุดเทียนปูจาหน้ารูปถ่ายพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลขอกราบนิมนต์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีครับได้จุดธูปเทียนปูจาหน้ารูปถ่ายพระเดชพระคุณหลวงปู่ขอกราบนิมนต์ครับขันห้าโกถากไม่ไหนมันเป็นยังมันเป็นยังเป็นยังมาต้องละมันได้แปลงกับมันต้องนิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าวาดวัดแม่ห้องไคได้เป็นตนเมตตาโยงขันห้าโกถากขอกราบนิมนต์ครับขอโอกาสพระเจ้าประสงค์ทุกรูปได้ทำพิธีกรปูจาขันแก้วห้าโกถากตามลำดับสืบไปนะครับโยสันนิสิโนวาลาโพธิโมเลมาลังสาเสนังมังอันติงวิจโยสัมโพธิมากันจิงวะอานันตัญญาโนโยโลกุตตโมตังปันนามามิพุทธังอาทังกิงโกอาลิยะปะโทจนานังโมคาปเวสายะอุจุกามโกสันติกาโลปานิยานิโกตังปันนะมามิธรรมังสังโฆวิสุทโธวาลาทักขินายโยสันตินตริโยสัพพมาลาปายโนคุเนหิเนเกหิสมิติปัตโตอนาสโวตังปนามามิสังขังโยโสภะกวาพระเป็นเจ้าเลิศองค์ใดนั่งอยู่หันปับปะแนงเจิงยินสมเพิงเนื้อแท่นแก้วผ่าไปแล้วหมู่มาเลวกาสีทรงวิโรธ600โยตแดนดินมาละวิจโยตนทลัดทลองส่องแจงมกะยาเนในโลเก บ่มีไผ่ใดอาจจังมาปูนปานผงหมู่บ้านบ่มาไกลใดผู้ขาทั้งหลายนบน้อมไว้ขับวันตาสวากาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังวลาทัตถลงสะอาดอนุราน
มีมักกะพละนิพพานเป็นที่เลี้ยวเสวยสาลีสุปฏิปันโนภาคาวาโตสาวกสังโฆสังฆธรรมใหญ่เยติชมเชย8 องค์การเลยจะแลมเป็นลูกเต่าจีนานังสีริทิฏฐิถึงโดยนิสติสังฆกนานังเหตุนันนาเลยศรัทธาบุคาทั้งหลายบทสลังสังกาไตรรัตนาอนุรานโสดบำบัดโทษเนรปานสลีสัมปติวิธานขอสุขใดดังใจจงนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีสาธุโอกาสะพันเตคาเดพระปัญจรัตนะเกี่ยวเจ้าตั้ง5 ประการอันทะลงอนันตัญญาที่คุณอันมีเศษอันเป็นที่เพิ่งแก่เตเวทและสัพพะหมู่สัตตาอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีทิฏฐิอันมีเศษเหตุว่าเป็นวันที่10 พฤศจิกายนพุทธศักราช2566เดือนเกียงเหนือแหม12 ค่ำพ่ำว่าเป็นวันที่จักมากตมังกลกรรมเสกซ้อมย่อมยบยังพุทธปิมปาสาลูกเจ้าเก่าใหม่ใหญ่น้อยผู้ค้าทั้งหลายก็บ่ได้ละเสียยังฮีบ่ได้รีดเสียยังทำนองกองพระเพณีแห่งพระอาริยะเจ้าอันเกิดแล้วเป็นมาปางก่อนบ่ผ่อนได้หายสูญจิไรปากันตกแต่งธรรมดายังทุปะบุพาลาจาดวงดอกเขาตอกดอกไม้และลำเตียนเก็บเอามาวางเวียนไว้เนื้อขันปันไว้เป็นอาโกถากปฐมปุณพิภาคเบื้องต้นหัวตีจะขอถวายปูจาพระมุนีนายองค์พระบทพระบาทพระบรมสารีริกธาตุพระเกศาธาตุพระอรหันตาธาตุเจ้าตลอดถึงไม้สลีมหาโพธิ์อันมีหลายโกรธมากนานาตุติญาภาคาปุณอันทนสองงามบ่เศร้าจะขอถวายปูจาพระรัสธรรมเจ้าเก่าภาการ10กับตั้งพระปริญญาติธรรมอนุลานเลิศแล้วอันเป็นปฏิบแก้ว2 มกายานตะติญาวานปุณอันทน3งามบ่เศร้าจะขอถวายปูจายังพระอาริยะสังฆเจ้าทั้งหลายหมายมีพระมหาอัญญาโกณทัญญาเถนเจ้าเป็นเก้าเป็นประธานจตุทาคันอันทน4จะขอถวายปูจายังสมถกรรมฐานและวิปัสสนาญาณันวิเศษอันเป็นเหตุอุคาทั้งหลายไปจุจอดเวียงแก้วยอดนี้ละปานปัญจมวานปุณนันทนาจะขอถวายปูจาสุมากาลวะญางกุลปิตามารดาครูบาอุปชาจริยะผู้สั่งสอนยังสาตลสิทธิ์แก่ผู้คาทั้งหลายหันมาสันนี้แล้วขอพระติตรายรัตนาผ่านเปียวพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการได้พระแก้วเจ้าทั้ง5 จำพวกจุ่งมีธรรมเมตตาไหวนาปฏิกหะรับเอาอย่างอามิสะปูจานประกอบไปด้วยข้าวตอกดอกไม้และลำเตียนนันสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ฆ่าทั้งหลายได้นำมายื่นยอโยงตั้งไว้ไกลสมุขีฐานว่าสันนิเตดีหลีโยกาวัจลาปันติตานักปัจเจ้าอันเกิดแล้วเป็นมาปังก่อนได้กระทำมังกลกรรมสุมากาลวะยังพระเกียวเจ้าทั้ง5 จำพวกได้เสวยยังอานิสังสะเวสสันตลา104มากน้อยโดยประการฉันได้ดังอันก็ดีขอของบุคาทั้งหลายได้เสวยยังอานิสังสะเวสสันตลา104เสมอดังโยกาวจราปันติตานักขาดเจ้าอันเกิดแล้วเป็นมาวาสันนี่แต่ดีลีบัดนี้จักได้เสกซ้อมย่อมยศยังพุทธปิมปาสาลูกเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยอันทะปนาตั้งไว้ในสันฐานวัดวาอารามตินีจุตนจุวระองค์ของมีสรีเตจะอาปาอาโลกาติอาโลกาไตญะนาฮืออาปุกกะละหญิงใจทั้งหลายอันใดมาไวมาสามาสักการะปูจายังพุทธปิมปาสารูปเจ้าเก่าใหม่ใหญ่น้อยอันทะปนาตั้งไว้ในฐานันตราวิเศษตินีเจ้าจุงเฮประกอบไปโดยเจตสิกสุขและสุขอันมีในเมืองคนในเมืองฟ้าสุขอันมีในแหล่งลาเกือมัตตมหาเนรปานปุกกะละหญิงใจทั้งหลายได้มากราบไหว้สาสักการะปูจาได้มาปั้มเป่งรักษาศีลกินทาน
เมตตาภาวนาก็จุงมีเตจาดิทีอายุมั่นยืนยาวใน120 ขวบเขาดูตั้งกินดูตั้งไว้ดูตั้งใจจ่ายเตตานในศาสนาแห่งพระโคตมะเจ้าโดยดังผู้คาจักได้วางเวรเกณฑ์ตานตามคถาภาษาบาลีว่านามามิพุทธังคุณาสาคลันตังนามามิธรรมังมุนิลาจเตสิตังนามามิสังฆังมุนีลาจาสาวกังนามามิกรรมฐานังนิปานาทิขมุปายังนามามิกรรมฐานาตายกาจริยสังคาเตสุปัญจสุรัตนตเยสุอาติเตวาปัจจุปันเนวาวิวายะทิวาละโหวากาเยนะวาวาจาญวามนัสสวาปะมาทังวากาสิมหาทิสวายะธาธรรมังปฏิกโรมาเตสนโนพันเตปุตตาติรัตนาปัญจกังอนุกัมปังอุปาทายะอัจจยังอัจจญโตปฏิคานาตุขมันตุอยติงสังนิสามะนะปุเนวังปฏิกริสามะพุทธปูจามหาเตจาธรรมปูจามหาปัญญาสังฆปูจามหาลาภาปูจาละเหปูจาญโตเนียกุโตปเยนะสังฆาตุงอิเมธรรมปิเกนะจิอิมินาอากิรุปะบุภาลาจาปุจาคารวะกัมเมนาเมตโยเทวปูจิโตสังสรันโตปิหัปปเยนะขมามิหังนิปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังนิปานังปะละมังสุขังก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูชลทานพิทักษ์เจ้าวาดวัดแม่ห้องไคอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นตนเมตตาได้กล่าวกรรมโยงขันห้าโกฏากเป็นตีเรียบร้อยตอนนี้ไปเฮาทั้งหลายจะได้ไหว้พระสมทานศีลและจะได้เจิมเตียนใจจุดเตียนใจตามลำดับไปเพราะว่ารอเจ้าภาพกำลังเดินทางมาเชิญทุกท่านตั้งอกตั้งใจเนอะไหว้พระและสมทานศีลกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีเป็นตนเมตตาปันศีลให้กับศรัทธาญาติโยมนะครับเชิญทุกท่านได้ไหว้พระและสมทานศีลณบัดนี้เรียนเชิญท่านสาธุชนท่านผู้มีบุญทุกท่านได้สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจจะได้เปล่งวาจากล่าวกรรมนมัสการองค์สรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าสืบไปนาการะบัดนี้อิมินาสการเรนาตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนาตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนาตังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
มะยังพันเตติสารเนนะสังหาปัญจศีรานิยาจามาตุติยัมปิมะยังพันเตติสารเนนะสังหาจาศีรานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตติสารเนนะปัญจศีรานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอาตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอาตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิโมสาวาตาเวระมณี
สิกขาปัตตังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาตฐานะเวระมณีสิกขาปัตตังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจะปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปัตตังสมาธิยามิ อิมาเนปัญจสิกขาปัตตาเนสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคะสัมปตาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุ ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูอินทยานรังสีที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอจอมตองวัดพุทธนิมิตรได้เป็นตนเมตตาอธิษฐานจิตเจิมเตียนใจและจุดเตียนใจตามลำดับไปเจิญพ่อหลวงเชษฐ์ปุงชัยได้ถือพานนั้นก็มีแผ่นทองและแป้งเจิมได้ถวายหลวงพ่อกองก็เกียมตั้งไว้เจ้าหน้าที่ที่จะจุดพลุก็เกียมตั้งไว้เนอะหลวงพ่อได้จุดเตียนใจก็ตีกองแล้วก็จุดพลุตามลำดับขณะนี้หลวงพ่อพระครูอินทยานรังสีที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอจอมตองวัดพุทธนิมิตรหลวงพ่อได้อธิษฐานจิตเจิมเตียนใจปิดทองแล้วก็จะได้จุดเตียนใจตามลำดับไปญาติโยมก็ประนมมือเนอะตั้งอกตั้งใจเป็นบุญเป็นบารมีเป็นบุญอันยิ่งใหญ่แต่ญาติโยมตั้งอกตั้งใจสุดท้ายละยอดบารมีละญาติโยมเด้อพระสงฆ์ทั้งนั้นมาจากหลายที่หลายแห่งโดยหล่อป่าซังโดยสะเก็ดจอมตองอันผู้มาเจ้าก็มีแถมชุดหนึ่งพรุ่งนี้ก็ครูบาอาจารย์ที่จะเป็นตนเมตตาเจริญพุทธมนต์ในช่วงเจ้าเวลาตีสี่ก็มีแถมจำนวน29 รูปนะคืนนี้ก็29 รูปวันพรุ่งนี้ตีสี่แถม29 รูปหลวงพ่อได้ปิดทองเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อก็จะได้อธิษฐานจิตจุดเตียนใจกองเกียมเนอะไผ่ที่จะจุดพลุจุดบอกไฟเกียมตั้งไว้อธิษฐานจิตพร้อมกันเป็นบุญเป็นกุศลณบัดนี้พุทโธสัพพั พั ญ ญ ญุ ญุ ต ตยานโนธรรมโมโลกุนตาโลวะโรสังโฆมังคะภาลัตโตจะอิเจตังปานันตายังเอตัสสะอานุภาเวนะสัมปะทุกขาอุปัฏฐวะอันตรายาจะสันโตสัพพะโสติภวันตุเต
วิปติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะทุกขวินาศายาปริตตังพรูทะมังกรังวิปติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะพยาวินาศายาปริตตังพรูทะมังกรังวิปติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะโลกวินาศายาปริตตังพรูทะมังกลังเรนตุวันนาเมตังสมเมนตาปะทันตาอเวกติจิตาปรินตังปนันโตสักเคกัมเมจรูเปกิติสิขลัตตะเตจันตะเรเกวิมานเนทิเปราเตจักเมตรุวานาเกอาวาตุมเมเกเตภุมมามัทธโยจะตุโลกปลาจายมลาจาอินโตเวสุวรรณราชาอติยเมตโยโพธิสัตตาวากาตโยติยาสวากาจะพุทธจักรยานาจะสัมปติติเยวาพุทเตปัสสนาธรรมเมปัสสนาสังเฆปัสสนาพุทเทสกรวาธัมเมสกรวาสังเฆสกรวาอิโตทันนาโตยาวาปรัมปราอิมัสสมิงโสจักกวาอิโตเทวตัญญังมุนิราวัจจนังสัทธโวโนสุนันโตธรรมสวรรณกโรอัญญัมปทันตาธรรมสวรรณกโรอัญญัมปทันตาธรรมสวรรณกโรอัญญัมตาก่อนที่เจริญพุทธมนต์สวดมนต์ตันขออนุญาตกับครูอาจารย์ได้นำสวดจะขออนุญาตท่านพระครูชนประธานพิทักษ์กับท่านอาจารย์พงศกรได้กำไมค์ประคับประคองสวดด้วยกันบางกรรมสวดมนต์ตันนี่มันยากท่านอาจารย์ท่านชำนาญเชี่ยวชาญเดี๋ยวก็แต่งตำราบางทีได้ขาดเสียงแต่พวกเขาทั้งหลายเวลาเปิดปั๊บก็ขอใจตำราของปั๊บสวดมนต์ตันตั้งลำฉบับวัดประแพงบางฉบับจะมีธรรมเจ้ามีครูบาอาจารย์ได้แนะนำว่าเขาสวดธรรมจักรทั้งแมลงตัวแม่เจ้าตัวก็ขอท่านอาจารย์ช่วยกันประคับประคองสวดมนต์บ่ให้ได้ขาดเสียงสมันตาจักวาเรสุอันตรากัจจันตุเทวตาสัทธรรมมุนิราชจะสุนันตุสักกโมกทังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจจามิธัมมังสารนังกัจจามิสังฆังสารนังกัจจามิตุติยัมปิพุทธังสารนังกัจจามิตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจจามิตุติยัมปิสังฆังสารนังกัจจามิตติยัมปิพุทธังสารนังมิตติปิธัมมังสารนังกัจจามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจจามินะโมเมสัพพะพุทธานังปฏิงสาวาลากาโนตังหังกาโลมาวิโรเมตังกาโรมหายาโสสารนังโลโลกายโตติปังกาโลจุตินตาโลโกตัญโยจนะโกมังกาโลปุริสาสะโพสุมาโนสุมาโนทิโรเรวะโตระเทวัตปิโตกุณาสัมปันโนอะโนมาตัสสิจันนุตตโมปะโลกาปัจโจโตนาราโตอาราสารติปัตโตมุตตโรสัตตาสาโลสุเมโตอากาปุกาโลจุจโตสัพพโลกโกปิยตัสสินาราสะโพอัตตัสสิกาธัมมาตัสสิตาโมนุตโธสิทธัตโตอาสาโมโลเกติโสจาวาทัตังวาโลปุโสจาวาโลปุโธวิปัสสิจานุปโมสิกขิสัพพะโตสัตตาเวสะปุสุขตายาโกกังกุสันโตสัตตาวาโอโกนาคามโนระนันจาโอกัสสะโปสิริสัมปันโนโคตโมสักกายาปุงกโวอัตตาวิสติสังฆาตาอิเมพุทธามาอิติกาการุณาปุณาสัมปันนาสัพพะโลกาวิปูจิตาเอเตทะสะอาลาอุตตาอุตตมากะปุกาลาเตปิสังฆกุณามาตังปาตังเอเตอุตตาติตาจามังกาลาอนติสัมอัตตาวิสติเมพุตเตอาหังวันตามิสัพพตาเตสังยาเยนะสีเลนะขันติเมตตาภาเลนะจะเตปิโนอนุรักขันโตอโลกาเยนะโสเกนะจาตาวิสติเมพุตเตโยนะโลสารนังกาโตกปปานิสัตตาสานโตกาติงโสนาคันจันติอัตตาวิสติพุทธปาริตาเอวัมเมสุตังเอกังสมายังภะคะวะปาราณสียังวิหารติสิมัตตเยเยตรัตระโกภะคะวะปัญจวัคคีย์เยภิกขุอังคันเตสิเมภิกขเวอัตตาปัปปะชิเตนะนาเสวิตาปายโยจายังกาเมสุกามาสุขาลิกานุโยโกเอโนกัมโมปุตตุจานิโกอานาริโยอานันตสันนิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโกตุโกอานาริโยอานันตสันนิโตเอเต
เตกาเวอุโปอันเตอนุปาคัมมังมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุการณิยานาการณิอุปสัมมายาปิญญายาสัมโพธายานิพพานายาเจโตตัตติกะธัมมาจัสสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุการณิยานาลาเนอุปสัมมายาปิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังกิโกมาโคสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโกสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุการณิยานาการณิอุปสัมมายาปิญญายาสัมโพธายานายสังวัตติทังโกปานาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังจติติทุกขาจาลาภิทุกขามารณัมภิทุกขังโสกปาริเทวทุกขโทมานัสสุปายาสาภิทุกขาอภิเยอิสัมปโยโกเยวิปโยโคทุโกยัมปิจจังนาลาปันติธัมปิทุกาสังกิตเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขาอิทังโกปันนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังกันหาโพโนภาวิกานันติราคะสากตาตรัตรัตรัตราอินันตินิสัยยติตังกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิทังโกปานาภิกขเวทุกขานิโรธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายาเสสะวิราคะนิโรธสังขารปฏินิสสะโกมุตติอนาลายโยอิทังโกปานาภิกขเวทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังกิโกมะโกสัยยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโมสติสัมมาสมาธิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวอุเปอานานุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาเวชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโกปันกังอริยสัจจังปาริญเยยันติเมภิกขเวปุเปอานานุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิจจาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปานิทังทุกขังอริยสัจจังปาริญญาตันติเมภิกขเวปุเปอานานุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิจจาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิทางทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเปอานานุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญ
ญาอุตตปาติวิจจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปานิทัง ทุกขัง สมุทัยโยอริยสัจจังปาตัพพันติเมภิกขเวปุเปอานานุส สุเตสุธัมเมสุจักขุ กุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจจาอุตต ปาติ อาโลโกอุตตปาติตังโกปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปาเหนันติเมภิกขเว ปุเปอานัน นุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจจาอุตตปาติ อาโล โกอุตตปาติทังทุกขนิโรธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเปอานานุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุต ตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปานิทัง ทุกขัง นิโรธอริยสัจจังจัจจิกาตัพพันติเมภิกขเวปุเปอานานุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุต ปาติญาณัง ติปัญญาอุตตปาติวิจจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปานิทุกขานิโรธอริยสัจจังจัจจิกัตตันติเมภิกขเวปุเปอานานุส สุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิจจาอุตตปาติ อาโลโก โกตตปาติทังทุกขนิโรธกามินิปฏิปทาริยสัจเมภิกขเวปุเปอานันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปา อุตตปาติวิจาอุ ตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปานิทังทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาริยสัจจังตัปปันติเมภิกขเวปุเปอานานุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตต ปาติ วิจจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปานิ ทุก กานิโรธกามินิปฏิปทาริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเปอานานุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุตตปาติญาณังอุตต ปัญญาอุตตปาติวิจจาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติยาวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุ อานิยาสัจจิ สุเอวันติปาริวัตตังทวาตาสการังยะถาภูทัง ญาณาทัส สานังนาสุวิสุตตังอาโอสิเนวตาวังภิกขเวสเทวะเกโลเกสัมมาระเกสะพระมะเกสัสสะมานะพระมะ นิยาปัจจายา สเทวมนุสสายานุตตารังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจักโขเมภิกขเวอิเมสุจ ตุสุ อริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังอวาทาสการังยะถาภูตังญาณาทั ทั ส สสานัง สุวิสุตตังอาโอสิอาทาหังภิกขเวสเทวะเกโลเกสัมมาระเกสัพ พระมะ เกสัสสะมานะพระมานิยาปัจจายสเทวมนุสาย ยา นุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญานันจะปันนาเมทัสสะ
ตาปาติอาปุปปาเมวิมุตติอายามันติมาจาตินัตติธานิปุณณปโวติธรรมโวจา ภะคะวา อัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนิมัสสมิงจปนาวายกาลนัสสมิงปัญญามาเน อายัสสะมาโตโกทัญญั ยั ส สสะวิราจังวิตามาลังธรรมจักขุงอุตตปาติยังกินจิสมุทัยธรรมัง สัพพันตัง นิโรธธรรมันติปวติเตจะปะกวาตาธรรมจักเกภุมมาเทวสัตตมนุส สเวสง เอตัมปะกวาตาภาราณสียังอิสิปัตตาเน เมกาตาเย เยอนุตตรัง ธรรมจักกั กั ง ง ป ภ ว วติตังอปติวัติยังสมะเนนวะพระมะเนนวะเทเวนะ วามาเลนะวาพระมุ นาวะเกนะจิวาโลกัสสมินติอุมมานังเทวานังสัตตังสุตวาจตุมหาราชิ จิกาเทวาสัตต ธรรมานุสาเวสุงจตุมหาราชิ นาง เทวานังสัตตังสุตวาตาวาติงสาเทวาสัตตมนุส สเวสง ตาวาติงสานังเทวานังสัตตังสุตวายามาเทวาสัตตมนุส สเวสง ยามานังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัตตมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสั สั ต ต ตั ตั ง งตัวตัวนิ นิม มา มา นา นา รา รา ติ ติ เท เท ว วา สั สั ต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 มนุสาเวสุงนิมมานาราตินังเทวานัง สัตตังตัว ตัวปารานิมิตตวัสสาวัตติเทวาสัตตมนุสาเวสุงปารานิมิตตวัสสาวัตตินังเทวานัง สัตตังตัวตัว มาปาริจจัจจาเทวาสัตตมนุสาเวสุงพระมาปาริจจัจจานังเทวานัง สุตวาพระมะปโรหิตาเทวาสัตตมนุสาเวสุงพระมะปโรหิตานังเทวานัง สัตตัง สุตวามหาพระมะเทวาสัตตมนุส สเวสง มหาพระมานังเทวานังสัตตังสุตวาปาริตตาปาเทวาสัตตมนุส สเวสงปาเลตาภานั นั ง งเทวานังสัตตังสุตวาอัปปมานาปาเทวาสัตตมนุส สเวสง อัปปมานาปานังเทวานังสัตตังสุตวาอาปัสสาราเทวาสัตตมนุสอาปัสสารานังเทวานังสัตตังสุตวาปาริตตสุภาเทวาสัตตมนุสสา เวสง ปาริตตสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปปมานาสุภาเทวาสัตตมนุสสา เวสง อัปปมานาสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาสุภากินนาอากาเทวาสัตตมนุสสุภากินนาอากานังเทวานังสัตตังสุตวาเวหัปปาลา เทวา สัตตมนุสสาเวสุ สุ ง งเวหภาลานังเทวานังสัตตังโสตัวอาวิหาเทวาว า สั สั ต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  ม ม นุ นุ ส ส สา สา เว เว สุ สุ ง ง อา อา วิ วิ หา หา นั นั ง ง เท เท วาว านัง สั สั ต ต ตั ตั ง ง โส สุ ตั ต ว วา อั อั ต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  ปา ปา เท เท วาว า สั สั ต ต ตมนุสสาเวสุงอัตตปานังเทวานัง สัตตัง สุ สุ ต ต ว วา สุ สุ ตั ตั ส ส สะ สะ เทวาสัตตมนุสสาเวสุงสุตัสสะนังเทวานัง สัตตัง สุ สุ ต ต ว วา สุ สุ ตั ตั ส ส สี สี เท เท วาว า สั สั ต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  ม ม นุ นุ ส ส สาเวสุงสุตัสสีนั นั ง ง เท เท วาว า นั นั ง งสัตตังสุตวาอากานิตากาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงเอตัมปะกวาตาภารา รา นา นา สิ สิ ยั ยัง ง อิ อิ สิ สิ ปั ปั ต ต ตา ตา เน เนเมกาตาเยอ อ นุ นุ ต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  รั รั ง ง ธ ธ ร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  ม ม จั จั ก ก กั กั ง ง ภา ภา วั วั ต ติตังอัปป ปฏิ ฏิ วั วั ติ ติ ยังสัมมาเนนาวาพระมะเน เน นาน าว า เท เท เว เว นา นาาววา มา มา เร เร นะ นะวาพมุ มุ นาน าว า เก เก นะจิวาโล โล กั กั ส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  มิ มิ น น ติ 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 อา อา เต เตนะคาเนนะเตนะโม โมเตนะยาวะพระมโลกัสสัตโตอปุกกัสสิอายัญจะสัสสะ
โลกาตาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิจัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปตุราโหสิยติเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตตะโกภะคะวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวะโพโกทัญโยอัญญาสิวัตตาโพโกทัญโยอิติตังอายัสสะมันโตโกทัญญาสะอัญญาโกทัญโยเทเววะนามังอาโหสิติธรรมจักกัปปวัตนาสุตังสัตเตเตเทวนิกายาสเปนะเทวติโนวะเยนะอาคันจุงเยจันเยติสาสาปะอุทธาชาติมัคคีลังโอกาตินนะมะนาสะวังทาเกโมคาตาลังนาคังจันทังวาอาเจจตาสังสุพัมมาปาลามาโตจะพุตตาอิทิมันโตสาสันนังกุมารโรติโสจะโสมิติงวานังสังอาจาพมาโลกานังมหาพระมาพิทัตติโอปาปโนโจติมันโตอันกายโยยัสสะสิโสทาเสตาอิสลาอาคูปัญเจกาวาสวัตถิโนเตสัญจามาจโตอาคาริโตติวาริ ริโตเตจัสสะเพปะปิกันเตสินเตเทเวสะพระมะเกสะพระราทพิกามิปัสสะกันนาสามันทิยังเอตาคันนาทาปันดาตาลาเกนาปันดาโวสมันตาปาริวาเรธรรมโวโมจินตาโกจินังอิติตัตตมหาเสโนกันนาเสนังอาเปสายิปานินาตาลามหันจาสลังกัตวานาเพลาวังยาตาปาโวสโกเมฆานานาทันจิโสโสสุโกจาตาโสปัจจุทัตเตใจสังโกโทอาสะยังวาเสตัญจาสัพพังอาปิญญายะ ยาวาวาเกตัวนาจักขุมาตาโตอามันตายิสัตตาสาวะเกสัสเนระเตมาราเส เส นา นาภิกันตาเตวิชานาทาภิกขโวเตจาอาตาปามากาลุงโสตวพุทธัสสะ สาสานังวิตาเกอิปักกามุงเนสัง อิชัยยงสัพเพมิตาลาสังฆามาพยาติตายัสสะสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวะเกสุตุตามหาสมายาสุตังนิเตตังมหาสมายาสุเตนะเจจะคาลาสุตาเกสมาจิเตลาหุลาวเทธรรมจักเกปาลาภเวเทวตาสมิติตาตาปมายาอานัปปะ มากังสมาจโยจะอาสังไข อาสังไกโยติเตมิโยนามะภกาวาเสตังอลามานังตุวังสุหังพุทโธภวิสติกุสลัตมาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะมาจันนโกนามะภกาวาเสตังวัตตะกังอารัมมานังตุวังสุหังพุทโธภวิสติกุสลัตธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะสุนันนะสัมโมนามะภกาวาเสตังวัตตะกังอารัมมานังตุวังสุหังพุทโธภวิสติธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะเนมิโรนามะภะคะวะเสตังวัตตะกังอารัมมานังตุวังสุหังสติกุสลาสัทธาสัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะมโหสัตโธนามะภะคะวะเสตังวัตตะกังอารัมมานังตุวังสุหังพุทโธภวิสติกุสลาสัทธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะภูริรัตโตนามะภะคะวะเสตังวัตตะกังอารัมมานังตุวังสุหังพุทโธภวิสติกุสราตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะจันทกุมารโรนามะภะคะวะเสตังวัตตะกังอารัมมานังตุวังสุหังพุทโธภวิสติกุสราตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะนารโทนามะภะคะวะเสตังวัตตะกังอา
ลัมมานังทุวังโสหังพุทโธภวิสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวาวิทุโรนามาภะคะวาเสตังวันตะกังอาลัมมานังทุวังพุทโธภวิสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวาวิสันตโรนามาภะคะวาเสตังวัตตะกานาลัมมานันตุวังโสหังพุทโธภวิสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวาสิทธัตโธนามาภะคะวาเสตังวัตตะกังอาลัมมานังตุวังโสหังพุทโธภวิสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวานะปารมีสัมปันโนทานาอุปปารมีสัมปันโนทานาปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนเอติปิโสภะคะวาศีลปารมีสัมปันโนศีลาอุปปารมีสัมปันโนศีลปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเนกัมมะปารมีสัมปันโนเนกัมมะอุปปารมีสัมปันโนเนกัมมะปารมัตถปารมีสัมปันโนอิติปิโสกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวิริยะปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปันโนอิติปิโสภะคะวาอธิฐานะปารมีสัมปันโนอธิฐานะอุปปารมีสัมปันโนอธิฐานะปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอุเบกขาปารมีสัมปันโนเบกขาอุปปารมีสัมปันโนเบกขาปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาทัสสะปารมีสัมปันโนทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัมมาติงสะปารมีสัมปันโนสัมมาติงสะอุปปารมีสัมมาติงสะปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพุทโธพุทโธอนันตาติกังคุโนวัจจโสภะคะวาธัมโมธัมโมอนันตาติคุโนวัตตะโวภะคะวาสังโฆสังโฆอนันตาติคุโนวัตตะโสภะคะวาอิติปิอะระหังโย
จักขุมาโมหามาลาปะกะโตสามังวาปุตโตสุขโตวิมุตโตมารัสสะปัสสาวินิโมจยันโตมามิสิเกมังชนะตังวินัยยังพุทธังวาลันตังศิราสานามามิโลกัสสานาตัญจาวินัยยกัญจตันเตสะสะเตจยสิทธิโอนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทัจโจโยวิยาตัสสะสัตตุตัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมาทารัสสะทาริสัตตวะโหสันติกาโรวารันตังศิราสานามามิโมหะปาทาลังอุปสันตาตังตันเตสัสสะเตจยาสิทธิโอนตุสัพพันตารายาจาวินัสสะเมนตุสัตตัมมัสสินาสุขตานุโกโยโลกัสสะปะปุปะกิเลสะเจตาสันตุสยังสันตินิโยจะโกจัสสาวากาตาธัมมังวิติตังคาโลนติสังฆังวารันตังศีลาสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีลัตสิติงตันเตสะสะเตจยาสิทธิโอนตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนโตสัมเมสันตาสันตาจิตาติสารนาสารนาเอตาโลกันตาเรวะภูมาจะเทวะสนาคานาคานาปยาวะตาสัพพะกาลังเอเตอายันตุเทวาวารากานาคาเมยเมรุราเจวะสันโตสันโตสัพเพตุมุนีวาราวาจานังสุตุมะกังสมะกังสัพเพสุจักกาวาเลสุญญกาเทวาจะพระมุโนยังอเมหิกะตังปุญญังปฏิสัทธกังสัพเพตังอนุโมทิตวสัมมาคาสาสเนระตาอัปปะนาราอิตาอุนตุอาราคาสุวิเศษโตสาสนัสสัจโลกัสสาวุติภาวันตุสัพพตาสาสนัมปิจโลกันจะเทวารักันตุสัพพตาสติงุนตุสัพเพปริวาเรอัตโนอานิกาสุมานาอุนตุสาสัพเพยติปิราชโตวาโจระโตวามนุสสโตวาอมนุสสโตวาอากิโตวาอุตกะโตวาปิสัจโตวากันดากะโตวานาคาตะโตวาจันนปัตตาโลกะโตวาสัตตมะโตวาสันติติโตวาสัพพุริสโตวาจันดาเตอัสสะเมกะกุณากุกุราหิวิชิกามณิสัพพติปิอัจจตรัสสะสุกาลามะเอสายกาลคาสัทธินานาปยโตวานานาโรนานาอุปัตตวะโตวาระกังกันันตุปานิธานาโตปัฏฐายาทัตคาตาสัตตะปารามิโยตัสสะอุปปารามิโยตัสสะปารามัตถปารามิโยปัญจมหาปาริจเกติโสจริยปัจฉิมปะเวกัปปวะกันติงจติงอภินิกรรมนังปัฏฐานาจริยังโพธิปัลลังเกมาราวิจยังสัพพัญญุตายานาปฏิเวทังนาวาโลกุตตะละธรรมเมหิสัพเพปิเมตุกะกุเนอวัจจิตวเวสาริยติสุปะการันตะเรสุติยามาลาติปะเรตังการุณโตอายะสัมมานันตเตโลวิยาการุญญาจิตังโอปัตตะเปตวะโกติสัตตสสะเสสุจักกาวาเรสุเทวตายัสสะนัมปติยัญจเวสาริยัมปุเรโรกามนุสสตุปิกาสัมพุตตันติวิธัมปะยังหิปมันตาราคาเวสีปาริตันตัมปนามะเอวัมเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวาสาวัตถิยังวิหารติเจตวันเนอนาถบินติกัสสะธารเมตะโกอัญญตาลาเทวตาภิกันตายารติยาภิกันตวันนาเกวลากัปปังเจตวันนาโอปัสสิตวเยนะภะคะวะตาเตโนปัสสังเกอุปสังฆามิตวะภะคะวันตังอภิวาทวะเอกามันตัง
งอัตตาสิเอกามันตังทิตาโคสาเทวตาภะกาวันตังคาถายาจะปะสิปะหุเทวามนุสสัจจมังกาลานิอาจินตยุงอากังขมานาโสดานังโพหิมังกาลามุตตมังอาเสวนาจะภาลานังปันติตานันจะเสวนาปุจจะปุจานิยานังเอตัมมังกาลามุตตมังปฏิรูปเทสาวาโสจะปุเปจะกตาปุญญาตาสัมมาปานิติจาเอตัมมังกาลามุตตมังภาหุสัจจัญจาสิปัญจวินัยโยจัตสุติกิโตสุปาสิตาจยาวาจาเอตัมมังกาลามุตตมังมาตาปิโตปัฏฐานังพุทธตารัสสะสังฆโหอานาปุราจักกัมมันตาเอตัมมังกาลามุตตมังทานัญจาธรรมจาริยาจยากกานัญจาสังฆโหอานาวัจจานิกัมมานิตัมมังกาลามุตตมังอาลาติวิรติปะปะมัจจปานาจะสัญญาโมอัปปะมาโตจะธัมเมสุเอตัมมังกาลามุตตมังกาลาโวจะนิวะโตจะสันตุติจะกตัญญูตากาเลนะธัมมัสสวานังเอตัมมังกาลามุตตมังอันติจะโสวัจจสัตตาสัมมานานันจะตัสสะนังกาเลนะธัมมัจจะกัจจาเอตัมมังกาลามุตตมังตะโพมาจาริยัญจาริยาสัจจานัตตัสสะนังนิพพานาสัจจิกิริยาจาเอตัมมังกาลามุตตมังพุทธัสสะโลกาธัมเมจิตตังยัสสนะกัมปะเตอะสุขังวิราชังเกมังเอตัมมังกาลามุตตมังเอตาดิสานิกัตวานาสัพพะธัมมาปาราชิตาสัพพะตาโสติกัจจันติตันเตสัมมังกาลามุตตมันติมหามังกาลาสุตายานิทัพพุทธานิสัมมากัตตานิภูมานิวายานิวันตาริเกสะเปวะพุทธสุมาณาภวันตุอาโตปิสังกัจจสุนันตุปาสิตังตัสสะมาหิพุทธานิสะเมตตาสัพเพเมตตังกโรธามนุสติยาปัจจายาติวาจารโตจารติเยปะลิงตัสสะมาหิเนรกัตตาปมัตตายังกินจีวิตังอิทาวาหุลังวาสเกสุวายังรัตนังปานิตังนาโนสมังอติตตากเตนะอิตัมปิพุทเทรัตนังปานิทังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเตหนตุกายังวิราคังอามาตังปานิตังนัสสะกัสสะกายมุนิสมัยโตนะเตนะธัมเมนะสัมมาทิกินเจตัมปิธัมเมทานังตังเอเตนะสัจเจนะโสวัตเตหนตุยามุตตะเตโตปาริวันนายีสุจิงสัมมาทิมานัญจาริกัญญามาอุสัมมาทินาเตนะสัมโมนาวิจจติธัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวัตเตหนตุเยปุกาลาตัสสะตังปัสสัตตาจัตตาริตาริโยคานิอุนติเตตักกินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตโสตินานิมหาปารานิตัมปิสังเกรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเตหนตุเยสุปายุตตามานาสัตตลาเอนานิกามิโนโคตมัสสะสนังนิเตปฏิปตาตังเบกายรัตถามุตตานิปุติงปุญจมานัยตัมปิสังเกรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเตหนตุยัตถินตะกิโลปัตตวิงสิโตสิยาจตุปิวะเตปิอาสัมปะคัมปิโยตตุปะมังสะปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอาเวจจปัสสติตัมปิสังเกรัตนังปานิตังเอเตสัจเจนะโกวัตเตหนตุเยอริยสัจจานิวิภาวายันติคัมปิราปัญเยนะสุเตสิตานิกิจจาเสเตอุเตปะปะตานาเตภวังอัตถมามาติยันเตตัมปิสังเกรัตนาปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตเตหนตุสหวัสสะทัสสนะสัมปทายาตายาสุธรรมาจาอิตาภวันติสักยาทิทิวิจิกินเกตัญจาสีรพัตังวาปิยตติกินเกรตุอาปะเยจาวิปโมโตจาติฐานาเนอาภะโภกตุงเอตัมปิสังเกรัตนาปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวั
ติโหนตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนาวาจายาตุเจตัสสาวาภะโพโสทัสสะปะทิวิญญาตายาภะปะตาติตาปัตตสาบุตายตัมปิสังเกระตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุวันนะปะกุมเบยถาภูสิตะเกกิมหานามาเสปะตมัสสมิงกิเมตตุปะมังธัมมวาราหะเดสเยนิพพานาคามิปาลมังอิตายาอิตัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุวโรวารัญโยวาระโตวาราหะโรอนุตตรังธัมมวารังหะเดสเยอิตัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนาวังนาติสัมภวังวิรัตจิตายาติเกภวะสามิงเตกินาวิจาวิลุลายจันตานิปันติติรายาทายัมปติโพอิตัมปิสังเกรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยานิตาภูตานิสัมมากัตตานิภูมานิวายานิวาอันตาริเกทัตถาคตังเทวมนุสสะปุจิตังพุทธังนามัสสะมาสุวัติโหนตุยานิตาภูตานิสัมมากัตตานิภูมานิวายานิวาอันตาริเกทัตถาคตังเทวมนุสสะปุจิตังธัมมังนามัสสะมาสุวัติโหนตุยานิตาภูตานิสัมมากัตตานิภูมานิวายานิวาอันตาริเกทัตถาคตังเทวมนุสสะปุจิตังสังฆานามัสสะมาสุวัติโหนตุรัตนาสุตายัสสานุภาวะโตยักขาเนวาทัสสินติภิกษุนังยัมเมเจวานุยุตชันโตรันตินทิวามาตันติโตสุขังสุปฏิสุตโตจัปปะปังกินเจนะปัสสติเอวามาเปตังปาริตันตัมปนามะเหการณิยัมมัตตากุสเลนะยันตังสันตังปะตังอภิสัมเมจัสสะโกจุจโสจุจโสวะจุจสามุตตุอนาติมานิสันตุสะโกจะสุปะโลจาปังกิโจจะสันลาอุกาวุติสันตินทาริโยจันนิปะโกจาปะกัมโปปุเรสุอานานุกิโตนะจักขุตามจาเรกินจิเยนะวิญโยปะเรอุปวัตยุงสุขิโนวะเกมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตันตาเยเกจิปนาอุตติตาสาวะตาวาราวานาวะเสสาริกาวะเยมันตาวะมัตติมารัสกานุกาตุราติตาวะเยจาติตาเยจตุเรวะสันติอวิตุเรภูตาวะสัมภเวสีวะสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตานัปโรปาราติภุเปตันาติมัจเจตากตาจินังกินเจบายาโรสนาปฏิกาสัญญาณยามัญญาสาทุกามิจยามตายตานิยมพุทธังอายุสะเอกพุทธมนุระเขวัมปิสัพพะอุเตสุมานาสัมภาวะเยอปาริมาณังเมตัญจสัพพะโลกัสสมิงมานาสัมภาวะเยอปาริมาณังอุตตังอโตจติริยัญจาสัมปตังอเวรังสัพพตังทิทัญจารังนิสินโนวาสยานโนวายาวะตัสสะวิกตามิโตเอตังสติงอติตยะพรหมเมตังวิหารังอิตมาโอติตินจานุปกัมมสิรวัตสะเนนะสัมปันโนกัมเมสุวินัยเกตังไนจตุกัปปะสยังปุณาเรติติการณิยเมตตาสุตตาสัพพะสีวิชาจตินังทิปมันตากตังวิยายนาเจติวิสังโฆลังเสสัญจปิปาริสยังอนาเกตามิสัพพตาสัพพตาสัพพปานิโนนิวาเรติปาริจันตัมปนามะเหวิรูปเกเมเมตังเมตังเอราปเตเมจัปยาปุเตเมเมตังกันนาโคตมะเกจาปะตะเกหิงเตเมตังนิปาตะเกเมมามังปะเตเมเมตังวาอุปะเตเมมามังอปาตะโกหิงสีมามังหิงสีนิปาตะโกมามังจตุปะโตหิงสีมามังสี
ทิภาโอ ปัตโตสัพเพสั สั ต ต ตา ตา สั สั พ พ เพ เพ ปา ปา นา นา สั สั พ พ เพ เพ พุ พุ ท ท ธา ธา จะ จะ เก เก วาว า ลา ลา สั สั พ พ เพ เพ ปั ปั ต ต ตา ตา รา รา นิ นิ ปั ปั ส ส สั สั น น ตุ ตุ มา มา กิ กิ น น จิ จิ ป ป ปะ ปะ ปะมาคัมมา อัปปะมาโนพุทโธอัปปะมาโนธัมโมอัปปะมาโนสังโฆปะมานาวันตานิสีนิงสัพพานิยาอิวิจิกาสัตตาปฏิอุณนานาปิสารภูโมสิกากาตาเมราคากาตาเมปริตาปฏิกัมมันตุพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังปาริตปุเรตตัมโพธิสัมปาเรนิพ ปัตตังโมรายโย โยนิยังเยนะสังวิตาละขังมหาสัตตังวะเนจาราจิระสังวายามันตา ปิ ปิ เนวาสกิโกกันิตุมปะมามันตเตอากาตังปริตันตัมปนามะเห โอเทตยัญจักกุมาเอกา รา รา ชา ชา ริ ริ ส ส ว ว ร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  โน โน ปั ปั ต ต ต วิ วิปปะโสตังตังนามาสามิอาริสวรรณังปัตตวิปปะสันตยาจากุตามิอาเล โมทิวสัง เยปรมานาเวทาโกสัพพะธรรมเม เม เต เต เม เม นะ นะ โม โม เต เต จั จั ม ม มั มั ง ง ปา ปา ลา ลา ยั ยั น น ตุ ตุ นา นา มา มา ตุ ตุ พุ พุ ท ท ธา ธา นั นั ง ง นา นา มา มา ตุ ตุ โพ โพ ธิ ธิ ญา ญา ณ ณ โม โม วิ วิ มุ มุ ต ต ตานังนะโม วิมุตติยาอิมังโสปาริตังกัตวโมโร รติเอสนาเปตยั ยั ญ ญ จั จั ก ก ขุ ขุมาเอการาชาริสวรรณโนปัตตวิปปะโสตังตังนามา สามีอา อ ริ ริ ส ส ว ว ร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  ณ ณังปัตตวิปปะสังทยาสากุตา ตาวิหาเรโมรติงเยปรมานาเว สากุสัพพะธรรมเมเต เตเมนะโมเตจัมมังปาลายันตุนามาตุพุทธานังนามาตุ โพธิญาณ นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติ ติยาอิมังโสปาริตังกัตวโมรจัส สมกัปปะยีติโมระปาริตายัสสานุสารเน เน นะ นะปิอันตาริเกปิปานิโนปฏิตานาติกัสสันติภูมิยัง วิยาสัพพตาสั สั พ พพุปัตตวาจลมหายกาโจรา ภิสัมปวา คานานานาจมุตานังปาริตั ตั น น ตั ตั ม ม ป ป นา นา มา มา เอ เอวัมเมสุ สุ ตั ตั ง ง เอ เอ ตั ตั ง ง สั สั ม ม มา มา ยั ยัง ง วะ วะ กาวา าว ส ส วั วั ต ต ติ ติ ยั ยัง ง วิ วิ หา หาร ร ติ ติ เจ เจ ต ต วั วัน น เน เน อา อา นา นา ตา ตา บิ บิ น น ติ ติ กั กั ส ส สา สารามิตระโขภะกวาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปะตันเตติเตภิกขุภะกวาโตปัญญาโสสมภะกวาเอตตะโวจาพุทธะปุปังภิกขเวเทวาสุรสังฆโม สมุปัญโยโออาโอชิอาตาโกภิกขเวสโกเทวา มินโตเท เท เว เว ตา ตาว วั วั ต ตถิงเตอามันเตจิสเจมานิสาเทวานัง สังฆามากะ นางอุปัชฌายาภายัง วาสัมปิ ปิตาตังวาโลมังโสวาโสตัสสะมิงสมัยทัจจกังโอโลกายาธรรมมังอิโภอุโลกายาทายังภาเวสติพยังวาสัมปิตาตังวาโลมังโสวาโสภะหิยิสติโนเจเมทัจจกังโอโล กายาทา อัตตาปัญจปฏิสัทเทวราชจาตจักขังโอโลกายาทาอัตตาปฏิสัยโวเทวราชจาตจักขังโอโลกายาตังยัมภเวสติปยังวาสัมปิตตัง วาโลมัง โสวาโสภะเยสจิโนเจปัญจปฏิสัทเทวราชจาตจักขังโอโลกายาทาอัตตาปารุณัสสะ เทวาราช สัจจกังโอโลกายาทะวารุณาสายิโวเทวราชจาตจักกังโอโลกายาตังยัมภเวสติพยังวาสัมปิตตังวาโสวาโสปะหิยิสจิโนเจวารุณาสะเทวราชจาตจักขังโอโลกายาทะอัตตาอิสานัสสะ เทวราช สัจจตจักขังโอโลกายาทาอิสานาสาหิโวเทวราชจตจักขังโอโลกายาตา ยัมปเวสติพยังวาสัมเปตตังวาโลมังโสวาว า โส โห ไป ใจยิสติติตังโกปานาภิกขเวสกัสสาวาเทวานามินตัสสะจักขังโอโลกายา ปัสสา ปฏิสาวาเทวราชจาตจักขังโอโลกายาตังวารุณาสวาเทวราชจาตจักขังโอโลกายาตัง สานัส เว วา เทวราชจาตจักขังโอโลกายาตังยัมภเวสติพยังวาสัมปิตตังวาโล โสวา โสปะหิยิตาปิโนปิปะหิยตากังกิสาเหตุสะโกหิปิกาเวเทวานามินโตอามิตาลาโก อามิตาโท
โสอาวิตาโมปิรุสัมเปอุตรสีปรายติอังจักโขภิกขเววังวัฏามินาเจตุมากังภิกขเว อรัญญคาตานัง วารุกามุราคาตานังวาสุญญาคลาคาตานังวาอุปัจจยาพยังวาสัมเปตตังวาโลมาสุวามะเมวาทัสสมิงสมาเยอนุสารยาทาอิติปิโสภะคะวา มาสัมพุทโธวิจ พุทโธ จาร วิ ณ ชาจารณะสัมปันโนสุ สุ ข ขโต วิ โล โล ก ก วิ วิ ทู ทู อ อ นุ นุ ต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  โล โล ปุ ปุ ริ ริ สา สา ธ ธ ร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  ม ม สารติสั สั ท ท ธา ธา เท เท วาว าม นุ นุ ษ ษ ย์ ย์ นั นั ง ง พุ พุ ท ท โธ โธ ภะ ภะ คะ คะ วะ วะ ติ ติ มะ มะ มั มั ง ง หิ หิ โว โว ปิ ปิ ก ก เว เว อ อ นุ นุ สา สา รั รั น น ตั ตั ง ง ยั ยั ม ม ปะ ปะ เว เว ส ส ติ ติปยังวาโล ตตังวาโลมังโสวาโสไปเยสั สั จ จ จิ จิ โน โน เจ เจ มั มั ง งอนุสารยาทาอัฏฐธรรมังอนุสารยาทาสวากาโต ภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอา อาากกา ลิ ลิ โก โก เอ เอ ปั ปั ส ส สิ สิ โก โก โอ โอ ปา ปา นา นา ยิ ยิ โก โก ปั ปั จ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 ตังเวทิตาโพวิญโย เอ เอ ติ ติ ธั ธั ม ม มั มั ง ง อิ อิ โว โว ปิ ปิ ก ก เว เว อ อ นุ นุ สารตังยัมปะเวสติพยังวาสัมเปตตังวาโลมังโสวาโสไปยิสติโนเจธัมมังอนุสารยาตาอาตาสังฆังอนุสา ยาทา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสายุคาเนอัตตาปุริสาภุคาลายสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยตะกินโยอันเจเร อนุตตรามปุญญาเกตังโลกัสสติสังฆังอิโวภิกขเวอนุสารันตังยัมปะเวสติพยังวาสัมเปตตังวาโลมังโสวาโส โส ไป ไปยิสัจจิตั ตั ง ง กิ กิ จา จาย ย ตุ ตุ ต ต ถา ถา ค ค ต โต โต หิ หิ ภิ ภิ ก ก ข ข เว เว อ อ ร ร หั หั ง ง สั สั ม ม มา มา สั สั ม ม พุ พุ ท ท โธ โธ วิ วิ ตา ตา ลา ลา โค โค วิ วิ ตา ตา โน นุ โส โส วิ วิ ตา ตา โม โม อา อา ภิ ภิ โร โร อา หะ จั จั ม ม ปิ ปิ อ อ นุ นุ ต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  ร ร ติ ติ อ อ ป ป รา รา ยิ ยิ ติ ติ อิ อิ ตา ตาม มา มา โว โว จา จา ภะคะวา วัตวานาสุกาโตอาตาปรังเอ สั ต ทธโวจาสัทธาอารัญเยโรคามูเลสัญญาคาเลวะภิกขเว อนุสาริธาผวมพุทธังพยังตุมหากาโน โน ติ ติ ยาย า โน นุ เจ เจ พุ พุ ท ท ธั ธั ง ง สั สั ล ล ลา ลายาทะโลกาเจตังลาลาสัพพังนาทะธรรมังสัลลายาทานิยานิกังสุเตติตังโนเจธัมมังนิยานิกังสุเตสิตังอัตถสังฆังสัลลายาทาปุญญเกตังอนุตตรังเอวัมพุทธังสรันตานัง ธัมมังสังคัญจาปิ พิก ก ขโววายังวาจัมปิตัตังวาโลมังโสวะสิทัจจคาปาลิตังนิติตังอ อ ปั ปั ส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  เน เน นะ นะ ทั ทั ส ส สะ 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 เน เน สา สา ธุ ธุ สั สั ม ม มา มา เต เต อา อา มา มา นุ นุ เส เส หิจันเตสัจจา ติปิตัสสนา มาอิสายาจะคุติยายันเดสิติมาวิโลปาริตันตัมปนามาเอ วิปัสสิสนามัตโตจักขุมันทัสสะสิริมัตโตสิกิสสปินามัตโตสัพพะพุทธานุกั กั ม ม ปิ ปิ โน โน เว เวสะพุทธานามาโต มันตัสสะ ตา สิ ปะ ริ จิ มัต โนนามัตเสนาปมาติโนโกนาคามานาสานามาตุพระมานาสาวุสิมา มา ตุ ตุ กั กั ส ส สะ สะ ปั ปั ส ส สา ส นา นา มา มา ตุ ตุวิปมุตตัสสะสัพพติอังกิราสัสสะนามาตุสักกายาพุทธัสสะสิ สิ ริ ริ มั มั ต ต โต โต โย โย อิ อิ มั มั ง งธัมมะเทสิสิสัพพะทุกขาปโนทนังเยจะปินิพุทธาโลเกยตาพุทธังวิปัส ติสุเต จนาภิสุนามาหันตาวิตาสารตาหิตังเทวามนุสสานังยังนามาสันติโคตมังวิจาจาสัมปันนังวินาสาร วิ ตั ตาง สารทังวิจาจารณาสัมปันนังพุทธังวัน ตา ตาม ะโคตมันติเอเตจันเยจะสัมพุทธาเนกาสัตตะโคตโยสพเพพุทธาสัมมา สัมมาสัพเพพุทธามหิติกาสัพเพตัสสะพระรูปเปตาวิสารันเตอุปาคตาสัพเพเตปฏินะโมตัมมัง สิ สิ หา หา นา นา ทั ทั ง ง นา นา ทั ทั น น เต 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 ปริสัจโจวิสารธาปัมมาจักขังภวเตติอัง เกอ ปฏิวัติยังอเป ตั ตัว ว พุ พุ ท ท ธ ธ ธร ธ ร ร ม ร เม เม อัตตารัสเยนายกาตวัติสารคโนเปตัส
ยุพยัญชนะพยามายามาปพยานะปภาสเปเตมุนีกุญจลาพุทธาสเปโนเอเตเตกินาสวาสินามหาปลามหาเตชะมหาปัญญามหาปลามหาการุณิกาติลาสเปสานังสุขาวาดิปานาถาปฏิทัจจตนาเนนะจัปปานินังกติมันโตมาสาสาสารณะเตติโนตเทวกัสสะโลกัสสะสเปเตภรายนาเตสังกิสลาปเนวันตามิปริสุทธเมวัจจสามนัสสะเจวะวันตาเมเตตถาคเตสยเนสทานเนคามาเนจะปิสัพพะทาตถาสุเขนาราคันตุพุทธสันติกราตุวังเตหิตวังนิโตสันโตมุตโตสัพพะเยนะจะสัพพะโลกาวินิโมโตสัพพะสันตาภวสิโตสัพพะเวรามาติกันโตนิพุตโตจัตุวังภวสัพพิติโยวิวัจจันโตสัพพะโลกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายโกภวะอภิวาทนาสิริจันนิจังวุธาปจายโนจัตตาโนธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังปาลังเตสังสันเจสีเลนะขันติเมตตาจาภะเลนะจเตปิตุเมอนุลกันตุอโลกายนะปุริมัตสมิสังฆเนเรรัสสะกุริมารัสสะโลกานาเมนะภาสิสังฆปัฏฐายมหาเตสังปาริตันตัมมนามเหยะโตหังปักขินิอาริยายะจติยาจโตนาวิจานามิสันจิจาปานังชีวิตาวโรเปตเตนะสัจเจนะโสติเตโอนโตโสติจะบทจังโกสติสังฆาโตธรรมานังวิจโยตัถาวิริยมปิติปัสสติโพจังกาจะตัถาปะเรสัมมาทุเปกาบทจังกาสัตเตเตสัพพะทัสสีนามุนีนาสัมมาทัคคาตาภาวิตาภาโอลิกาตาสังวัตันติอภิญญายานิพพานายาโพธิยาเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเตโอนตุสัพพะไตกัสสะมิงสัมมาเยนะโตโมกขัลลานังจักกัสสะปังกิราอิเตติสวะพุทธังเกสัตตเตสยิเตจะตังอาวินันติตัวโลกามุจิงสุตังกเนเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพะไตกาธาธรรมราชาภิเกรัญเยนะวิปิริโตจุนทเตเรนะตัญเยวะปนาเปตวานาสารลังจาปาตธรรมวุฒาสิธานาโสเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพะตาอาเอนะเตจาปานาตินันนัมปิมะเอสินังมะกาตะกิเลสาวะปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพะทายันทุนิมิตังอวมังคลัญญโยจามนาโพสะคุณาสะสะโตปะปะหาหุนุสุปินาคันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคารัญจโยจามานาโพนัสสะสะโตปะปะหาหุนุสุปินาคันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคารัญจโยจามานาโพนัสสะสะโตปะปะหาหุนุสุปินาคันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุมหาการุณิโกนะโตหิตายาสัพพปานินาโพเรตวะปารามิสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมะเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตจยามังคลังจยันโตโพธิยามุเลสักกายานังทิวัตโนเอวังตังวิจโยหิจยจุจยามังคเลอปาราจิตาพลังเกสิเสปะวิปุคเลอวิเสเกสัพพุทธานาคัปปะโตปัมมุตติสุนักตังสุมังคลังสุปปะตังโสเดตังสุขโนสมโมโนโตจะสุเยตังรามาจาริสุปะตะกินังกายกัมมังวาจากัมมังปะตะกินังปะตะกินังมโนกัมมังปณิติเตปะตะกินังปะตะกินานิกัตวานาลปันตเตปะตะกิเนโสอั
ตาลโตสุขิโตวิรุลลาโหพุทธศาส เนอโลโกสุขิ โตหิสาสะเปหิยติปิสาตาลตาสุขิตาวิรุลลาพุทธศาสเนหโร กสุขิตาโหหิสาสะเป เปยติปิเตอัตลตาสุขิตาวิรุลลาพุทธศาสเนหโรกา สุขิตาโหตัสสะสัพเพยติปิ นัตติเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัจ เจนะโหตุเต เจยมังกาลังนัตติเมสารนัง อัญญังธัมโมเมสารนังวารังเอเต เต นะ นะสัจจวัจเจนะโหตุเตเจยมังกาลังนัตติเมสารนังอัญญัง สังโฆเมสารนังวารังเอเตนะสัจจวัจ เจนะโหตุเตเจยมังกาลังอินจิรัตตานังโลเกวินจติวิเวตังปุตโตรัตตานัง พุทธสัมมานาเต อิตัสสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตตานังโลเกวินจติวิเวตังปุตโตรัตตานัง ธรรมะสัมมานาเตตัสสมาโสติภวันตุเตยัง กินจิรัตตานังโลเกวินจติวิเวตังปุตโตรัตตานัง สังฆสัมมานาเตตัสสมาโส สุติภวันตุเตหิริโอตตปปสัมปันนาสุขธรรมะสัมมาอิตาสันโต สัพพุริสาโล โลเกเทวะธรรมเทวุจเรสันติปะกาปัตตานา สติปัฏฐาวัญจนาตาเปตา นิกันตาจัตตาเวตาปฏิกรรมาชายาสนากตาพุทธเจตวามาลัง สวาหานัง จตุสัจจังมัตตาราสังเยปิวิสุนาราสัพพะตันนังการาตโยพุทธาตเวสตินา จักสัพ เปปฏิติตาเมหังมัตตะเกเตมุนิสาลาสิเสปฏิติโตเมหังพุทโตธัมโมทวิโลจเน สังฆปันเดน ติโตเมหังปุเรสัพพะกุณกโรอัตตเยเมอนุรุตโธสเร พุทธจันทเกเน โกตัญโยเปติปักกะสมิงโมกัลลาโนจาวามักเกตักกิเนสาวะเนไมหังอาสุงอนันดาลาหุลากัสสะโป จัมมหานาโม โมอุปาสุงวามาโสตะเกเกสันเตปิติปักกะสมิสุริโยวะปะปังกะโลนิสินโนสิ สิ ริ ริสัมปันโนโสเปโตโมเนปงกะโว กุมารกัสสะโปเทโรมาเอจิตรวาตะโกโสไมหังวาตาเนนิจังปฏิทาสิกุณากาโลปุณโนอังคุลิมาโล จะอุปาลีนันดา ตาสีวาลีอิเมปัญจมาอาเตลานาลาเตติลากามามาเสสาสิติมาอาเตลา จิตตวันตา จิโนลาสาสลันตาสีลาเตเจนะอังกามังเกสุสันติตารัตตานังโปราโตอาสิตักกิเนเมตตาสุตตะกังดัจจกัง ปัสสะโตอาเสวะ วาเมอังคุลิมาลกังขันธโมระปาริตัญจาตานาติยสุตตะกังอากาเสสตานังอาสิเสสะปะกาลาสันติตาจินานา บาลสังโยเต เตตัมมะปะกาลาลังกเตวะสัตโตเมสักกัจเจนะสัมมาสัมพุทธปัญจเรวตาอิตาอิตาจตาบาเอรัจจตุปัตตวา อาเสสะเวนายั ยายันโตอนันตกุณาเตสะสะจินะปัญจรมัญจเมวิอาลันตังไมตาเรสัตตาปาเรนตุมังสเปเตมา โกเรสาสะบา อิเจวะเมกะโตระโกสุระโกพุทธานุภาเวนะจิตตุปัตตโวธัมมานุ ภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุ นุภาเวนะจิตตันตรายโยจารามิธัมมานุภาวะปาริโตติจยปัญจารปันนารสกตานิ เดตา อัตติอุณสาวิจโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตาอิตัตตายะตุงตุงกันนาอิเทวะเทวะเรวะเจระจตันเดอะ มโนเสหิภาวะ วะเกวายะเกนะเกวิเสอุเตอากาลมาลาเนนะจะสัพพัสสมมามาลานามุตโตตะเปตวะกาลมาเลตัง ตัสเสวะอนุ นุภาเวนะอุนตุเดโวสุกิสัตตาสุตตาสีลังสัมมาตายะธัมมังสุจาริตังจาเร ตัสเสวะอนุภาเวนะหุน ตุเดโวสุกิสัตตาลิกิตังจิตติตังปูจังดารานัง วาจันนังกะรง ปาเรสังเรสานังสุตตวตัสสายุ ปวัตเต ติเตสักกัตวพุทธารัตตานังโอสาตังอุตตมังวารัง เหตังเดวามนุสานังพุทธเตเจนะโสเดนันนาสันโตปัตตวาสัพเพ ปยาอุปัสสมเมตุเตสักกัตวสังการตตานัง โอสัตถังโอตัมมังวาลัง อาหุนายยังปาหุนายยังสังกัตเตเจนะโสเตนันนัสสันโตปัต ตวาสัมเพโรกา อาอุปัสสมเมตุเตจัจจังเทวามนุสานังกักกุตังติติกังลาสังอัมเมลังลาวันนันเจวะสัพพะวายาเทเวนะ สันโตเอก กัตถาวิติจตุปัญจชะจัตตาทินา
นังตัตตายาวะทุกขาวินัสสันตุชีวิตานังตัตันตุเตชีวิตานังตัตันตัสสา อายุวันนังสุขั ขั ง งปาลังชีวิตานานุภาเวนะอุนตุเตโวสุขิสัตตาชีวิตานังจโยตตัวโอสัตตังอุตตมังวารัง สาเลรังทุกขัง นาเสติเปจัจจังดานามุตตามังตัสสะมะการายะกัลลายานังนิจจายังสัมปารายานังปุญญานิปาลาโล กัสสมิงปะเดดาหนติ ปานินาอิมินาชีวิตาเนนะตุ ตุ มัง มา กั กั ง ง เก เก่ง ง บะเวสันเต ติกายุกาสัตตาอุนโตสุกิตาอุนโตสัพพะตาโยโสตตาติสักกัจจังศีลาวันเตสุตาติสุ นางวาลังดาตัวชีวิตานังมหาปาลังเอวังมเหตเตกาเอสายาเดดังบุญญาสัมป ปัต ดา ตาสมาธิราปะสังสันติปันติตากาตาปุญญาตันติอัตติอุณนาสาวิ จโยเนติโต อัตติโลเกศีลกุณโนสัจจังโสจยานุตตายาเตนะ สัจเจนากาหาเมสัจจ กิริยามนุตตารังอาวจิตวธรรมบาลังสาริตวบุปเกจิเน สัจจะปะลามาวัสสยาสัจจะมากาสหังสันเทปะกาอปัตตันดาสันเทปันดาอวัจจนามาตาปิตา จันนิกันตาจตาเวตาปฏิกามาสาสัจเจกเตไมหังมหาปัจจาริโตสิงเก วะเจสิโสลัสสาการิสาเนโอตระกังปะตวายถาสิกขิสัจเจสัมโมนาเดสัมเมสัจจะปารเมเต โยโสภะกวาสัมมาติงสัพพารมิโยปุเรตัวสัพพะกิเลส เสพันจิตวานุตตารสัมมาสัมปติงอภิสัมพุทโธเทวานามาติเทโวสักกานามาติสกโกพระมนามาติพระมโลกนาโทสกายาภะกวันติหิสักกาลาหิภะกวาติลัตตนาโมโสภะกวาอิติปิอาระหังวัตโสภะกวาอะระหันตังสรณังกัจฉามิอะระหันตังศิรสานามามิปัฏฐโมวชิรภะกาโลโยโสภะกวาอิติปิสัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทโธวัตโสภะกวาสัมมาสัมพุทธังสรณังกัจฉามิสัมมาสัมพุทธังศิรสานามามิทุติโยวชิรภะกาโลโสภะกวาอิติปิวิจาจารณะสัมปันโนวิจาจารณะสัมปันโนวัตโสภะกวาวิจาจารณะสัมปันนังสารนังกัจจามิวิจาจารณะสัมปันนังศิรสานามามิตติโยวชิรภะกาโลโสภะกวาอิติปิสุขโตวัตโสภะกวาสุขตังสารนังกัจจามิสุขตังศิรสานามามิจตุโตวชิรภะกาโลโสภะกวาอิติปิโลกาวิทูโลกาเวทวัตโสภะกวาโลกาเวทุสารนังกัจจามิโลกาวิทุศิรสานามามิปัญจโมวชิระภะกาโลโสภะกวาอิติปิอนุตตโรวัตโสภะกวาอนุตตรังสารนังกัจจามิอนุตตรังศิรสานามามิสัทโธวชิระภะกาโลโสภะกวาอิติปิปุริสธรรมสารติปุริสธรรมสารติวัตโสภะกวาปุริสธรรมสารติสารนังกัจจามิปุริสธรรมสารติศิรสานามามิสัตตโมวชิระภะกาโลโสภะกวาอิติปิสัตตเทวานังสัตตเทวามนุสานังวัตโสภะกวาสัตตเทวามนุสานังสรนังกัจฉามิสัตตานังเทวามนุสานังศิรสานามามิอัตตโมวชิระภะกาโลโสภะกวาอิติปิพุทโธวัตโสภะกวาพุทธังสรนังกัจฉามิพุทธังศิรสานามามินาวโมวชิระภะกาโลโสภะกวาอิติปิภะกวาวัตโสภะกวาภะกวันตังสรนังกัจจามิภะกวันตังศิรสานามามิตัสสะโมวชิระภะกาโลโสภะกวาอิติปิวัตตังสรนังกัจจามิวัตตังศิรสานามังจยะภะการังนิติตัง สิริติติมาติเตจจยสิทธิมาเหติมหาคุณปริมิตาปุญญาธิการสัสสะปันตรายานิวารณะสัมมัตตสัพพะกวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัววัสสัมมาปุริสลักขณานุภาเวนะสิทายานุภายัญจนานุภาเวนะทุตตรัสสะตัมมังการานุภาเวนะจปนารังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปรามิ
ตานุภาเวนะตั ตั ส ส สะ สะ อุ อุ ป ป ปา ปารมิตานุภาเวนะตัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุ ภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆา ภาเวนะเตจานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพาลานุภาเวนะยายะธรรมานุ ภาเวนะจตุ ตุ ร รา สิ สิ ท ท ธิ ธิ ส สหัสธรรมขันธานุภาเวนะนาวโลกุตระธรรมานุภาเวนะอัตถังกิกรรมกานุ ภาเวนะ อัตตสัมมาปัตติยานุภาเวนะจารปิญญานุภาเวนะจตุสัจจายานานุภาเวนะตัสสะภารายานานุภาเวนะสัพพัญญุตตายานานุ ภาเวนะ เมตตากรุณามุติตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปาริตานุภาเวนะรัตนัตยสารนานุ ภาเวนะ ตุยังสัพพโรกสุกุปัตตวะทุกขโทมานาสุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายา วินาสันโตสัพพะสังกัปปะตุยังสเมจั จั น น ตุ ตุติกายุกาตุยังโอตุสัตตวัจจจีเวนะสัมมังกิโกตุสัพพตากาสัพพปตาวนะภูมิขังกาม หาสมุทา อารักขกะเทวตาสตาตุเมอนุรักขันโตสุโขพุทธานังอุปาโทสุขัสสะธรรมเท สนาสุขสั สั ง ง ฆ กัสสะสัมมากิสัมมาการนังตะโปสุโขกติโยเสโตจเนตัสสมิเยโกตปฏิจายโนวิจจารณะ สัมปันโนโสเส เส โต โตเทวามนุเสเทวตปฏิอติโจรติมาปฏิจันติมาสนัตโตกติโยตปฏิจายตปฏิพระมโน ปัตตสัพพะมโห ตังโคโตตปฏิเตสันอาโรกัญญาปารมาลาสันตุติปรมังบานังวิสาสะปารมา ยาเต นิพพานังปรมังสุขัง วันตาน้อยครับ วันตามิพันเต สัพพังอาปาลาทังคัมมะทาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมตาพังสามินาตังปุญญังไวหังตาตาพังสาธุสาธุอนุโมตามิ พระสงฆ์จำนวน29 รูปได้เจริญพุทธมนต์เป็นที่เรียบร้อย ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งก็จบไป แล้วก็พระสงฆ์มหาเถระจำนวน4 รูปได้นั่งปลุกอธิษฐานจิตช่วงนี้ก็ขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์มหาเถระ4 รูปได้ปะพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่วัตถุมงคลและโปรยข้าวตอกดอกไม้ที่วัตถุมงคลต่างๆขอนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้เจริญชัยมงคลคาถาขอกราบนิมนต์ครับจยันโตโพธิยาโมเลสักกายานังนันเทวัตเอวังตวังวิจัยโยโหหิจยจุ โสจยมังกาเลอปาราชิตาบัลลังเกสิเสปาดาเวโปคาเลอภิเสปะโมทานังอาคาปะโตปะโมทาเตโสนาการตังสุมังกาลังสุปะปะตังโสโหเตตังโสกันโดสมบโนโตจาโสเยตังพระมาจาริสุปาทัก กีนังกาก าย ยกรรมังวาจากรรมังปาทาเกนังปาทาเกนังมโน โน ก กั ร ม ร มั มั ง ง ปา ปา นิ เน ติเต ปา ปัต ทา ตะ เก กิ นา นา ปาทาเกนาเนกัต ตวานาลาพันตเตปาทากิเน สาธุสาธุสาธุเชิญครอบครัวของคุณพ่อธีรพงศ์คุณแม่ศรีจันทร์บุรานิธีได้เข้าไปรับน้ำพระพุทธมนต์จากพระมหาเถระทั้ง4 รูปในราชวัตรก็ขอเจริญพรในเวลานี้ทุกคนเลย5 ท่านคุณพ่อธีรพงศ์คุณแม่ศรีจันทร์บุรานิธีคุณพิญญาภักดิ์บุรานิธีคุณอภิรดีบุรานิธีคุณกิติพงศ์บุรานิธีและคุณสมศรี
ชัยสุริยะเทพกุลได้รับน้ำพระพุทธมนต์จากครูบาอาจารย์ขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์มหาเถระทั้ง4 รูปได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลกับคณะเจ้าภาพวันนี้ได้มาอนุโมทนาในพิธีพุทธาภิเษกองค์พระประธานในศาลาที่พักสงฆ์เหล่ามนทาทิพย์ในนามตัวแทนของคุณแม่พรทิพย์โรตการขออนุโมทนาด้วยเอาศรัทธาท่านไหนที่จะกลเข้าติบก็เกียมตั๋วกำเดียวช่วงพักก็ดังไฟตั้งหม้อพระสงฆ์เปิ้นจะได้เตดธรรม3 กันก็กวนเข้าไปลงไปเลยกันเดโยมเปิ้นจะไปกวนเข้าตัวลงไปเลยท่านที่มีหน้าที่ที่จะกวนเข้าติบลงไปดังไฟตั้งหม้อไว้เดี๋ยวคณะเจ้าภาพเปิ้นฮับปอนแล้วเปิ้นจะลงไปใส่ส่วนประกอบต่างๆขอป้อใจายป้อใจายมายกเอาน้ำผึ้งก็ดีถั่วก็ดีข้าวก็ดีที่ในราชวัตรนี่ยกออกไปได้ก้อยๆไปเนอะสัก2-3 คนก้อยยกไปเอาไปที่ราชวัตรที่หลังศาลาที่เปิ้นกลเข้าติบก้อยยกไปยกไปเลยเกียมเนอะก็เดี๋ยวเจ้าภาพเปิ้นจะเข้าประเคนโยมได้ประเคนพระมหาเถระทั้ง4 รูปเลยท่านวันใหม่ท่านสมชาติแนะนำโยมตัวกันเข้าไปแนะนำโยมตัวยกออกมาเลยป่ะยกออกมาเลยมันต้องถามมาอย่างกันในฮั่นยกมาเลยไปเจรจากันตั้งนอกพุ่น ยกไปทันทีไม่ต้องเจรจาอย่างยกไปคนหนุ่มๆเข้ามายกช่วยกันช่วยกันยกไปโยมประเคนเลยนะประเคนพระมหาเถระทั้ง4 รูปเลยประเคนทายธรรมครอบครัวบุราณิธีได้ประเคนพร้อมกันเลยทั้ง4 รูปครูบาอาจารย์ทั้ง4 รูปเจริญพรเชิญโยมประเคนทั้ง4 รูปเลยที่เหลือก็ญาติโยมบ้านเฮาเข้าประเคนเนอะอาตมาจะอ่านชื่อแล้วก็ลูกมาเกณฑ์แล้วก็ไปนั่งที่เก่าดังต่อไปนี้พระสงฆ์รูปที่1พ่อหลวงเชษฐ์ปงชัยพ่อหลวงทรงอินตาเปียนางสาวจันฟองจันจีพ่อจรัสตันแก้วพ่อเกียรติศักดิ์กันธรรมพ่อวิโรธอินทนนท์นายสมชายหล่อเนตรพ่อสำเริงตุ้ยล่าพ่ออินสอนเตจสาพ่อสงวนตะเสาพ่อทรัพย์คำเซ็ตพ่อจันกันทวงศ์ร้อยตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปียป่อนิรันดร์คำล่าป่อตาลจันเปงป่อแก้วสาวป่อสุขใจกันทวงศ์นางบุญทองอุทัยผลแม่ทองพิมพ์กันธรรมป่อสมตันแก้วนางสาวสุขแก้วอุทัยผลนางประนอมอุทัยผลและนางพัชรินตันเสียงเจริญพรที่เหลือนั่นอยู่ใกล้ไหนก็เกณฑ์ที่หั่นเลยโยมเข้ามาเลยไวๆทำเวลาถ้ามีภัยก็พ่อหลวงชัยพ่อหลวงปงพ่อหลวงปงวะ พ่อหลวงเชษฐ์เกณฑ์ไปเลยเกณฑ์ลวดไปเลยเกณฑ์แล้วก็ไปนั่งที่เก่าเกณฑ์ไปเกณฑ์แล้วก็ลุกไปนั่งที่เก่าต่อไปเลยไปเกณฑ์ไปเกณฑ์แล้วก็ไปนั่งที่เดิมอยู่ใกล้ไหนก็ไปเกณฑ์ที่หั่นเลยเนอ
อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุไปเข็นเรียบร้อยก็นั่งที่เก่าศรัทธาเฮานั่งที่เดิมจะได้ฮับปอนเข็นแล้วก็นั่งที่เก่าก่อนไปเข็นเรียบร้อยแล้วก็ตั้งอกตั้งใจเตรียมตรวจน้ำฮับปอนเนอะองค์เทศก็มาแล้วทยอยมาต่อจากนี้ก็เป็นการเทศแถมสามกันนะมีการเทศแถมสามผูกสามกันด้วยกันมีปฐมสมโพธิกับท่านพระธิการสมชายธรรมทินโนพุทธาภิเษกท่านพระครูสถิตสารคุณธรรมจักรท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์คณะเจ้าภาพได้ประเคนเรียบร้อยแล้วญาติโยมก็ประเคนเรียบร้อยแล้วก็เชิญนั่งที่พักรับรองเดิมเชิญศรัทธาเฮาตั้งหลายตั้งอกตั้งใจเจ้าหน้าที่ขอไมค์ไปเรียบร้อยขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูอินทยานรังสีหลวงพ่อได้ตั้งยะถาศรัทธาเฮาเกียมตั้งใจฮับปอนเนอะตั้งอกตั้งใจเกียมฮับปอนตรวจน้ำรับพรนะทุกคนทุกท่านอนุโมทนาบุญด้วยกันติโยเววันจันโตสัมภโรโควินาเตภวัตวันตรายโยเตกายุโกภวสัพเพติโยเววันปโรโคเวนัสตุมาวันตรายโยสุขิเทกายุโกภวสัมเพติโยจันโตสัมภโรโคเวนัสเตภวัตวันตรายโยโยโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุนตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัมปะธัมมานุภาเวนัสสัมปะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังกรัตนังตินนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิทธิสัสสะธัมมัคขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะจินนาสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรกาสัพเพเตพยาสัพเพเตลายาสัพเพเตอุปัตตวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาศ
จัน ตุอายุวัตตะโกธนวัตตะโกสิริวัตตะโกย ยัส ส วัต ตะโกภาลวัตตะโกวันนาวัต ตะโก สุ สุ ข ข วั วั ต ต ตะโกโหตุสัพพะทาทุกขโรคภัยยา เวราโสกาสัตตุจุปัฏฐ ภวะอเนกาอันตาราย า ปิวินัสสันตุจเตสัสสะจยเศรษฐิ ตนัง ลาภังโสธิภาคยังสุขัง พลัง สิริอายุจาวันโนจะโอ กัง โอทิจยสวาสตวัน สา จะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต ภวตุสัพ ปะมังกาลังรักกันตุสัพพะเทวะ ตา สัพพะอุนทานุภาเวนัสสทธา สุทธิภวันตุเต ภวตุสัพพะมังคาลัง ลัก กันตุสัพพะเทวตาสัพ พระธรรมานุ ภาเวนัสสทธาสุทธิภวัน ตุเต ภวตุสัพพะมังคาลัง ลักขันตุสัพพะเทว วัต ตา ตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสสทธาสุทธิภวันตุเต สาธุสาธุสาธุเชิญญาติโยมคณะเจ้าภาพได้กราบลาพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ จบพิธีช่วงแรกก็อนุโมทนาทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพสถาบันเฮาอยู่ก่อนเด้อจะเตะทำแถม3ผูก3กันแล้วยังมีสวดเบิกแถมคืนหุ่งเต้าแจ้งสถาบันเฮานะอันนี้เจ้าภาพเปิ้นจะปิกก่อนตอนนี้นะฮะศรัทธาสาธุชนญาติโยมเดี๋ยวพี่น้องบ้านเฮาเปิ้นก็จะปิกก่อนศรัทธาบ้านเฮาอยู่กันเด้อวันนี้นะเป็นวันคืนต้นรุ่งอีกก็แล้วกันเด้อบอกไฟก็กำลังแข่งขันกันบอกไฟดอกขอบคุณท่านเจ้าภาพเด้อ
ที่ได้เข้ามาฮะโชเฟอร์หลวงพ่อเด้อโชเฟอร์หลวงพ่อวัดพระธาตุโขงขาวแล้วก็หลายรูปนะพระมหาเถระที่เดินไกลไม่ค่อยไหวเอารถมาเทียบหน้าศาลาเลยสำหรับพระคุณเจ้าช่วงนี้ก็ตังรถโชเฟอร์เนอะขยับขยื่นเคลื่อนมาเลยครับอายุวันโนสุขังพลังนะหลวงปู่เพิ่นได้ครับมีเมตตาประธานสงฆ์เมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูอินทยานรังสี84ล้านเด้อหลวงปู่เขานะดูพุทธโรบอกไฟงามก็คืนหุ้งเด้อวันนี้นะเดิมพันบนงามรางวัลที่1 5,000 4,000 3,000ชมเชยมี2รางวัลละ 1,000 บาทรถมาเทียบเลยเน้อกโยมวัดพุทธนิมิตรมาเลยเลื่อนเข้ามาเลยวัดพุทธนิมิตรแล้วก็หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่วางโอ้วันนี้นี่ศรัทธาญาติโยมจะไปละกันเด้อเพื่อกำลังกวนเข้าติ๊บกวนเข้ามัตตุปายาตตอนนี้สี่ห้างมาได้ มาเหมือนกลางวันเนาะฟังปิกเนอร์พระหลวงทรงก่อนนะท่านมาหามานั่งด้วยกันนี้จะได้ก็ขออภัยกับพี่น้องตามใกล้วัดด้วยเนอะอาจจะมีเสียงดังเล็ดลอดไปพ่องนะโพสเอาคืนเดียวบ่ได้เนาะเจ้าภาพปนอุตสาห์พุ่นลุกจากกรุงเทพพุ่นมาเนาะอันนี้ในเมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์จะปิกก่อนโอ้สวดมนต์ตันนี่บ่ใจบ่หายบ่ดีเนอะเป็นชั่วโมงนะชั่วโมงเกินก่อนแล้วก็พระมหาเถระเปิ้นนั่งอธิษฐานจิตนั่งปกนี่ไม่ขยับขยื่นเลยนะเปิ้นนั่งจึงอยู่หันน่ะสถานรับตาเจริญจิตตภาวนาศักดิ์สิทธิ์จริงๆงานวันนี้แล้วก็โดยเฉพาะองค์สวดทุกรูปทุกตนทุกองค์ด้วยเนาะตังหลับปูนเชียงใหม่โดยสเก็ตโดยเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์แล้วก็ประธานในการเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีเดี๋ยวก่อนเนอเคลียร์พื้นที่ก่อนวันนี้ทำผูกแลกปฐมสมโภชโดยการเทศนาธรรมอาจารย์พระครูท่านพระอธิการสมชัยธรรมทิโนท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดไร่พัฒนารามอำเภอดอยหล่อเขาเนี่ยนะจะได้แสดงธรรมเป็นผูกแรกผูกต้นสองนั้นทำพุทธาภิเษกเทศนาโดยท่านพระครูสัทธิสรคุณเจ้าคณะตำบลน้ำดิบเจ้าวาดวัดหนองผาขาวไหลปิงบุญเนอฝั่งป่าซางโอ้บอกไฟก็เล้าใจเนอะโอ้ตังกวนเขาติ๊บก็ควันขโมงเลยก้อยจะไปเสียบันแฮมไฟเนอะ แล้วก็ทำผูกต้น3ทำมาจากกับปวัตนสูตรได้รับความเมตตาจากท่านพระครูกัลยาณปราโมทนะเจ้าวัดม่อนห้วยแก้วซึ่งเปิ้นก็นอนเนื้อเชื้อไขบ้านเฮาเนี่ยเนอะไว้สาเนอะหลวงพ่อครับ อาจารย์พระครูสถาพรพัฒนรังสีผู้หมวดไรเนอร์ผู้หมวดโชคดีนะครับโชเฟอร์สารถีคนขับรถ
เอาทยอยมาเลยนะสำหรับรถครูบาอาจารย์ขอบคุณในเมตตาธรรมครูบาอาจารย์ทางดอยสะเก็ดด้วยเนอร์เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะทางฝั่งทางดอยสะเก็ดอันนี้ก็เป็นนักพูดนักเทศโดยเจ้าพิธีกรนะฮะสำหรับท่านเลขาเจ้ารองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวลำเลียงมาเนาะศรัทธาในเมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์พระมหาเถระนะขอกราบขอบคุณในเมตตาที่ท่านนั้นได้โปรดเมตตาเสียสละเวลารับเวลาจำวัดของท่านแท้ๆยังมีเปิ้นมีเมตตาธรรมสูงเนาะเนี่ยศรัทธาญาโยมสวดมนต์ตันเนี่ยมันแจ่มหายมันดีนะโตเปิ้นสวดมนต์ตันแปลว่าสวดมนต์เต็มสวดมนต์เต็มหมายความว่าเอาเต็มสูตรไปเลยจัดหนักเลยเนี่ยบัดตัดตอนทั้งใดเลยโอ้ตังครูบาอาจารย์เพราะก็สวดเก่งอันที่ไหนตัวลุงได้ตัวต้องก็สวดเลยไปถ้าบัดได้ก็เขาก็ด่าเหี้ยนะมันอ่านได้เพิ่นบัดตันเลยโอ้อันนี้เป็นสังฆกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์นะครูบาอาจารย์ได้อธิษฐานจิตนั่งปกปุกเสกอบรมสมโพธิยังบัดเสร็จเนอะแล้วไปช่วงนึ่งก่อนยังไม่สมบูรณ์เดี๋ยวจะมีเทศธรรมแถม3 กันเทศธรรมแล้วก็จะมีสวดเบิกจากวัดพระธาตุสีจอมทองกวนเขาติบดีกวนแล้วนะแล้วเมื่อเจ้าตีสี่นี่เขาก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์เบิกเนตรไข่ตาพระเจ้าเป็นเสร็จพิธีบักเกิน7 โมงเนอะวันพุธบักเกิน7 โมงภาษาอาจารย์นะครับเนอะภาษาครับครับโอ้ขอบคุณเนอะเมตตาธรรมครูบาอาจารย์ท่านเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ปั๊มก็ได้คณะสงฆ์เนาะได้เมตตาเดินทางมาแล้วการถ่ายทอดนะวันพรุ่งนี้นะสดาเนอะรายการตุลุงคงจะตัดออกไปเพราะว่าเปิ้นจะถ่ายทอดในวันพรุ่งนี้เนาะขอบอกประกาศณที่นี้ว่าวันพรุ่งนี้กิจกรรมยกวัดมาบ้านของงดก่อนนึกเพราะว่าเปิ้นจะถ่ายทอดในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ตี 4ไปนะตอนนี้คณะเจ้าภาพใหญ่เด้อเจริญพรท่านเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยจะได้เป็นที่สมบูรณ์พรุ่งนี้ตอนเช้าท่านก็จะมาอีกเนาะศรัทธาญาติโยมตอนนี้เคลียร์พื้นที่ทางในครับผม นิพพานังเยนะกะลังลัมมังเยนะคาราใจยังปันติโตตังโนมังคังอุทิสิตุงธรรมมุตตมังปะจังอาราธนังกะโลมาอุโตเมนะโทขอเอาผ้าพุทโธเลยโตเป็นที่จังตนเป็นที่กังกาวไว้ปุงโมปาปะธรรมเป็นลานุเวนกรรมขอจะได้เป็นนิวรณ์ธรรมอันมามัวดามืดนาสาวกุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เจ้าโปรดได้คุณนาหนึ่งถ้าลาฟังลาฟังลาถ้าตั้งหลายเฮ้ยในค่ำคืนเดียวนี้อาตมามนน้อยก่อนได้รับนอนิมนต์มนต์ได้มาโปรดเมตตาเดเตสนาธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนแลเดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะหังวันตามิเสลาสาพุทธกุณังธัมมากุณังสังฆกุณังมังคละมุตตะมังเอโสโนสัทธาคาโตโลกานุกัมปังอุปาทายะเอโสภะคะวาอันว่าสัพพัญโยปะพุทธเจ้าตนนั้นประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าโลกาตนอันใดตันลัดพัญญาสัพพัญโยตัญญาณอันจะโปรดแก่สันตโลกสงสารพางก่อนได้ปั้มเป่งปาลามีมาได้30ทัดเจ้าก็ตวนเตียวไปมาในวัฏสงสารตลาดต่อเต่าถึงจัดอันเป็นพระญาเวสสันตลายังได้มหาทานอันมากนาคือได้สารละลูกและเมียต่างเข้าของราชสัมปันติเป็นทานแผ่นดินดานก็มาสะนั่นวันไหวไปมาสมุดกงกาควมเขือกอัญญาเยือกตีฟองควรนางหัวปองสัญยองเก้าเส้นคนปอนลูกแล้วเจ้าก่อนหนีออกบวชปั้มเป่งธรรมในป่าหิมมาปานกันว่าเสียงอายุแห่งตนแล้วก่อนได้เอาตนไปเกิดในจันฟ้าเลิศตาวติงสาก็มีหันแลที่นันเทวาบุตรและเทวดาเห็นตาพรหมยมมาลาดตั้งหลายอันตั้งอยู่หมื่นโลกจากกาวานก็มาผสมจุ่มนมกันอันมีเต้ามหาพรหมเป็นเก่าเป็นประธานก็พากันเข้าไปสู่เสตุวิมานภาษาแห่งมหาปุริสาเจ้าแล้วก็ปากันไว้นบคบยำก็เก่ากรรมอาราธนาวาดังนี้สัมปันติสังวิทาปาละเมโยอาเสสะโตตนาตาเนนะอันตโนสัมโพธิปาปุณณเตสติมหาสาปุริสาเจ้าตนมีเปลี่ยนมากนักส่วนตานะปานละมิธรรม30ทัศก็ได้ปั้มเป่งแล้วอันหนึ่งเจ้ากูไก่เหินได้ฮือเป็นที่จ้างตีเปิงแก่โลกทั้ง3ผู้ฆ่าทั้งหลายขออาราธนาลงเมื่อเกิดโลกใดสงสารได้ปกเป่าขานบอกเราเฮอสัตว์โลกหนุ่มเท่าเฮอได้ตื่นได้มาดูดกินน้ำใจไข่เฮอเจิญ
บ่รู้แก่เท่าจะลาเกิดว่ามหาอมตะเนรปานขอเจ้ากูลงเมื่อเกิดเมืองคนนันตาเดนั้นมหาสัมปุริสเจ้าก็พิจารณาเล่าถึงเลียงยานยังอาการต่างๆนานาที่อันจักลงมาเกิดว่าจากอันผาเสดเพียงใดมีตนว่าสัมปติสมฤทธิเป็นดีมีเข้ากองเงินคำคนตั้งหลายบ่รู้ผิดเร็วเถียงกันผิดจากเวรกรรมตั้งหา อันหนึ่งจุมปูตะวีบก็มีฝนหลังทางตกลงมาจุ่มเย็นบ้านเมืองจำเริญไปด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหารบ้านเมืองน้อยใหญ่ก็หากเต็มไปด้วยคนและแม่ไก่ลายยาล่าเติงกินกันใดอันหนึ่งก็เล็งโดยังกะกุลพ่อแม่แห่งตนอันจักลงมาเกิดนันนาว่าจังบัวละมวลเดประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐิประการหนึ่งอายุแห่งคนทั้งหลายหากว่ายืนยาวตั้ง100 ปีถึง100,000 ปีดังอันพระพุทธเจ้าก็บ่ลงมาเกิดเตื้อแลก็ด้วยเหตุอันใดจาผู้มีปัญญาเพิ่งรู้ดังนี้เตอในเมื่อคนมีอายุมั่นยืนยาวมากนักดังอ่อนปะปะกรรมแห่งคนทั้งหลายมิแน่นหนาแม้นว่ารู้สัจธรรมทั้งสี่แจ้งหน้าเขาก็บ่สลดสังเวชใจเต้ามัวเมาอยู่กรรมกิเลสหาติดวาจลาพญาธิมรณะบ่ผาโกดแก้คนตั้งหลายเตื้อเปื่ออ่อนแลแม้นว่าพระพุทธเจ้าจังสำแดงยังอริยสัจธรรมเจ้าทั้งสี่ดังอ่านเขาก็บอกเข้าใจยังสงสัยว่าอันใดเป็นอนิจจังอันใดเป็นทุกขังอันใดเป็นอนัตตานันจาเหตุว่าอายุเขายืนยาวบ่รู้แก่เท่าจันลาทุกขังก็บ่พาโกดแก่เขาสังเตือเพื่ออันแลเหตุดังอ่านบาพุทธเจ้าจักลงมาเกิดจึงได้เล็งดูอย่างอาการต่างๆและได้เล็งดูอย่างแม่แห่งตนกันว่าลงมาเอาปฏิสนธิกำเนิดได้10 เดือนบัวละมวลแล้วกันว่าผาสูตรออกมาได้7 วันผู้เป็นแม่แห่งตนก็จักได้ไปดังอันทันแลพระพุทธเจ้าก็ได้รู้อาการแห่งแม่แห่งตนแล้วก็ได้รู้สภาวะแห่งคนทั้งหลายดังนี้แล้วเหตุดังอันก็จึงจักลงมาเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแลกันว่าพิจารณาได้รู้อย่างอาการต่างๆดังนี้แล้วจึงรับเอารับกรรมปฏิญาณแห่งเทพไทยทั้งหลายหันแลที่นั้นเทพไทยทั้งหลายดูว่าเจ้ารับกรรมอารัตนาแล้วก็พากันอำลาคืนสู่ยังที่อยู่แห่งไพมานก็ไม่อันแลที่นั้นมหาสัตว์เจ้าก็จุติจากจันทราลงมาสู่โลกละเมืองโคนเอาปฏิสนธิกำเนิดในท้องนางผู้อันมาภาเสดสลีมหามายาอากะเทวีแห่งพญาสลีสุโธตนะมหาราชาก็มีวันนั้นแลสาเทวีอันว่านางสัตลีมหามายาน้อยนาดได้ฝันประหลาดว่าได้หันอย่างจ้างเปลือกแก้วอันนางได้ถลงกับพระแล้วได้10 เดือนก็ได้ผาสูตรบุตรในพนาปัญญลุมพินี
ในวันวิสาขมาศหากว่าเป็นวันพุธเพ็ง15 ค่ำยามเมื่อมหาจันทร์เจ้าเกิดนั้นก็มีเทวบุตรและเทวดาอินตาพรหมยมมาลาดทั้งหลายก็มาไหว้นบคบยำปูจาเฝ้ารักษาอยู่บ่ขาดตินานพญาสลีสุโธตานาผู้เป็นปอก่อมโหราจารย์ใส่ชื่อนามกันมหาสัจเจ้าวาเสด็จตากุมารก็มีหันแลลำดับนั้นไปนานับอ่านว่าได้7 วันนางสลีมหามายาอันเป็นมารดาก็ได้เข้าสู่มรณะการว่าหนอพุทธาติไว้ก็มีอายุได้16 ปีก็ได้เสวยราชสัมปติเป็นพญาแลได้อุสุลจาพิเศษกับนางยะโสธราก็มีหันแลเอกเทวาสังยังมีในวันหนึ่งใส่พระทิวัยสิทธันทกุมารเสด็จไปสู่สวนอุทยานดอกไม้ก็หันไปใส่เทวทูตทั้งสี่หันมีอายุตามที่ต่างเตียวคือคนแก่คนเจ็บคนตายและนักบวชกันว่ามาสู่ที่อยู่แห่งตนแล้วกันว่ากลางคืนมาสู่รอนก็คืดใจทอดไปมาพิจารณาทวนทีก็หันแม่นเตตามธรรมว่าคนเกิดมามีทุกข์ไม่เดือดเป็นหมายเกิดแก่เจ็บตายปานภาคบ่พ้นจากสงสารพระทะลงยานบนใหญ่ก็สามารถหันใจนางนาฏจันอมอันนอนผาลมหลับอยู่บ่อาจหูกิ่งตนมีอาการต่างๆนานามีความสังเวชใจพิจารณาไปทวนทีก็หันเป็นที่กองทุกข์ทั้งมวลก็หันสมควรที่จะออกไปบวชปั้มเพ่งธรรมจึงได้ไขกรรมกับจันนะอามาตย์อันว่าหือได้แห้งมากันทะกะแล้วก็พาลบว่าจักไปบวชหันแลอาธาลัตติญาในกลางคืนนั้นมาลอดนางน้อยนาฏนัญญโสธราก็พาสูตรบุตตานอนมหาสาปุริสาเจ้าก็ขนิ่งใจว่ากูจะเข้าไปดูยังลูกกูดีกะว่าบ่ดีดังอ่อนกิญาอันว่ากูไปหันยังลูกน้อยและนางยอดจอยยะโสธราก็เต้าเอาเชือกมาผูกคอดังเอาปอมาผูกศอกดังเอาปลอกมาซุบดินกิญาอันจากได้ไปบวชนานก็หากว่ายากดักนาโอปมาดังละหูมากั้งบางบนพระจันทร์อันแจ้งไปตัวโลกาและจากมืดไปและอุปมาก็เป็นดังอันแลกันว่ารัตติญาค่อนลุงเจ้าก็มงเกินเขมาตัวองค์อาจมีสันนะอามาตโดยไปถึงน้ำใสแม่กวางมีชื่ออ้างว่าอโนมานาเตก็ปงพระโมเลถือผนวดเป็นละสีอยู่ปะอรัญญาในวันอาสาฬหปุณณเมก็มีหันแลอันหนึ่งมหาสัจเจ้าก็ได้ฝันว่ามีนอนตัวดำเป็นหมูมาไต่ตีนอยู่เนี่ยหยาบฝันว่ามีนกพระปาบินมาทั้งทิศทั้งสี่มาอยู่ที่จิมไก่นบน้อมไว้แล้วก็กลับกลายเป็นข้าวไปเจ้าก็กันเองนายเกิดหอดเถิงกำฝันว่ากูมาบวชนี้จังได้เป็นพระแต่หรือบ่แต่นั่นจ้าที่นั้นมหาสัจเจ้าก็ได้ปั้มเป่งอย่างทุกขลกิริยาได้6 วัฏษาและยามนานนางจุจดาก็ได้นำเอาเข้ามาตุปญาตมาถวายให้เป็นทานในวัน15 ออก15 ค่ำเดือนวิสาขาเจ้าก็ได้ฉันเข้า
มาตุปัญญาแล้วก็สัจจะอธิษฐานลอยตะไหลข้ามลงสู่แม่น้ำเนรัญชรา ว่ากูมาปั้มเป่งออกบวชเธอพระนวดปังเนกันว่าจังได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่ดังอันกันว่าตะไหลคำใบนี้จงได้ไหลขึ้นไปตามกระแสแห่งน้ำเตอว่าอันแล้วก็เอาตะไหลคำใบนั้นลงลอยไปในแม่น้ำเนรัญชราอันตะไหลข้ามนั้นหากไหลทวนขึ้นน้ำไปหันแลอันตะในกาละยามนั้นเรามหาสัจเจ้าก็หากได้รู้แล้วว่าตนจังได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่ดังอันเจ้าก็เสด็จไปสู่ยังที่อยู่ต้นไม้สลีมหาโพธิ์อันมีกิ่งก้านสาขางามมากนักเจ้าก็เข้าไปนั่งอยู่ปืนล่มไม้หันแลที่นั้นเทวบุตรและเทวดาพรหมยมมาลากุฎนากุมพันกันทปัญญกะทั้งหลายก็นำเอาดอกไม้กันทะของหอมมาปูชามหาสัจเจ้ามีมากนักตีนานยังมีพราหมณ์ผู้หนึ่งมีชื่อว่าโสติทาลาติโสติทิยาพามมาก่อนได้นำเอาขาเขียวเป็ดกำมือมาถวายเป็นทานพระตะลงยันก็รับเอาขาเขียวแล้วก็มาปูนั่งในก็ได้กายเกิดเป็นเต้นแก้วสูงได้8 ศอกออกมารับมหาสัจเจ้าแล้วมหาสัจเจ้าก็นางไหวนาไปหนบันออกเจ้าก็มาพิจารณาถึงปัจจเวกขณญาณอันเป็นโบราณจารีตแห่งพระพุทธเจ้าอันจังมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่มาก่อนก็มิหันแลตัสมิงกะเนในกะณะนั้นยังมีเสนามานบาปอยผู้หนึ่งมันอยู่บนอากาศมันหันยังมหาสัจเจ้าออกมาบวชมันก็ไม่โคดเกืองเคก็ไขวัตีเอิ้นกล่าวว่าดูแลเจ้าสิทธันถะกุมารท่านได้ไปบวชเถอะอานาก็ยังแถม7 วันไปนาเจ้าก็จังได้เป็นเจ้าฟ้าจักรวรรดิราชแล้วแลเมื่อนั้นมหาสัจเจ้าก็บรับเอากรรมมันนั้นสั่งสักอันเท่าว่ายินดีซึ่งอันจังไปบวชซึ่งสิ่งเดียวแต่แลส่วนว่าพญามารผู้ใจบาปนั้นมันก็ไปโดยตามมหาสัจเจ้าอยู่หันใจเมื่อนานมหาสัจเจ้าว่ากระทำเปลี่ยนใด6 วัฏสาเสนามันก็เฝ้าเหินบนนานก็เบื่อหน่ายก็หนีขึ้นไปสู่ยังที่อยู่ของมันก็ไม่หันแลการว่าพญามารหนีไปบ่อนนานเท่าใดมันก็มีใจลำเพิงถึงมหาสัจเจ้าว่าเศรษฐะกุมารหนีไปบวชว่าฮือได้เป็นพระพุทธเจ้าวันนั้นกูก็ไปตัวตามตายได้6 วัฏสานั้นนักพอเบื่อหน่ายก็บ่ได้ทลัดพญาสั่งเตือนแล้วว่าอันบัดนี้ก็จะเป็นสันได้จาการมันก็เน่งใจสนั่นแล้วจึงรีบมาหายังพระพุทธเจ้ามันก็ได้รู้และอันยังมหาสัจเจ้าได้ตรัสรู้แล้วนั่งอยู่เหนือแท่นแก้วบัลลังก์การเสนามันก็กล่าวว่าดูกันลาเศรษฐะอันว่าตานาอันว่าแท่นแก้วอันเนหะก็หากว่าบ่ใจเป็นของดีวิเศษแต่อันใดท่านจงหนีไปเลี้ยวรีบแดดเตอะทานบ่ควรล่วงอำนาจแห่งตนกูได้แลอันว่าแท่นแก้วอันนี้ก็หากควรแก่พระญาเจ้ากูตนเดียวท่านจะได้มานั่งเต
เตนั้นมหาสันเจ้าก็บ่ปากบ่แจ๋ก็เต้านั่งอยู่ตามปกติอันลาที่นานเจตนามานผู้ใจบาปไปก็ได้เย่ก็ยินโกรธไม่โกรธทามันก็สัญญาเป่าร้องสนั่นก้องดินดานว่าฮือเสนามานมวลโมเข้ามาสู่จุ่มนมกันอาวุธไผ่มันเครื่องกาอันกวนพืชนั้นสะพึงกลัวมากนักพญามานนำหน้าเสนากว่าตามหลังเป็นขบวนยาวได้12 โยชนาอันมากนาบข้างก็ได้12 โยชนามีขอบฟ้าจักรวาลเป็นดินแดนอันปลายบนก็ได้900,000 ปลายดังก็หมายจักไปโลภาพเกณฑ์ขนาบเอาแตนแก้วบันลังการแห่งพระทะลงยานที่ไว้หันลายามนั้นเทวบุตรและเทวดาก็ได้รับความเดือดร้อนมากนักก็เตาว่ามีแต่มหาศาลเจ้าตนเดียวอันจักได้มาโปรดภาพมันทั้งหลายอันแลสัพเพยังคากุมปันดาพุทธมาเตตตาในกาลยามนั้นเสนามานทั้งหลายมวลโมก็ปากันเนรมิตมีรูปอันแผงให้กวนอันเปิงกลัวมากนางมีมือถือหอกดาบหน้าไม้ปืนไฟและกงธนูปากันโห่ร้องสนั่นก้องดินดานจุมมุมันก็มากเต่าก็มาแวดล้อมมหาสัจเจ้าเพื่อจะได้กระทำลายแก่มีปักกันต่างๆนานาอันว่าสัตราอาวุธทั้งหลายก็บ่อาจมากำไกถูกต้องมหาสัจเจ้าได้สั่งสักอันแต่ละมาลาติยาปาเตียตินันพระยามานตนหยาบจาก็ขึ้นขี่แจ้งก้าตัวใหญ่อันมีไวยจาวาติลันโตเมฆลามันสูงได้อัน640 โยชนะอันมันก็ยืนอยู่เหนือคอช้างตัวพระยามานสูงได้3,000 วาแล้วก็มาเนรมิตมีมือได้1,000 มือถืออาวุธเครื่องคาพร้อมจุอันแล้วก็เข้ามาสู่ยังที่อยู่มหาศาลเจ้าเพื่อว่าจักหมายจักกะทำลายหันแลตังโปปันนะมาลานาอาสะมันตาโตอุปาเลอะหะตังมาลาบุเกอันว่าเครื่องฆ่าอาวุธทั้งหลายอันพยามานหักปุ่งสัตว์เข้ามานั้นหมายจากถูกพระพุทธเจ้าดังอ่อนก็สำกับไก่เป็นดอกไม้มาปุจจาพระพุทธเจ้าเสียงแต่แลส่วนอันว่าพญามารกับทั้งปริวารทั้งหลายอันหยัดใหญ่ล้อมอยู่ได้เล็งหันพระพุทธเจ้าอยู่กลางดอกบัวมีกงจักรแวดล้อมอุปมาเป็นดังราชสีตัวองค์อาจพระพุทธเจ้าก็บ่ได้เก่งขามเสนามันสั่งสักอันนั้นแลที่นั้นพระพุทธเจ้าก็คันนิ่งใจว่าดังนี้พี่ว่ากูมาบวชแล้วได้เป็นพระพุทธเจ้าสันเนก็ด้วยปาลมีมาแต่ก่อนปังหลังกูก็บอกขาดนั่นนาเสียยังอันปาลมี30 ทัศแล้วบางเมื่อก่อนได้เป็นพญาเวสสันตลาก็ได้มหาทานอันใหญ่คือว่าได้ลูกเมียเป็นทานก็ได้ปกเป่าเตือนเทวบุตรและเทวดาอินทพรหมอนุโมทนาญาติน้ำไม่ทานวันนั้นแต่ดิเลบัดนี้จุงได้มาเป็นสักขีพยานแก่เราแด่เธออันว่า
เต้นเกี้ยวอันนี้ก็บ่ได้มาป่าแป้ผจญยังบุคคละผู้ใดผู้หนึ่งก็บ่มีอันแลเต้นเกี้ยวอันนี้หากเกิดมาด้วยบุญสมปานแห่งเราแต่แลในเมื่อพระพุทธเจ้าล่ำเปิงดูอยู่สันนั้นส่วนอันว่าแผ่นดินก็พาโกฏเป็นดุจดังวิมามีวิญญาณก็ว่าบ่ป้อนานเนินนาจ้าก็มีนางหนุ่มนาวผู้หนึ่งมีรูปอันงามมากนักก็หากว่าปุบุญออกมาแผ่นดินมาแล้วนางผู้นั้นก็มากล่าวว่าดังนี้ว่าดูแลเจ้าตนผู้มีบุญสมปานมากนักอันว่านามญาติอันเจ้าตานาวัตถุใดก็ดีย่อมจังตกมาถูกหัวข้าตกเมื่อแต่เดลีพิและว่าเจ้าใครรู้ดังอันข้าก็จักสำแดงเฮโลและหันและว่าอันเดียวนางตอละเนก็สัพพัดอันเบดนายังมวยผมเม่งตนดังอันตาในกาละยามนานอัศจรรย์ก็เกิดมีมากนักแต่แลคือว่าที่ปลายผมดังนั้นก็มีน้ำไหลออกมามากนักเป็นดังแม่น้ำคงคากว้างใหญ่มีหินก้อนใหญ่จะใจสมานเต้าปูนดอยก็กิ่งมาตามน้ำกัดจัดปัดหมู่มานทั้งหลายได้เต้าลมก้มไงตายไปเจียงแลส่วนอันว่าจางพญามารตัวนั้นก็ตายงาซับดินอยู่หันแลเดนั้นพญามารผู้ใจบาปก็สันทะทาบกว่าตายมากนักก็มานบน้อมไว้พระพุทธเจ้ามันก็กล่าวว่านะโมเตปุริสาสายะนะโมปุริสาสุตตะมังเตวะกัสสมิงนาติเตปุติปุกะเลตุวะสันธาตุวังมาลาหิปุมมะเนตุวังอนุสเยสโยตินาติเลสิตาเจนเตโพธิสัตโตปัสสยติดังเนวะกะเดเจ้าโกตนผู้มีบุญสมปานอันมากนักเจ้าก็ได้ตรัสรู้เป็นครูแก่โลกสงสารได้พ้นกิเลสมันอันหยาบช้าทั้งมวลมีต้นว่ากิเลสมันขันธมันสังขารมันเทวบุตรมันเทวดามันมัจจุราชมันสัพพะมันทั้งหลายทั้งมวลเจ้าก็ได้ภาแปลแล้วดิเลเจ้าก็ได้ข้ามล่วงพ้นแม่น้ำอันใหญ่มีตนว่ากามโลกโอกาติถิโลกาโอกะขะอวิชชาโอคะทั้งหลายเจียงจุอันแล้วพญามารทั้งหลายพร้อมด้วยปาลิวันเสนาอามาตย์ก็ปะกันไว้นบคบยำพระพุทธเจ้าแล้วก็จะอำลาขึ้นสู่ยังที่อยู่ภายมันก็มีหันแล้วตัสมิงคะเนในกาณยามนานเล่ากันว่าพญามารบาปเศร้านี่ไปแล้วดังอันลังสิโยอันว่ารัศมีแห่งพระพุทธเจ้าก็รุ่งเรืองงามมากนาเป็นดังกงจักแก้วมีวันณะแดงงามไปทั่วโลกอันไกลเมืองโคนลอดไปบนขอบฟ้าจักรวาลก้อยจุเตก็มีวันนั้นแลเดนั้นเทวบุตรและเทวดาอินทพรหมทั้งหลายก็ปกเป่าเตือนการตั้งมวลโมเข้ามาสู่พระสถาเอาของปูจามีตนว่าจอตุงดอกไม้กองหอมน้ำมันทิพย์หอมน้อมนำมาสักการะปูจามหาสัจเจ้าแล้วก็กล่าวพร้อมกันว่าใจยามังคละใจโยมังลังหังโหติปุถเทกายังสัจสติใจโยบัดนี้มหาสัพพุริสเจ้า
ก็ได้ผ่าแปรแล้วยังหมู่มารสัพพะมันตั้งมวลหมู่ก็ป้ายการแก่พระพุทธเจ้าแต่แล้วเทนั้นเต้ามหาพรหมก็มามีถือเอาอย่างชัดมากังพระพุทธเจ้าอินตาเทวดาทั้งหลายก็ประกันเป่าหอยสางและดีดปินปูจาคุณพระพุทธเจ้าก็มีหันแลบทเต้าแต่นานเต้าจตุโลกปลาตังเสก็ถือเอาดับสลีกันใจเฝ้าอยู่ที่สะตังเสแล้วเทวดาทั้งหลายอันอยู่หมื่นโลกจักรวาลโลกธาตุทั้งมวลก็จักจวนกันมาจุ่มนุมเล่นมโหฬารศพด้วยดยะดนตรีต่างๆนานาตั้งแต่พื้นดินตลาดถึงพรหมโลกโปนอยู่บอกกาดใจก็มีวันนั้นแลในเมื่อพระพุทธเจ้าพระแปรแล้วยังหมู่มารพระทะลงยานก็กึดขวาดรู้ยังปุเพนิวาสานุสติญาณคือว่าจักได้ยังพญาลูจังแกดอันได้เกิดมานานถัดนั่นไปในปัจฉิมยามก็ได้รู้แล้วตั้งแต่แรกเกิดมาตลาดต่อเต่าเถิงได้แตนแก้วและตลัดพญาอันนาเป็นที่สุดที่ซอยและได้ปงลงปัญญาในการปัจจญาทั้งหลายได้16เป็นอาจินแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั่นแหละได้ละนึกอนุโลมมีตนว่าอวิชชาจลามรณะได้ล่ำเปิงหันยังปฏิจจสมุทัยญาแล้วก็เข้าไปสู่สัมมาสัมพันติสุขมากกว่า100 โกฏก็นั่งอยู่หันกุมุงกุงเดียแล้วก็ลุกจากที่นั่งไปยืนอยู่ดีตั้งหนึ่งเจ้าก็มาเล่งโดยังเต้นแก้วโดยตาอันบ่พับเจียง7 วันก็มีแลในฐานะที่นอนจึงได้ชื่อว่าอนิมิตเจดีย์ก็หากเป็นที่พระพุทธเจ้าสัตตะทวนสองอันแลในเมื่อพระพุทธเจ้าออกจากที่นั้นแล้วก็มาเนรมิตจมขมแก้วไก่จักรวาลเตียวไปได้7 วันจึงได้ชื่อว่าสัตตะทวน3จะแลกันพระพุทธเจ้าได้เสด็จออกจากจมกลมแก้วแล้วมาอยู่เหือนอันเทวดาหักเนรมิตขึ้นแล้วก็มาไปพิจารณายังธรรมปิฎกะทั้ง3และจึงได้ชื่อว่าสัตตะทวน4ก็มีแล้วที่นั้นพระพุทธเจ้าก็ออกจากเรือนแก้วก็ว่าไปสู่ยังต้นไม้มุจจลินตาก็บังเกิดเป็นฝนและลมมากนักที่นั้นพญานาคก็มาเลิกพังผ่านปกงำบังพระพุทธเจ้าตลาบเสียง7 วันแลกจึงได้ชื่อว่าสัตตะทวน5ก็มีแลท่านนั้นไปพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปสู่ยังที่อยู่แทบเก่าใหม่อัจฉาปลนิโคตจึงได้ชื่อว่าสัตตะทวน6ก็มีแลพัดนั้นไปพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปอยู่ใต้ราชายตนะคือว่าไม้ม่วงมันตลาบได้7 วันจึงได้ชื่อว่าสัตตะทวน7ก็มีแลในเมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญโญแล้วก็ได้มายืนอยู่เสียงสัตตะตั้ง7 นี้แล้วก็ยังว่าบ่ได้ฌานเข้าตวาอยู่สะเวยวิมุตติสุขสิ่งเดียวแลก่อนว่าได้มาลอดสัตตะทวน8นั้นก็มีพระญาอินตาธิราชเอาน้ำช่วยนาและไม้สีฟันมาถวายเป็นทานพันนั้นไปก็มีเต้าจตุโลกปลาตังสีได้นำเอาบาดแก้วสีลูกได้มาพระไหวเป็นทานพระก็ในอาทิตย์ทันยังบาดสีลูกนั้นได้เป็น
บาทอันมีลูกเดียวหันแลท่านนั้นไปก็มีพ่อกา2 คนนะก็ได้เอาเขาสัตุกรและเขาสัตุย่อยได้มาย่อยื่นถวายให้เป็นตาลที่นั้นพระยาอินตาเจ้าก็มาจำเอาหมักสมอทิพได้มาถวายให้เป็นตาลนะเพื่อจะได้ฉันก่อนเข้าเตนานพระพุทธเจ้าจึงได้ฉันเข้าอันปอการทั้ง2แหกนำมาถวายเป็นทานก็มีวันนานแลโสบังเก่าว่าอันว่าพระพุทธเจ้าหากรู้ด้วยญาณแห่งตนว่าปอการทั้ง2นี้ก็หากได้ตั้งอยู่ในสรณคมดีแล้วพระก็จึงได้เอามือลูบผมหัวก็ได้เกศา8 เซนจึงเอายื่นปอกาทั้ง2ส่วนว่าปอกาทั้ง2กันว่าได้เกศาพระพุทธเจ้าแล้วก็ไหวนบครบยำแล้วก็จะอำลาขึ้นสู่ยังที่อยู่แห่งตนก็มีอันแลศรัทธาอันว่าพระพุทธเจ้ากันว่าได้ตรัสพญาเป็นสัพพัญโยตัญญาณแล้วกันว่าได้อยู่ครบถ้วนสัตหะถ้วน7 วันก็มาล่ำเปิงดูยังธรรมจารีตแห่งพระพุทธเจ้าจุตนจุองค์มาแต่ก่อนก็ได้รู้โดยพระญาแห่งตนว่าควรไปเทศนายังธรรมจักกับปวัตนสูตรแก่อุตกลาตะอุตกะลาสีและอาลาลาสีเตว่าอันแล้วพระก็ได้รู้มาไปลุนว่าเจ้าลาสีทั้ง2ได้จุติตายไปก่อนแล้วดังอันพระก็คนึงใจว่าควรจะไปเทศนาธรรมให้แก่ปัจจวัคคีย์ตั้ง5 ตนนั้นเธออันมีอัญญากลทัญญาพัตติญะวัปปามหานามะอัสสสินั่นแลกันว่ากับพระกันนิ่งใจสันนี้แล้วพระก็ได้เสด็จไปสู่ประเทศเจตาวาเกตพระอาตั้งหลายฝงนั้นทันแลตินานเจ้าภิกขุตั้งหลายฝงนอนกันว่าหันพระพุทธเจ้าเสด็จมาแต่ไกลก็ประกันจาไข่เก่าว่าอาวุโสดุลาเจ้าเราทั้งหลายเฮ้ยหนุ่มเท่าอันว่าพระสมณะโคดมเจ้ากระทำเปลี่ยนมาจากได้ถึงสัพพัญโยเจ้าว่าอันบัดนี้ก็ลอยว่าได้ถึงยังมกาภละอันใดอันหนึ่งสั่งสักอันก็ย่อมบ่มีแต่แลเหตุนั้นเราทั้งหลายก็อย่าว่าไปตอนหลับเธออันเราทั้งหลายจักได้รู้เมื่อไปลูนบ่อยาจะแลโสบังกว่าอันว่าพระพุทธเจ้ายัตวาก็หักได้รู้จุเยื่องถ้วยกำจาอันพระทั้งหลายหักกล่าวขี้แย่แก่กันสันนันกันว่าพระเสด็จไปรอดในที่นั้นกันว่าภิกขุเจ้าทั้งหลายฝงนั้นก็พากันไปไว้นบครบยามแล้วก็จะคำถามต่อว่าดูลาพระเป็นเจ้าอาวุโสดูกลาเจ้าตนมีอายุพัดตังอันว่าสภาวะอันหาทุกข์และพยาธิบ่ได้ยังมีแก่เจ้าเจริญประการเดิงวิริยังอันว่าความเปลี่ยนอันว่าเจ้าได้ปั้มเปลี่ยนมานั้นยังบวชละม้วนแล้วและสันใดอันจาศรัทธาอันว่าสัพพัญโยพระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าดูกาลาท่านเจ้าทั้งหลายอย่าได้มากล่าวซึ่งเราเธอบัดนี้เราตถาคตก็หากว่าได้ตรัสพญาเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วได้ถึงที่อันประเสริฐขีญาอันบังเกิดปฏิสนธิอันนี้เหตุว่าเราได้ปั้มเป่งมานาน
มีประมาณว่าสีสงกายไปแสนมหากาบตลับมาถึงชาติเนก็เป็นพระจิมมะพระวิกาปังสุดซอยแก่เราตัตตาคาตาแต่แลที่นอนพระพุทธเจ้าก็นำเอาภิกขุสังฆาทั้งหลายฝูงนอนไปสู่ป่าอิสิปัตนะมิกาตายาวันนะอันมีในเขตเมืองปลาณสีพระพุทธเจ้าก็สอนยังพระสังฆานุมเท่าตั้งหลายฮือนี่ไก่จากบาปเป็นกรรมฮือได้ไปสู่พระนิพพานอันเป็นอมตะลามนิยายิ่งนักดับเสียยังทุกโทษตั้งมวลได้ชื่อว่านิโรธาสัจจะอันประกอบไปด้วยมรรคผลแลสัจธรรมสี่พระตถาคตาก็ได้ตรัสพระสรู้เป็นสัพพัญญูอนุตตโรสุธรรมเมสุอันบ่ได้เรียนมาก่อนก็มีหันแลเตนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้เทศนาธรรมจักกัมปวัตนสูตรลำดับปริวัตาอันมีอาการ32,000จักรวัตนสูตรเป็นเสมือนดังรถล้อเกวียนเหตุดังอ่อนนั้นจึงได้เจอว่าธรรมจักกัปปวัตนสูตรเพื่ออันแต่แลปวัติเตจะปนาภกวตาธรรมจักเกกุมาเตวามนุสสาวิสุงภควาอันว่าพระพุทธเจ้าปวัติเทศนาเป็นไปแล้วยังธรรมจักกับปวัตนสูตรอันเนเตนะเทวบุตรและเทวดาอินทพรหมยมราชกุดนักนามปละไม้ไอส่วนพร้อมตั้งเจ้าเวโคทั้งหลายหมายมีอัญญากลตัญญาเป็นประธานอันเมใจบานโจมเจิญก็ปากันก้มกับไว้อันจุเลสาทุการมีดังกองก็เกิดมียามนั้นแต่แลบ่เต้าแต่นานแผ่นดินดันอันหนาได้อาสังขญาได้240,000 โยชนาอันกันนากาลองก้องสนันวันไหวไปมาแม่นว่าเขาสิเนโลลาดยันมหาสมุทรกงกาสากรก็คำเกือกเนี่ยเยือกตีปองนองมากนักย้อนว่าโลกธาตุตั้งมวลก็มาสนันไปหลอดทุกกรรมทุกภายมีรัศมีแจ้งส่องลุ่งเรืองไปตัวโลกโลกาเสียงกอยก็มียามนานแล้วเม้นอินตาเทวดาทั้งหลายกันว่าได้ฟังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าแล้วก็ประกันได้ถึงธรรมวิเศษมีพระเป็นวาโสตาสกิตากาอนาคาตามบุญสมปานแห่งโตนั้นได้หอบยับมาแต่ก่อนมีประมาณว่าได้18 โกฏก็มีวันนั้นแล้วเตนั้นอัญญากลดัญญะเทนเจ้ากันว่าได้ฟังธรรมจักกับปวัตนสูตรแล้วในวันเดือนอาสาฬหะเพ่งได้หันธรรมวิเศษก็ได้บรรลุเป็นอรหันตาก่อนโมก็มีอันแล้วอันนั้นต่อมาอันหลอดเดือนแรม1 ค่ำอันว่าเจ้าพัทยะเถนวัปปะเทนก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันตาทัดนั้นมาแต้มเรามีมหานามะและพระอัสสสิเถนก็ได้หันธรรมวิเศษได้ถึงอรหันตาจึงได้ชื่อว่าปัญจวัคคีย์ตั้ง5เป็นภิกขุเจ้าก็หากได้ภากฏก่อนโมก็มีอันแล
ก่อนว่าพระพุทธเจ้าได้เทศนาธรรมจักกับปวัตนสูตรแล้วก็หากอยู่จำวัดสานายที่ป่าอิสิปตนามีกาตายาวานาตลาบเสียงฤดูฝน4 เดือนแล้วก็จะลีกไปสั่งสอนประกาศธรรมให้แก่เจ้าโลกได้รู้ตัวถึงการก็มีประการดังกล่าวมานี่แหละโสตุจนะสัพพุริสะทั้งหลายได้ฟังธรรมเทศนาแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันมีชื่อว่าปฐมสมโพธิกถาอันพระพุทธเจ้าโคตมะหากได้ปั้มเป่งมาเป็นที่สุดที่ซอยตลาบได้ตันลัดพญาเป็นพระสัมปัญโยตัญญาณตนอันพระเสริฐกว่าโลกสงสารมีประกันดังนี้แลท่านทั้งหลายได้ฟังแล้วจงจำจือไว้ในมโนทวารวิถีจิตนำไปพิจารณาได้กระทำปั้มเป่งเปลี่ยนมาดังนี้แล้วปฏิบัติตามไปใจก็จังได้ถึงสุขสัมภการมีนิพพานเป็นที่แล้วบ่อยาจะแลแม้นว่าบุคคลละผู้ใดมีใจใส่ศรัทธาได้สร้างได้แต้มได้เขียนด้วยตนเองก็ดีได้จ้างท่านเขียนก็ดีได้นำมาฟังก็ดีได้ถวายเป็นท่านไว้ไปนาก็ดีได้อุทิศบุญกุศลไปหาผู้ที่ตายไปนาก็ดีก็จะมีพละอานิสงส์กว้างขวางมากนากันว่าตายจากโลกกว้างเมืองโกนก็จังได้เอาตนไปเกิดอันติประเสริฐกเกษมสีได้สุขสัตย์สดีชื่นจอยเมื่อทุกทำก้อยอันใดและนามูลศรัทธาทั้งหลายมวลหมู่อันนั่งอยู่ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าจุงเตียงเต่าที่ข้าฟงโลกาจะได้มาไกลเกาะถอยไหลจังไรทางมันไปอุบาทอย่าได้มาปาดในโตนสะปะกังบนนันตรายหลายหลากจงได้ใครจากใครหนีสัตสดีเตียงเต่าจุหนุ่มเท่ายิ่งใจแด่เธอเนติตังกิญาสังวันนาวิเศษจาห้องเทศยังปฐมสมโพธิกถาก็บังคมสมเลิศเสด็จสาธุสาธุสาธุเอาตัวแทนจัตตาเข้ามาประเคนเจอ1 ท่านขึ้นมาเลยมาต้องเอ่ยชื่อเนาะพระหลวงทรงเกณฑ์เขาเหลียวพอตังเดียวบ่พอตังนี้ปอนปอนเด้อยะถาวาลิวหาปูลาปาลิปุเรนติสากลังเอวเมวะอิโตทินังเบตานังอุปกัมปติจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจันตุสเปปุเรนตุสังกปะจันโทปันนาลาโสยะถามณิโจติลาโสยะถาสปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโควินาศตุมาเตภาวะตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวันติอายุวโนสุขังภาลาสาธุสาธุสาธุขยมวัดไร่พัฒนารามหนองผำขยมต่อไปผูกพ่น2พุทธาภิเษกท่านพระครูสถิตสารคุณวัดหนองผาขาวสวดเบิกเปิ้นก็มาแล้วเด้อสวดเบิกนะวัดพระธาตุสีจอมตอง
ก็เดียวถ้าสวดเบิกนี่เอาพรมปู่นี่เนอะเอาพรมปู่กลางนี่ปู่ที่อันเลยบาทน้ำมนต์ไปในราชวัตรก็เดียวเสาะพรมเกียมไว้เนอะเอาพรมมาปูพรมขันพานเพิ่นจะสวดเบิกเอาพรมปู่หั่นปู่เตียนในราชวัตรนี่นะอ้าวผูกทนสองนิมนต์ท่านพระครูสถิตจารคุณวัดหนองผาขาว ขึ้นบนเวที ขึ้นธรรมาสแสดงธรรมอันเดียวนี้เปิ้นก็ถ่ายทอดสถานีนะคนอยู่บ้านเปิ้นก็ฟังโดยฟังรายการฟังเทศไปโดยอยู่บ้านก็ฟังธรรมะฟังสวดฟังเทศเปิ้นสวดเบิกนี่เปิ้นมาตั้งเมื่อ2 ทุ่มปลายแล้วจำเป็นได้อยู่จนถึงเปิ้นศาลาบอกไฟแล้วเมื่อใดก็สวดเบิกได้ขึ้นมาน่ะแล้วล่ะโอ้มาได้หันสักบอกเอามาปิกมาจิแฮมบ้องปิกเอามาจิไหม บอกไฟดอกอ้าวพ่อหนานาราธนาธรรมเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุอะหังวันตามิสิราสังพุทธังธัมมังสังฆังมังกรมุตตมังนะมาเมรันตานันตายังสัมปะอันตารโยวินาสันตุอาเสสะโตอะหังอันว่าผู้คาวันตามีก็น้อมไว้พุทโธเศธโธอันว่าพระพุทธเจ้าตนพระเสด็จลำเลิศยิ่งกว่าโลกตั้ง3 กำตั้งนาวโรงกุณตราธรรมเจ้าเก่าพระการและพระอริยสังฆเจ้าตนพาเสดอันเป็นที่เกิดแห่งเนื้อนาบุญทั้งกินายโยมอันควรหับเอาอย่างตาหน้าตั้งหลายอันมาโนนและเทวดาตั้งหลายหากคือปูจาสัมปะวันตารายตั้งหลายเวนาสันตุจงรำงามดับหายไปอาเสสะโตก็โดยอันมีแต่อย่าฮือได้เสนสะหลอกุณาเตเจนะโดยเตจะอันผู้ข้าตั้งหลายได้นบน้อมไว้ยังพาแก้วแก่นไท
ตั้งสามภาการขอกุณตั้งหลายตั้งมวลฝุงนี้จุงหักษาอัมหากังยังผู้ขาตั้งหลายอัมปายะโกปุนจางอาบายตั้งสี่จุงจักมีแด่เตอโยปุณโธอันว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใดปุเรนตัวใดปั้มเป่งจริยาสามภาการลำดับมาบอกขาดเต็มแล้วยังตันสัจจะสมาติงสปารมิโยปันนิธานาโตปันติธานาตั้งไว้แล้วยังมโนปนิธานาพาธนาตั้งแร่แต่มาตุนทารากะตำเปลี่ยนเอาแม่ออกจากน้ำตั้งแต่นั้นมาหากเป็นมโนพาธนาเจ็ดอสงไขยเมินมากทัดนั้นไปเป็นวจีพาธนาได้ออกปากสีอสงไขยหากเตรียมตันรัฐาพญากรณังอันใดตำน้อยเอาไว้แล้วก็จังได้เป็นพาตนพันเพวโพนสันตาจัตุอาสงไขยสี่ลำดำตามได้ปั้มเป่งจริยาสามภาการมหาบอขาดทลาบต่อเต้าได้เสวยพระเจ้าเป็นพาเวสันตราราชก็ได้มหาตานมากวางบ่อ่านจางอังกันนาหือได้ไปยังปัญจมหาปริจาคตังหาสิ่งคืออันชันติงกาตานยิ่งสองภาการเป็นอาภาหิร่างการตานสามสิ่งอติวิริยะยิ่งเป็นมหาตานอันมากอันพาเสดกันว่าเสียงกำเนิดอันเป็นคนก็เอาตนไปเกิดจันฟ้าเลิศตุสิตาเป็นเทวราชาโตเลิศแล้วต่อเต้าได้2,000 ปีติบก็มีแลกันว่ากาละเติงเถิงสมัยการิตุงคามีควายฝูงเตปะกนะนาตังหลายมุนหมู่ยาจิตตาก็ปากันอาราธนาหนอพุทธาตนองอาจโดยบทบาทกถาว่ากาโรยันโตมหาวิโรอุปัญชามาตุกุลชิยังสเทวะเกกาลยันโตกุลชีอาสาสาอัมมาตังปะทังดังนี้ว่ามหาวิระดูลาเจ้าตนผู้มีเปียนอันมากาลบัดนี้หากเป็นกาละอันกวนแล้วอันตนต้านแก้วกลลงไปเกิดเอากำเนิดในเมืองโคนกาลยันโตเพื่อยกเอาสันตาอันจมอยู่ในโลกคือพ้นจากโอคะวันตะสงสารคือได้ถึงพระนิพพานเมืองแก้วมิงแก้วอันเป็นที่สุขเลิศแล้วอมตังปัทังอมาระนังอันบ่มีเกิดแก่และเจ็บตายยามนั้นหนอพระมุนีนายตนวิเศษธารรู้แจ้งเหตุปัญจวิโลกนาแห่งตนก็หับนิมนต์ก็เสด็จลงมาเกิดในต้องนางผู้พาเสดสรีมหามายาในเมืองกัปปิลวันทุราชธานีทันสาปะอันสามาเสกัน10 เดือนครบไว้แล้วมหาปุริสาเจ้าก็พาโสดจะต้องเมนตีในป่าลุมพินิวานก็บังเกิดอันสะจันยังฉับพนรังสิโหรังสีหงภาการยามเจ้ายกตีน7 บาทยังแล้ว
ก็เล็งดูหมื่นโลกธาตุจักรวาลตั้งมวลก็เป่งสิหานาฏว่าอังโคมัสสมิงโลกันสาติหังอันว่าผู้คานี้ก็หากมาหันนิมิตอันจังเป็นนาใหญ่กว่าโลกทั้งสามดังพาคันธารัญจนาจารย์หากสำแดงเอาไว้ส่วนพาติวายกันพาสูตรออกจากตองแม่แล้วได้5 วันพาพิตาเจ้าก็เบิกบายลอยเสมใส่ชื่อว่าสิทธัตถกุมารตามโคนตามจาดกล่าวตามบทบาทบาลีว่าผู้สำเร็จยิ่งกว่าเป็นตลักเป็นหนอพุทธาจำเริญขึ้นใหญ่อายุได้16 วรรษาก็ได้เสวยคารวะเยาเรือนทลาบต่อเต้าอายุได้29 วรรษาเอกาทิวาสังยังมีในวันหนึ่งเจ้าก็เสด็จหันยังนิมิต4 ประการหันยังคนแก่เท่าค่ำจลาหันคนเป็นปยาธิโรกาพญาตหันคนมรณาตบำวายหันตนพานักบวชสมณจีพรามเจ้าก็มาพิจารณาถึงความทุกข์ทั้ง3ในเบื้องต้นว่าสันตานตั้งหลายย่อมบ่ล่วงพ้นไปจากความตายหนอพระมุนีนายตนผ่านแท้เกิดเพียบเตรียมแล้วถึงในองค์ก็ลวดโป่งยังกรรมสังเวชก็หูแจ้งเจติในใจก็ตานความอะไรยังสัมปันติสิ่งกำตังลูกหักยิงและเทวีแล้วก็เสด็จหนีออกบวชแล้วเจ้าก็ลวดปั๊มเป่งธรรมที่ไกลฝั่งแม่น้ำอโนมาได้กระทำทุกรกิริยาปั๊มเป่งเปลี่ยนอันนายังอันตกยากนานาได้6 วรรษาก็บ่สำเร็จได้ยังบ่พ้นจากตกไม่คือปัญจมารยามนั้นนอโพธิญาณก็หับเอามาทุปญาตอันนางสุจดาหากคือเป็นตาในวันคืน15 ค่ำวันวิสาขาเจ้าเสวยเข้ามาทุปญาตแล้วบนฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาก็ตอดยังทลายคำลงสู่แม่น้ำเนรัญชลายามนั้นก็มีพราหมณ์เอายาคามาถวายพระมุนีนายก็หับเอายังยาคา8 กำมือแล้วเสด็จไปสู่ยังต้นไม้สรีมหาโพธิอันเป็นนาใจยะมังกลาก็เอายาคาปูไว้แล้วเจ้าก็นั่งปั๊บปะแนงเจิงเนื้อเต้นแก้วก็อธิษฐานตั้งต้นใหม่พิจารณาไว้ตั้งใจลำเปิงไปว่าอันใจแห่งผู้ค้าก็จังพ้นจากอาสวะปาปะธรรมตั้งหลายตั้งมวลกันว่ายังบ่ได้พ้นกูก็บ่มั่งเสียยังปันนังการกูจังบ่ลูกจากที่ไหนไปตั้งได้แล้วก็ลำเปิงไปถึงปัญจญาการยามนั้นยานตาม3ก็พากลเกิดคือปุเพนิวาสานุสติญาณดวงเลิศอันพองแผ้วระนึกถึงจาดเกิดแล้วก็ให้ไปหลังได้หันยังสภาวะธรรมตั้งหลายสิ่งเก้ากลุ่มแล้วจึงเป็นปัญจขันธ์แล้วลำเปิงหันยังสภาวะอันวิสภาพจิตจุงพ้นจากความมาหลังลงอันเป็นเหตุหือฮักและจริงจังแจ้งเจตในน้ำนูนั้นได้ส่วนจตุปัต
ปามปานตะญาณนันซ้ายคือหากมาได้ยานอันตนเจ้าหันสัตตโลกเวียนว่ายตายเกิดเอาปฏิสนกำเนิดตามยถากรรมอันหากใดกะตามหือเป็นไปอันมีอวิชชาตัณหาอุปทานอนุสัยหือเป็นเหตุรัดรู้แจ้งเจตแห่งสภาวธรรมอันบังเกิดนำมาจุ่มนุมกันนากันฮือเป็นนามมารูปแล้วว่าไปล้นก็กาดแก้วอันตรธานไปอันว่ายานดวงใสนิยมกำจัดเสียยังอนุสัยกิเลสอันอ่อนละเอียดสุขุมานฮือเข้าใจผิดในอาการได้ลงลายฮือไปเป็นตามขันธวิบากนั่นแหละส่วนอาสวะขยญาณทวนสามนั้นเล่าคือหากมาใดทารัตหัวหันยังสภาวะอันหมดเสียงแห่งอวิชชาและตัณหาตามดังพาอัฏฐกถาจารย์เจ้าหากเก่าเอาไว้คือหากมาได้ขันธอายตนะธาตุเป็นดังสายโซคาดเกี่ยวจองวันกันไปในหนึ่งนานเป็นดังสายใยอันยาบยุงบ่หูเก้าบ่หูตายจริงจังคดหมายว่าปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละอีตังยานังอันว่ายานดวงผาเสดนิสัยเป็นเหตุหือตัดได้ยังกิเลสฮือล่วงพ้นจากเขตปัญจมานที่แต่ก็คือหากมาได้พระปัญญาญาณอันเลิศแล้วอันพระตนเกี่ยวหากเล็งหันยังอริยสัจธรรมตั้งสี่โดยโสตปฏิภรญาณโดยปัญจเวกขณญาณตุคาสัจจะเป็นตนอันจากล่วงพ้นจากปาปัฏฐานเจ้าสิทธัตถะก็ได้ปั้มเป่งตุกระกิริยากรรมเหมือนมากได้หกวาสาหากเตรียมตันจึงได้ทารัตรูปสัพพัญญูตัญญาณอันศักดิ์สวัสดได้ล่วงอำนาจแห่งปัญจมารแล้วจึงได้นั่งเหนือแต้นแก้วปลังการแตบไม้โพธิญาณตนพระเสริฐปัญญาอันแกลกาก็เกิดตันยังป่าปักธรรมใจชื่อว่าอะระหังสัมมาสัมพุทโธหันแลโสภกวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นอรหังตนอันไกลจากกิเลสพ้นจากเขตโมหะธรรมได้เสวยวิมุตติธรรมอันผาเสดคือสุขาอันลำเลิศพ้นจากกิเลสาวะอันเสียงวัสสาเวลา7 วันแล้วพาตนแก้วก็พิจารณาอย่างประจับปฏิจจสมุปบาทก็ได้พ้นจากบ่วงบาทแห่งตัณหาแล้วเปล่งอย่างอุทานากถาว่าอเนกจาติสังสารังโดยญาณอันดวงดายผู้คาตางาลายขอโอกาสราธนาดวงธรรมอันนานจงได้เข้ามาอยู่ในปฏิฐานในพระพุทธรูปเจ้าท่าลาบต่อเต้าหาปันภวสาเดเตอโสภกวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นสัมมาสัมพุทโธตนทรัตรู้ใหญ่ธรรมตั้ง5 ภาการคือว่าสังขารยายาวิลาละยายารักณายะยายาปัญญัญจะยัญญานิพพานายายาโดยตนโดยดีโดยญาณดวงวิเศษได้ทารัตรู้แจ้งเจตยังพละธรรม
เป็นอนันตาจริงเป่งยังวัญชนะบทว่าสัมมาสัมพุทโธคือหากมาได้สั่งอุปามังสังคาเป็นบทบาทนาพุทธธาตุเป็นไปตัทธรูปคือปัจจัยสาวิพันเตนำไปเป็นโอเป็นนารูวโปเป็นสัมมาสัมพุทโธนั่นแหละนะอันว่าพระพุทธเจ้าตนทรัสรู้ก็ได้ทารงอยู่ร่มไม้มหาโพธิได้7 วันแล้วพาตนแก้วก็ตั้งชื่อว่าอเนมิตาเจติยาก็เสด็จไปหันไปสู่จังกะมังอาธราบต่อเต้าได้7 วันพาก็ได้ไปสู่รัตนครังเรือนแก้ว7 วันแล้วก็เสด็จไปสู่ยังสันตหังอันใหม่ก็ได้นั่งอยู่ใต้ต้นไม้อัชชาปราเนโคทาได้ถาเตศนาภายโพดยังพรามอันมาตุนถามโดยจิตเจตภาก็ได้บอกเหตุเป็นนาติเบิกเหตุที่เป็นสมณพราหมณ์กันว่าได้ล่วงปุญญามวรา7 วันแล้วพระตนแก้วก็เสด็จไปสู่ยังที่อยู่จิงกาโมรังตนนาไม้อันนามีที่จิมไก่มุจรินสระนั่นแลอันตั้งอยู่ติสาหนอัคเนแห่งต้นไม้สรีมหาโพธิรุคาพระก็เสด็จเป็นจารณาเถิงกองธรรมยามนั้นก็ได้เกิดเป็นฝนห้ำตกมาบอกขาดตีนั้นพญานคราชอันนาอยู่ในสามุจรินก็ได้มาเลิกปังปานปกงามบ่ฮือฝนตกถูกองค์คำสิทธาเจ้าทลาบต่อเต้าได้7 วันแล้วพระตนแก้วก็เสด็จไปสู่ยังที่อยู่ร่มไม้พกษาจาดอันมีติสาภาเตงาตังกินะโพธิลุขะเจ้าก็เทศนาธรรมแก่ตาปุตสะภลิกะพานิโจแล้วพระพุทโธก็ลำเปิงยังธรรมเทศนาอันเลิกแลบสุขุมานเป็นธรรมอันนายากนักนากลัวจักบ่มีผู้มาหูและเข้าใจได้อาเตเสตุงพระก็บอกใครจักเทศนาธรรมโพดหมู่สันตายามนั้นสหัมปฏิมหาพรหมผู้หูเหตุจึงเสด็จลงมาอาราธนาธรรมเทศนาธรรมโพดโลกนำสันคามโอคะสงสารพระก็เทศนายังพรหมวิหารตั้ง4แล้วก็ไหวฮือหากมาได้เมตตากรุณามุติตาอุเปกขาสอนยังสันตาหันแลโยธรรมโมอันว่าพระธรรมดวงใดอันพาเสโสธรรมโมอันว่าธรรมดวงนั้นติดทันตู้จงมาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าเธอลาบต่อเต้าหาปันภาวสารโหตู้จงมีแดเตอโสภกวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นสุขโตตนเสด็จไปสู่ที่ดีคือพระนิพพานอันผาเสดดับเสียงยังจาดเกิดและจะลาพยาธิและมรณะภควาอันว่าพระพุทธเจ้าตนพยาปัญญาองค์อาจมีรังสีใสโอภาส6 ประการตนมีทารงญาณอันเลิศแล้วพระตนแก้วก็เทศนาธรรมจักธรรมจังกปาวัตนาสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ตั้งห้าอันอยู่ในป่าอิสิปตนะมุขทายวานเป็นปฐมเทศนา
เยนะยาเยนะโดยยานดวงใดตั้งยานังอันว่ายานธรรมดวงผาเสริฐอันนานติทันโตจงเข้ามาตั้งอยู่ในองค์พระพุทธรูปเจ้าอันธราบต่อเต้าหาปันภาวสาเป็นติไวและสักการะปูจาแก่คนและเทวดาตั้งหลายจุงมีแด่เติบโสภควาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นโลกวิตูตนทรัสรู้แจ้งแล้วซึ่งโลกทั้งสามคือว่าสังขารโลกสันตโลกโอกาสะโลกด้วยญาณดวงวิเศษดังสันธานิเตศแห่งบทบาลีว่าสังขารปัจจเยหิรูเปหิโรเกดังเนโยโสโยสภาวะอันว่าสภาวะธรรมอันใดอันบ่มันบ่เตี้ยงรูเปปิแหกหัวความเหี่ยงไปมาสังขาราปัญจเยหิโดยปัจจัยตั้งหลายมาตกแต่งตามเก้าแห่งกองธรรมอิติตันสมาเหตุดังนั้นโสภควาอันว่าพระสภาวะธรรมอันนานาโลโกจริงได้ชื่อว่าโลกนั่นแลรู้จะหากเป็นบทนาวิทัศวิอัฏฐาตุหากเป็นนาไปอัฏฐะโดยตรัสรู้แจ้งปุพพาสารณะเยนางอุณาทิทิมพียจิตแห่งรุนจะธาตุแต่งเป็นโอเป็นก้าเอาวิทัธาตุเป็นอูจริงได้รูปเป็นโลกวิทูนั่นแลโลกวิทูอันว่าพระพุทธเจ้าตนทรัสรู้แจ้งซึ่งโลกตั้งสามทรงสรีโสภาเกียอันงามเรื่องรุ่งเรืองโรดเตสนาภายโพธอนุบุพิกถายาสาโกลาปุณตาลูกมหาเศรษฐีคือว่าวิมาละสุภาหูปุณชิขวัมปติตังหลายคือใดถึงธรรมวิเศษมีพระเปตว่ายานดวงใดตั้งยานังอันว่ายานอันนั้นจุงเข้ามาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าวัดมณฑาเหล่ามณฑาทิพย์ทราบต่อเต้าหาปันภาวสานั้นจุงจักมีแด่เติบโสภควาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นปุริสัทธรรมสารถีเป็นตนทันสรู้ตั้งนายาสารถีผู้ฉลาดสอนยังมาสินทุวาดราชหือหูเยื่องกองดีปุริสธรรมสารถีเป็นสัพพันเดออกมาจากยังเก้าหากมาท้าทาดวิคาหาตามสัทธศาสตร์ว่าปุริสธรรมโมเทเสนโตพระองค์ก็เตสนาธรรมมากระตำปั้มเปงสั่งสอนยังจะดิละสีตั้งสามปีน้องอันอยู่ในแห่งห้องอุรุเวระเสนานิคมพระพุทธเจ้าโคดมรู้แจ้งเจจริงสำแดงปาฏิหาริคือเป็นเหตุแห่งอัศจรรย์ได้ปอปานปลาย503บ่เศษอันเป็นต้นเหตุละเสียอย่างเปราศีขอบวชในศาสนาพระมุนีตนพระเสดลวดบังเกิดยังอรหันตาเลิศเจียงคานได้เถิงเนรปานเมียงมิ่งเกียวอันสีวิไลเยหิคุณเนหิโดยเตจะกุลตังหลายฝูงใดเตคุณาอันว่ากุลตังหลายฝูงนั้นติถาตูจงเข้ามาสู่พระพุทธรูปเจ้าในวัดเหล่ามณฑาทิพย์แห่งนี้ถ้าราบต่อเต้าหาปันภวสานั้นจุงจักมีแด่เติงโส
โสภกวาอันว่าพาพุทธเจ้าตนนั้นศรัทธาเทวมนุษย์นางตนเป็นครูแก่โลกและเทวดาตั้งหลายขันตวาพาพุทธาเสด็จไปแล้วราชกหปุรังอย่างเมืองราชกหนครเทศนาสั่งสอนเจ้ามคธราชโดยกัลยาณบาทคาถาอันงามเพื่อแก้คำถามปฏิญาณโดยเตชะญาณดวงธรรมใดก็ดีติวิเศษโสธรรมโมอันว่าธรรมดวงนั้นติทันตูจงเข้ามาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าปิมปาวัดเหล่ามนทาทิพย์แห่งนี้ถ้าลาบต่อเต้าหาปันพระวสานั้นจุงจักมีแดเติบโสภกวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นพุทโธตนทรรู้ยังอริยสัจธรรมตั้งสี่ทรรู้แจ้งทีแห่งความหลังหลงเหมือนดังปุกละโปงลับตื่นมีสติสัมปชัญญะจืนอยู่จุวันยามและนาแรกแต่พระองค์ใดทรัตพญาสัพพัญญูใดเป็นคู่ตนพันแผ้วเป็นพระนอกแก้วสั่งสอนสัตตโลกเทศนาภายโพธปสัตตาได้45 วาษาเป็นขนาดพระก็ได้ประกาศพุทธศาสนาแก่เวนยนิกรอันเป็นนิรันดรบ่ได้ขาดสั่งสอนนาปุริสชาติยิ่งใจได้ปฏิบัติธรรมเป็นอุปธรรมภาอุกันนาทหานาสูงโสดพระองค์ก็ได้อนุญาตให้บวชเป็นภิกขุและภิกขุณีแล้วตั้งวินัยมีปัญญาไว้หักษายังกิริยามารยาทส่วนผู้อยู่ในคารวะยาเรือนก็คือปั้มเป่งหักษายังปัญจศีลา5 และ 8คือได้กดแขวดกะตามสุจริตกรรมบ่ฮือกะตามตั้งบาปอันบ่สุภาพปาริสุทธาชื่อว่าจตุราปาริสุทธาตั้งสี่คือหูแจ้งทีแห่งการกระทำบุญและกุศลมูลมากมายนับแต่หากใด45 พระวสาอันว่าองค์พระสัทธาติวายก็จังได้เข้าสู่พระนิพพานก็เสด็จไปสู่เมืองกุสินาราบอกกว้างใดระหว่างไม้ยารังตังกู้อันมีอยู่ในส่วนอุญญาณแห่งวงวานมลกสันตาธิราชในวันวิสาขมาศปุณณมีนายวราดิธีแห่งอังการยามตุเจ้าพาพุทธเจ้าได้อุตสาหะมีพระกรุณาเตสนาธรรมโพสุภัททะปริภาชกะแล้วอันว่าพระนอแก้วอนุญาตให้บวชในศาสนาลวดได้ถึงอรหันตาตนวิเศษอันอัฏฐกถาเจ้าหาเก่าเป็นนิเทศไว้ในสุมังกลวิตาสินีอัฏฐกถาทีฆนิกายอันเป็นอเนกปริยายหลายหลากกันพระพุทธเจ้าองค์หาเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วอันวงวานมัทาราชมานาละกสันตราพร้อมกันมากะตามเลิกซากทรงสการก็อันตรธานภายแผ่หากเหลือแต่สารีริกธาตุอันพรามณเจ้าชื่อตนพรามผู้ฉลาดมาแบ่งยังพระราชเจ้าได้8 ทนานคำแล้วก็นำมาฮือแก่กษันตราในอนารัฐาประเทศมีเจ้าจอมเกตอาจารย์
อาจารย์ตาสถูเป็นเก้าเป็นประธานกับตังปริวานเจ้าเมืองน้อยใหญ่ตั้งหลายได้เอาพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานเอาไว้คือเป็นที่ไว้และสักการะบูชาแก่คนและเทวดาตั้งหลายทาตุเวตทาริตาไปลุนนั้นลาวภาษารีริกธาตุเจ้าก็ได้พายแผ่ไปรอดถึงแก่ประเทศราชไปควายกูติสาเขาตั้งหลายฝูงนั้นจริงปากันสั่งยังเจติยาไว้ตั้งสี่ประเภทคือว่าพระธาตุเจดีย์ปาริโภคเจดีย์ธรรมเจดีย์อุเทสิกเจดีย์ดังภาโกนมีทาราบต่อเต้าในกาลบัดนี้แหละนาเยคุณาอันว่าคุณตั้งหลายฝูงใดเตสังทตุนางอันว่ากุลแห่งภาจินธาตุเจ้าฝูงนั้นติทันตุก็ขอโอกาสราธนาเข้ามาสู่ยังองค์พระพุทธรูปเจ้าปิมปาในวัดเหล่ามนทาทิพย์อันนาต่างอยู่นาติวันมนทาทิพย์ทลาบต่อเต้าหาปันพระวสานั้นเตโยมูนินโตอันว่าพระพุทธเจ้าตนเป็นใหญ่กว่านักปราชญ์อาจารย์เจ้าตั้งหลายพระก็ได้ปั้มเปงสมปานมาได้สาวอาสงไขยปลายขนาดได้พ้นจากอำนาจแห่งปัญจมารได้ถึงยังทารตันสยานสิบสิงเวชรัญชายานยิ่งห้าภาการยังสัพพญานังอันว่ายานตั้งหลายฝูงได้ก็ดีตั้งสัพพญานังอันว่ายานตั้งหลายฝูงนั้นติทันตัวขอจงเข้ามาตั้งอยู่ในองค์พระพุทธรูปเจ้าปิมปาองค์งามคือมีเตจาริธีเรื่องราบจะยับผาแป้หมู่มานตั้งหลายมวลหมู่เดเตอกุลอันพระพุทธเจ้ายังทรมานสำแดงปฏิหาริจงมาพายโพธนี่แก่ผู้ค้าได้สักการะปูชาทลาบต่อเต้าหาปันพระวสาจงจักมีแด่เตนะโมนามุนตาธาตุขออาราธนายังกุลพระพุทธเจ้ากุลพระธาตุเจ้ากุลพระบุตรบาทเจ้าอันมีตัวเต้าปืนปัทวีกำตังอันมีนายบนฟากฟ้าจุรมณีเกตแก้วผู้ค้าขออาราธนาแล้วจูองค์พุทโธภาตะนังจินาทตุโยคุณนามหันตาอันว่าพมานเต้าเม็ดถั่วงากว้างมีวันณรัศมีใสสว่างดังจาดคำแดงนับอ่านได้แข่งปอมีปอหาอันผู้ค้าขออาราธนาตันทุรามัชชิมาเม่นนาใหญ่น้อยเต้าเม็ดเข้าสารหักตั้งคณะนาพิว่าเพียบดังแก้วประภาคุธากาปาสาโปเต้าเม็ดพันผักกาดมีวรรณจาดหาข่าวปอนผู้ค้าขอยอกนบน้อมไหว้ปูจาอันเทอุนหิสังอันว่ากระดูกเบื้องแห่งศิราสาอุมพาอังคกาอันว่ากระดูกดำมีดอันยังบ่มังเรตั้งอยู่สันดีจะตุโรตันตาอันว่าเขี้ยวฝังมีปอสีผู้ค้าขอกราบปรีไว้วันตาชากาโสรสาสีแห่งพระจินธาตุเจ้าอันมีมากเต้า12,800
จุองค์อันนาถรองไว้มีสองตือโกดอันพระหากตั้งไว้ภายโปรดแก่สันตาผู้ข้าตั้งหลายขออาราธนายังกูลมหาจินทาเจ้าองค์จงได้มาสถิตรงตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าปิมปาและมหาจินาธาเจ้าเจดีย์ทลาบต่อเต้าหาปันพระวสาเดเตอพุทโธเศธโธอันว่าพระพุทธเจ้าตนเสริฐล้ำเลิศกว่าโลกตั้งสามได้เตสนาธรรมภายโพดโลกนำสันคามโอคะสงสารได้ถึงพระนิพพานเบียงแก้วฮือได้เป็นตีแล้วมโนในเตโวอันว่าเตวบุตรเทวดาอินตาพรหมยมราชกัปตังมนุสจารักขันตุจงมารักษายังพระพุทธรูปเจ้ากับตังพระมหาจินทาเจติยะและพระพุทธบาทเจ้าตั้งมวลตั้งหลายเติบไว้เป็นที่ไว้และสักการะปูจาลาบต่อเต้าหาปันพระวสาเดเติบอาหังวันตามิสัมปตาอาหังวันตามิทุระโตอะหังวันตามิธาตุโยอะหังวันตามิสัปปะโสนิธิตังขิญาสังวนานาปริเฉดจะห้องเหตุอย่างพุทธพิเศษก็บางกมสมเรสเด็จแล้วเต้านี้ก่อนแลยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจฉันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาใจยะสิทธิทานังใจยตุภวังใจยะมังกลังใจยะโสธีภวันตุเตสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโกวินัสตุมาเตภวตันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลา
นิพพานังเยนะกะลังละมังเยนะคาราสยังปันติโตตังโนมังกังอุทิสิตุงธรรมมุตตมังปะสังอาราธนังกะโลมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวะเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวะภรณาสิยังวิหารติอิสิปตะเนมิขทะเยเอวะเมสุตันติอาทิกังนิตาวะจนังกัมมิตนวาเอวะเมสุตังหากเป็นนิตาวะจนาแห่งสุดอันนี้อันมหาเถนเจ้าตนเป็นธรรมกัตถิกะได้กล่าวแก่พระอรหันต500 องค์อันมีพระมหากัสสปะเถนเจ้าเป็นเก้าเป็นประธานในเมื่อสังฆยธรรมวันนั้นว่าพันเตแห่งพระอริยสัจจากกัสสปะเถนเจ้าอิตังธรรมจักรปวัตนาสุตังอันว่าธรรมจักรปวัตนาสูตรอันนี้อันข้าชื่อว่าอนันตเถนเจ้าหากได้สดับรับฟังแต่ข้าอุบแก้วคือปากแห่งพระสัพพัญญูพระพุทธเจ้าโดยอาการดังจังวิสัชนานิแลเอกังสมัยยังมีในกรากับหนึ่งคือเทศนาการะภควาอันว่าสัมปัญญูพระพุทธเจ้าตนมีพระขญาอันงามก็อยู่สำลานในป่าอิสิปตนามิกาทยวานอันเป็นที่เหือภัยแก่เนื้อทั้งหลายอันมีที่ไกลเวียงพลนาสีประมาณ500 เจนขาธนูก็มีแล้วตันตะโคภะกวาปัญจวัคคีเยปิคุอามันเตสิในกรานั้นพระพุทธเจ้าก็จะซึ่งปัญจวัคคีย์ภิกขุหาตนในป่าอิสิตปนามิขทยวันตินั้นด้วยคำว่าเอวเมตันตาภิกขเวดูราภิกขุทั้งหลายโกฏาก2 ประการนี้อันเป็นปปชิตานักบวชบอกคนเสพแลโกฏาก2 อันนั้นนี้ได้แก่อันใดนั่นจายโยจายังกามีสุกามาสุขานิกานุโยโคขีญาอันประกอบไปในสุขอันติดของในกามคุณทั้งหลายอันเป็นไปในกิเลสและกามวัตถุกรรมทั้งหลายองค์กาลามากะถอยยอบขโมอันเป็นของเจ้าบ้านอันเป็นผู้จุดนาอันบอกของโดยอริยาอันบ่หือเป็นประโยชนาสั่งสักอันก็มีแลโยจะยังอัตกิลามาธาประการหนึ่งขีญาอันประกอบไปโดยเพียนอันใดกระทำมือทุกยากลำบากแก่ตนอันใดมาเป็นดังอันจีลิติจีป่วยทั้งหลายในกาลาเมื่อละดูหอนปล่อยดังไฟไว้ในติตาทั้งสี่คือไปนาและไปลางามข้างซ้ายและข้างขวาแล้วส่วนว่าโตนก็เข้าไปนั่งอยู่ภายในละแวกกองไฟทั้งหลายฝูงนั้นแล้วไปบนก็คือฮ้อนโดยรัศมีแห่งพระอาทิตย์ปฏิบัติสันนันเต้าหือลำบากแก่ตนอันนี้บ่เป็นกองปฏิบัติแห่งอริยเจ้าอันใดกาตามมือเป็นคุณเป็นประโยชนาสั่งสักอันแลเอเตนะภิกขเวอุโภอันเตอนุปกัมมะมะชิมาปฏิปทาตาทาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกลนียานกลนีอุปสัมมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตเตตุลาภ
ภิกขุทั้งหลายพระตถาคตบ่ได้ปฏิบัติเข้าไปสู่โกฏากสงอานั้นก็คือมกะมาสุขันนิกานุโยกาและอัตตากิลามัตตานุโยกานั้นพระตถาคตปฏิบัติตั้งอยู่ในท่ามกลางคือบ่เข่งนักบ่ย่อนยันนากาจากได้ทราชปัญญาสัพพัญญูตัญญันอันใดคือบังเกิดยังตาคือพระญาอันเร่งหันยังทำตั้งมวลพระญาอันหูยังทำตั้งมวลก็คือเป็นไปเพื่อคือระงับเสียยังกิเลสตัณหาทั้งมวลเพื่อหือหูยิ่งถือทลัดเสียยิ่งนักเพื่อจักได้กระทำอย่างนิพพานนือแจงฝูงอันได้จาอาญาเบวะอริโยตั้งจีโกมะโคไสยะทิทางส่วนว่ามัชชิมาปฏิปทานั้นก็คือว่าทางจีกามกา8ฝูงเดสิ่งเดียวแลอริยทางอีกามกา8ฝูงนั้นคือว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิคือปัญญาอันเล็งหันอันทำตั้งมวลคือบังเกิดอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาดูราภิกขุทั้งหลายส่วนมัชฌิมาปฏิปทาคืออริยทางกิกามกะ8ฝูงอันเนยพระตถาคตได้ทรัสยังสัพพัญญูตัญญันอันหือได้บังเกิดยังตาคือพระญาอันหันยังทำตั้งมวลนั้นหือได้บังเกิดยังยะคือพระญาอันรู้ธรรมตั้งมวลก็เป็นไปก็เพื่อระงับเสียยังกิเลสตัณหาทั้งมวลเพื่อแจ้งยิ่งนักพระพุทธเจ้าได้เทศนาสำแดงยังมัชฌิมาปฏิปทาแล้วทีนี้จักสำแดงยังอริยสัจธรรมทั้ง4จำพวกจึงเทศนาว่าอิตังโขปะนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังจาติปิทุกขาจาราปิทุกขามรณัมปิทุกขังอภิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยามปิจังนาลปฏิตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปัฏนคันธาทุกขาดังนี้เป็นต้นแลภิกขเวดูลภิกขุทั้งหลายส่วนว่าทุกขาริยสัจจานั้นอิตังโขปะนะคือว่าธรรมชาติฝูงนี้สิ่งเดียวแรฝูงใดจาจติเป็นว่าจติปฏิสนธิกำเนิดอันเกิดมาแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มาเป็นทุกข์มากหนักหลากแต่ว่าได้สัตว์ทั้งหลายเอาปฏิสนธิกำเนิดเกิดในท้องแห่งแม่ขีญาณนานก็จะได้ภาษาตะยินดีบ่มีสั่งสักอันเตียนยอมได้เสวยทุกบ่ขาดสายเป็นดังโรกาอริยานาอัตตริยนรกนั่นแลจาระเปแมนจะว่าภาวานเราแก่คำจลาก็มาเป็นทุกข์มากนักแลแม้นพยาธิอันบังเกิดในตนทั้งมวลก็มาเป็นทุกข์มากนักแม้นมรณะภวานจุติตายแตกมั่งแห่งขันธาทั้งหาก็มาเป็นทุกขีญาณประกอบไว้โดยภูกลาทั้งหลายอันจังยังตนก็มาเป็นทุกขีญาณในปัดพรากจากภูกลาทั้งหลายอันเป็นที่หักจำเริญใจแห่งตนก็มาเป็นทุกข์แลผาธนาคายใดบ่ได้อันใดแลก็มาได้ตามใจก็จะมาเป็นทุกข์แต่แลที่นี่จักสำแดงยังกองแห่งทุกข์ทั้งหลายก็หากมีมากนักบัดนี้จะกล่าวเสียงต่อเต้าทราบข้ามคืนรุ่งก็บ่เสียงบ่เมียนได้แลเหตุต่างนั้นพระพุทธเจ้าจึงเทศนาสำแดงยังทุกข์ทั้งมวลโดยอัญญอันแควบว่าสังคิเตนาปัญจุตนาขันธาปินาทุกขาดังนี้แลขีญาณบังเกิดยังขันธะตังงาคือวรูปขันธาเวทนาขันธาสัญญาขันธาสังขารขันธาวิญญาณขันธาก็มาเป็นทุกข์มากนักแลอิตังโขปะนาภิกขเวทุกขสมุทัยยังอริยสัจจังยาวะตัณหาเยโนปาวิกานันติราวสหกตาตาตาปินันทินิสัยยะทิตังกามตัณหาภวตัณหา
วิภาวะตัณหาดูราภิกขุทั้งหลายส่วนวัตถุขสมุทัยสัจจานั้นก็คือธรรมชาติทั้งหลายฝูงนี้สิ่งเดียวแลฝูงใดจายาว่ายังตัณหาส่วนว่าตัณหาอันใดเยโนภวิกาอันมีปกติอันคือบังเกิดอย่างปุณณภาวะคือว่าวิปากายตนารูปอันประกอบไปโดยนันทราการอันคือว่ากติยินดีในภาวะที่เกิดนั้นอิตังบังว่าอายังตัณหาอันว่าตัณหาอันนี้ใส่ยาที่ทางสายยาตามาวาตันกาตะมาฝุงใดจ้ากามตัณหาอันเป็นไปในกามกุลภาวะตัณหาคือว่าตัณหาอันเป็นกับด้วยสาสตทิฏฐิอันถือเอาโดยกรรมว่าโลกอันนี้มันเที่ยงนั่นแหละวิภาวะตัณหาคือตัณหาอันเป็นกับด้วยอุเฉททิฏฐิอันถือเอาโดยกรรมว่าโลกอันนี้บ่มีนั่นแหละอีตังโขปนาภิกขเวทุกขนิโรธังอริยสัจจังโยตัสสะเยวาทานายาเสสาวิรากานิโรโทจาโคปตินิจาโคมุติอนาริโยดูราภิกขุทั้งหลายส่วนวัตถุกานิโรธังอริยสัจจังนั้นก็คือว่าธรรมชาติพวกนี้สิ่งเดียวแลส่วนว่าธรรมชาติอันใดอันคือระงับเสียยังราคะตัณหาอันว่าสิ่งเดียวก็บ่มีเศษสลอก็ดีธรรมชาติอันใดมาเป็นเหตุคือได้สระเสียยังกิเลสตัณหาตั้งมวลก็ดีธรรมชาติอันนั้นก็เป็นเหตุคือตอดสะเสียยังกิเลสตัณหาตั้งมวลก็ดีธรรมชาติอันเป็นเหตุคือได้พ้นจากทุกข์ทั้งมวลก็ดีธรรมชาติอันใดในกระทำบ่อะไรใจคลองในตัณหาทั้งมวลก็ดีธรรมชาติอันนั้นก็ได้ชื่อว่านิโรธอริยสัจจากล่าวคือวันนี้ปานสิ่งเดียวแลอิตังโขปนาภิกขเวโลกานิโรธกามินีปฏิปทาริยสัจจังอายะเมวะทังคิโกมาโคดูราภิกขุทั้งหลายส่วนวัตถุคานิโรธกามินิปฏิปทาอริยสัจจานี้ก็หากได้อริยทางกิกามกา8ประการองค์นี้สิ่งเดียวแลฝูงใดจาริยทางกิกามกานันแรคือว่าได้สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิพระพุทธเจ้าได้สำแดงเทศนายังอริยสัจธรรมทั้งสี่ด้วยประการดังนี้แล้วที่นี่พระพุทธเจ้าจะเทศนาสำแดงอย่างญาณปัญญาอันมาเป็นในสัจธรรมทั้งสี่นั้นก็คือได้เป็นและสามอันคือสัจจญาณว่าอันก็เทศนาไว้ตังทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวบุเปนันุสุเตสุตเมสุสุกักขังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุตปาทิอโลโกภิกขเวดูลภิกขุทั้งหลายจะคุงอันวาตาคือปราญญาอันเล็งหันธรรมตั้งมนก็เกิดมีแก่ภาวะแห่งเทวดาและพรหมทั้งหลายแล้วก็ขึ้นมาในโลกนี้โดยอนุภาวะแห่งพระพุทธเจ้าก็มิแลอาตะโขปะกวาอิมังอุทานังอุทาเนสินายการนานาพระพุทธเจ้าก็นำมายังอุตานะอันนี้ว่าอัญญาสิวัตโพโกทัญโยอัญญาสิวัตโพโกทัญโยดังนี้กวาดูปูลาเจ้าโกทัญญารู้แต่แล้วว่าอันเหตุดังอันชื่อว่าอัญญาโกตวาโรโกทัญญานี้ก็เกิดมีแก่โกทัญญาเถระเจ้าโดยประการดังกล่าวมานั้นแลโดยมีแต่แลพระพุทธเจ้าทั้งหลายการว่าได้ทรัสสัพพัญญูตัญญาณเป็นสัพพัญญูพระพุทธเจ้าแล้วก็เตียนยอมเทศนาธรรมจักรปวัตนาสูตรอันนี้ก่อนทำตั้งมวลจุตนจูพระองค์และเหตุดังอันพระสมณโคตมเจ้า
ในถลาดยังสัพพัญโยพระพุทธเจ้าแล้วสหัมปฏิพรหมมาก็เสด็จลงมาราธนาขอซึ่งพระพุทธเจ้าเพื่อเทศนาธรรมแลถ้าในการนั้นพระพุทธเจ้าก็เทศนาธรรมจักรปวัตนสูตรอันนี้แก่ปัญจวัคคีย์ห้าตนในป่าอิสิปนมฤคทายวันที่นั่นในวันเดือน10เพ็งอันเป็นวันเข้าวาสานั่นแลในเมื่อแล้วธรรมเทศนานชื่อว่าธรรมจักรปวัตนสูตรอันนี้ลำปัญจวัคคีย์ห้าตนส่วนวานยาโกทัญญาเถระเจ้าก็ได้ดวงตาอันวิเศษได้ถึงเขตโสตปฏิปรัตน์แล้วแม้นมหาพรหมมีประมาณได้18 โกฏก็ได้ถึงโสตปฏิปรัตน์ธรรมทั้งหลายเหตุได้ฟังนำมาจากกปวัตนสูตรอันนี้อันพระพุทธเจ้าหักเทศนาก่อนทำตั้งมวลวันนั้นแล้วพระกาหนึ่งผู้ใดได้สั่งได้เต็มได้เขียนได้ฟังยังทำมาจากกปวัตนสูตรอันนี้ก็มีพระนิสงฆ์อันกว้างขวางมากนักแลทำมาจากกปวัตนสูตรต่างงามนี่ที่ต่างขีญายังทำมาจากกปเวทนาสูตรก็บังคมสมเลสเดชพรเนอจะถาวาริวหาปุราภริโพเรนติสาครังเอวะเมวะอีโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันโตสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาชัยยะสิทธิทานังราพังสุถีปะกายังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโปกังวุติจยสวาสตวัสสาจะอายุจชิวสิทธิพวันตุเตวาสปีติโยวิวัชตุสปโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทิคายุโกภวะอาภิวาตานาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
ต่อไปจะได้พิธีการสวดเบิกของคณะวัดพระธาตุเจ้าศรีจอมตองวรวิหารอำเภอจอมตองจังหวัดเชียงใหม่คณะศรัทธาที่อยู่ต่างในอยู่ต่างนอกเข้ามาศรัทธาพร้อมหรือยังเวลาพระสงฆ์เริ่มสวดเบิกก็ขอโอกาสศรัทธาจะไปจะไปจากันเนอะรบกวนทำพระเจ้าต่อไปจะได้เริ่มอันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพาคณมการังกโรมาสินะโมตัสสะปะโตอะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมอะระโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะติงวิจัยโย
งอนันตัญญาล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 าโนโลกุตโมตังมานามามิพุทธังตัสสะเยวะลาติญามาชิเมยาเมวะสมาหิเตทิเตปาลิสุเทปาลิโยปาลิโยธาเตอานังกาลาเนวิกาตุปะกิเลเสมุตุมุตุโหเตกัมมานิเยนิเยทิเตอาเนชาปันเตสัตตานังจุตุปปะกัญญาลนายาจิตตังอภินินนานินาเมนโตอาภินินนานินาเมนโตโอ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 อิมิวัตตาปุนโตสัตตากายาสุจาสุจาลิเตนะสัมมนานะสัมมนาคาตาวาจิตุจาตุจาลิเตนะสัมมนาสัมมนาคาตามโนตุจาตุจาลิเตนะสัมมนาสัมมนาคาตาลิยานังอุปาวาทกามิจาทิฏฐิกามิจาทิฏฐิกามาสัมมาตานาเตกายาสัพเพสัพเพเปทาปาลามาลนาปายังตุกาติวินิปาตังนิริยาอุปปันนาติปันนาวตาปุนโตสัตตากายาสุจาสุจาลิเตนะสัมมนาสัมมนาคาตาวาจิสุจาสุจาลิเตนะสัมมนาสัมมนาคาตามโนสุจาสุจาลิเตนะสัม
มนาสัมมนาคาตาลิยานานุปาวาทกาสัมมาทิฏฐิกาสัมมาทิฏฐิกามาสัมมาตานาเตกายสัพเพสัพเพเปตาปาลัมมาลนาโสกติงสักขังโลกังอุปาปันนาติติเปนะจาคุณาวิสุทเทนาติกันตาสามานุสเกนะสัตเตปัสสิตวาจาวามาลเนอุปปัญจมาลเนหิเนปานิเตสุวันเนตุปาลเนสุขาเตทุขาเตยะถากมมุปะเกสัตเตปัจจานิตวาตัสสะเยวลาติญามาชิเมยาเมวังสัมมาหิเตจิเตปริสุทเทปาลิโยปาลิโยธาเตอานังกาลเนวิกาตุปากิเลเสมุตุมุตุโพเตกัมมาลิเยลิเยทิเตอาเนชาปะเตอาสาวาลนาขยัญญาลนายาจิตังอาภินินานินาเมนโตอาภินินานินาเมนโตโอโอโออาวิชชาปัจจัยญาสังขาราสังขาราปัจจัยญาวิญญาณวิญญาณปัจจัยญานามารูปังนามารูปปัจจัยญาสลายาตนังสลายาตนาปัจจัยญาภาโสภัสสะปัจจัยญาเวทนาเวทนาปัจจัยญาตัณหาตัณหาปัจจัยญาอุปาทานังอุปาทนาปัจจัยญาภาวะภาวะปัจจัยญาจาติจาติปัจจัยญาชะลามาลนาโสกปาริเตวะตุขาโตมานาสุปายาสาสัมภาวันภาวันวันติสัมภาวันภาวันวัน
วันตีพระวันตีวัมเมตัสสะเกวะลาสาทุกขาคันทัสสะสมุทายโยโหนติชาญาเตวะเสสาวิลาคานิโรโลธาสังขาลานิโลโทสังขาลานิโลธาวิญญาณานิโลโทโอวิญญาณานิโรธานามาลูปานิโรโทนามาลูปานิโรธาสลายตนานิโโทสลายตนานิโรธาภัสสานิโรโทภัสสานิโรธาเวทนานิโรโทเวทนานิโรธาตัณหานิโรโทตัณหานิโรธาอุปาทานานิโรโทอุปาทานานิโรธาภวานิโรโทภวานิโรธาชาตินิโรโทชาตินิโรธาชาลามาลนาโสกัปปาลิเตวะทุขาโทมานาสุปายาสานิรุชันติว
เมตตาสเกวาลาสาตุขาคันทาสานิโรโทโหนติสัพเพวัตตาโพนโตสังขาราอานิจจาสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพสังขาราอนัตตาติวังปุณณาปุณนังปัจจายากาลจานานาจิตตังปุภกังติลาคานาวิปัสสกังมหาวาชิลัญญาลนังสังฆาตังวิปัสสนัญญาลนังอุปาเตตวังอนุโลมัญญานังปัตตวาตาตนันตรันตนันตาลังโคตราพุญญาลนังตาตนันตรันตนันตาลังสากายาทิติวิจิกิจจาศีลาภัตตาปาลามาสสัญโยชานาจิทากาลังโสตาปฏิมาคัญญาลนังปัตตวาตาตนันตนันตาลังโสตาปฏิภาลัญญาลนังตาตนันตรันตนันตาลังปัจจาวิกนัญญาลนังเตนามากัญญาลเนนาเจวะปัจจาวิคานัญญาลเนนาจาอิตังตุขังอายังตุขาสมุทัยโยอายังตุขานิโรโลโทอายังตุขานิโรธกามินิปรติปาตาติจัตตาลิอาลิยาสัจจานิปัสสิตวังอภิจานิตวาปุณณาเลวติลาคานาสังฆาลาลัมมานังวิปัสสนัญญาลนัง
อุปาติตวังอนุโลมัญญาณังปัตตวาตาตนันตรันตนันตาลังโวตานัญญาลนังตาตนันตรันตนันตาลังสาวาสานาโรปาลากาโลลากามานาโอนทัจจางอาวิชชาสัญโยชนะนังนิลาวาเสสาปังหาทากาลังสาพันตัญญูตัญญาลนังปัตตาทานังอลังหัตตามคัญญาลนังตาตนันตรันตนันตาลังสาพันญูตัญญาลนังสังฆาตังปัจจาวิคานัญญาลนังปัตตวาอิตังตุขังอาลิยาลิยาสัจจังตังโคปานิตังตุขังอาลิยาลิยาสัจจังปาลิยายังตังโคปานิตังตุขังอาลิยาลิยาสัจจังปาลิญญาตังอิตังตุขาสมุทัยยังอาริยาลิยาสัจจังตังโคปานิตังตุขาสมุทัยยังอาริยาลิยาสัจจังปาหาตาพังตังโคปานิตังตุขาสมุทัยยังอาลิยาลิยาสัจจังปาหินังอิตังตุขานิโรโลทังอาลิยาลิยาสัจจังตังโคปานิตังตุขานิโรโลทังอาลิยาลิยาสัจจังสัจจิกาตาพังตังโคปานิตังตุขานิโรโลทังอาลิยาลิยาสัจจังสัจจิกาตังอิตังตุขานิโรทกามินีปรติปตาอาลิยาลิยาสัจจังตังโคปานิตังตุขานิโรโอทกามินีปรติปตาอาลิยาลิยาสัจจังภาเวตาพังตังโคปานิตังตุขันนิโรทกามินีปรติปตาอาลิยาลิยาสัจจังภาวิตันติวังเตเนวัติปริวัตเตนาทาวาทาสกาเลนาโสวิโสเทนายาทาภูตังยาลนางทัสานังสังฆาเตนามกัญญาลเนนาเจวะปัจจาเวคานัญญาลเนนาจัตตาริอาลิยาลิยาสัจจา
นิปัสสิตวาอาวิจจานิตวามุตโธหุตตวาสัทเทวะเกโลเกสัมมาลาเกสัพพะมาเกสัสสะมานาพรหมนิยาปัจฉายาสันเทวมโนสายาอนุตลังสัมมาสัมโพธิงามิสัมพุทโธปัจจายาสิงเอทัสสะกุปะเมวิมุตติอายามันติชาตินาติธานิปุณณภาโวติญาณทัสสะนังโอนทาปาทิโสตัตโตปะลังตัสสมิงเยวะโปติปัลลังเกอิมาอุตตานังอุตตาเนสิเนนานิกาจาติสังสาราสันทานาสันทาวิสังนิมนานิมบิสังฆากาลังคาเวนาคาเวสันโตข้าชาติปุณณปุณณังภากาลากติลาโทสิปุณณเคหังหานากา
นากาสีสัพพะเตภาสุกาภาคากาหากุลาตังวิสังขาตังวิสังขารักตังรักตังจิตตังการหานังขยามาจากาติเอสินาดนินาเลยโอ้ยโอ้สิทาดนินาเลยลีลาดลางพระกรณีไปสร้างราชานิเวศนสิทาดเจยโยมสิบสร้างในเมืองมิ่งกว้างนอบุรีป้อมเป่งปาลมีโอดขันติมาแต่เงานอพระเจ้าสวาสดาเจ้ามาลำเปิงการปามพาจาอยู่ข้าคอยใจยิ่งหนาวเนคามาจัตตาโลนิมิตานิสิสวาเจ้าก็มาหัดนิมิตอันสีห้องเหตุว่าเจ้าจากได้พ้นจากบ่วงกองแห่งสงสารบาดนี้นาเลยเจ้าก็มานายแสนสาวสลีนงคาน60,000 ห้องเย้าก็มานายตังปิมปาปาดนาก็หมู่มาลีเจ้าก็มาจากกรรมดีเลิศแล้ว
ซึ่งสันตามาแก้วผู้ตั้งใจว่าท่านจุงไปไวอย่าจะปล่อยห่างมาอาชาน้อยตัวเลิศแล้วการทักแก้วใส่อันคองพางตีนตามแทบคำดาแต่งหอยหิ่งนิ่งจำถึงมาชีมายามมาข้าคอยพระยอดซอยตันจากไปเมื่อนั้นนาเสนานายใจแก่นกล้าปล่อยห่างมาใส่อ่านคำแต่งจำน้ำหัวเครื่องพร้อมมานบนอแก่ลาจ้าเมื่อนั้นนาพระโปธาลุยหาขึ้นเมื่อแล้วพระศาสตร์แก้วตีปลายบนเจ้าก็มาเล็งดูนางยาโสธาลาเลิศแล้วเล็งดูลูกแก้วหนอสายใจก็เหตุว่าเจ้าก็มาสลีกันใจเถื่อนกล้าโบสถ์ใหญ่นาจายังเตียวไว้ไปสู่มาชาหน่อยตัวเลิศแล้วขึ้นสู่หลังมาแก้วจืนจมเจยเมื่อนั้นนาเลยสารทีผู้แก่นกาก็ห่างมาเล่นซ้ำซันอัศญาณตัวเลิศแล้วกันทัดแก้วเพื่อผิวปนเดือก็เดือกมาอ่อนจอนมาอาสาดอนก็มากาตามเสียงวิงวอนฮิแหนโคแก้วิ่งย้อนยงตกซ้ำลงบาดทีซ้ำเล่นล้นหกดินยามดาวีบิดเบี่ยงใจเจ้าก็มายุกยังนาญายาตาลาไปถึงพระการเวียงใจใหญ่กว้างอันต้านแต่งสร้างประตูหับดีเขื่อนขานโจดแสมันใส่จำกงมีหมู่คนเดือรางเห็นเหฟ้านอพระเจ้าลำเปิงดูว่าการกูจากได้ถึงสัพพัญญูดวงเลิศแล้วขอมาแก้ววิ่งป่าชานข้ามหาการเวียงใจใหญ่ก็ต่างไปเจ้าก็มาขานิ่งใจรู้รอดแล้วเจ้าก็มาสัญญามาแก้วรีบเลี้ยวปันถือใส่คำซ้ำแซมแซมมาวิ่งแต่จากเที่ยวเวียงเมื่อนั้นนาสตาสำเนียง
เสียงมาดังส่งกองมาจูห้องโมเตปาคุณเทวดาอยู่บ่อใดตั้งแต่ตายและไฟเทียนแวดวังเวียนไปก่อนนะตุมตีนามาเหนำตังเมื่อนั้นนาพญามารผู้ใจหันเกล่นกาลูกแต่ฟ้ารีบดาลงมีหมู่รีบปนนำก่อนนามาเกิดทาตีหนตั้งเสียงคิงค้างมาดังส่งกลองมาเรียกนาร้องว่าเจ้าอย่าลอนไปมันก็มาขานิ่งใจรู้รอดแล้วว่ากูจักมันเอาแต่งแก้วเมื่อไปลุ้นเมื่อนั้นนะนอพูดทางโกนต้านรู้แล้วจริงสัญญามาแก้วรีบไปไว้เข้าสู่ดงไพรในเถื่อนทามไปถึงแม่น้ำอาโนมาเจ้าก็มานั่งเนืองหินศิลาพาเลิศแล้วเจ้าก็มาสาซึ่งสันตามาแก้วเล่าสองทีว่าตันจุงเอามาแก้วตัวดีตัวงามเลิศแล้วการทัดแก้วปอกเมื่อนั้นนาพระบุญเลืองโตเลิศแล้วนั่งเนื้อแผ่นดินแก้วส่องใสไว้เจ้าก็ถือสลีกันใจดำแก้วตาดขาดนาแล้วเกตโมลีลาสามีงามบ่เศร้านอพระเจ้าวางเมืองบุญสัจจะตนตั้งต่อแล้วพระตนแก้วลำเปิงดูว่าการกูจะได้ถึงสัพพัญญูดวงเลิศแล้วนั่งเต้นแก้วส่องใสงาผมเกศายตกลงมาลุ่มตายยุงข้างไว้อย่าลงมาเมื่อนั้นนะคนอินตาตันรู้แล้วถือข้าวแก้วรีบลงมารับเอาเกศางามเลิศแล้วเมื่อจูไว้เป็นพระเกศแก้วตีเมืองหินปลายเสาหินเมืองต้านไทย
เป็นที่ไว้แลปูจาใส่ญาณวางามเลิศแล้วพระเกศแก้วจือจุลาถ้าปันนามาแต่ก่อนขีเดียวนี้ก็หากยังมีเหล้าและน้ห่อสื่อเสียงสื่อห่อกองตาละกองลิ้วลิ้วละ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 ลิ้วเสนาลิ้ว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 เสตาละกองแหล่ตาละกองห่อสื่อเสียงเสียงกองตาละกองสี่กองแสฮือห่อสื่อเสียงสื่อห่อกองลิ้วลิ้วละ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 ลิ้วโอ้นาลิ้ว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 โอ้ตาละกองแหล่ตาละกองละห่อสื่อเสียงห่อสื่อห่อเสียงห่อสื่อเสียงห่อเสียงแสกองลิ้วลิ้วละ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 ลิ้วแสนาลิ้วแสลิ้วลิ้วโอ้ตาละกองแหล่ตาละกองละห่อสื่อเสียงเสียงกองตาละกองแสกองลิ้วลิ้วละลิ้วละลิ้วละลิ้ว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 โอ้นาลิ้วโอ้ลิ้วแสตาละกองแหล่ตาละกองละห่อสื่อเสียงห่อสื่อห่อเสียงห่อสื่อเสียงห่อเสียงแสกองลิ้วลิ้วละลิ้วละลิ้วละลิ้ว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 แสนาลิ้วโอ้ลิ้วแสตาละกองแหล่ตาละกองละห่อสื่อเสียงมาลาโอ้ยโอ้พามาลาคือแม่เพิงและแมงกูบินพาปูลาลินเอวไปมาจุ่มไก่ซ้อนกินการหาสนสอดไก่ตอง
งหิงบินออกเขาเมื่อสิทธาเจ้านั่งภาวนาพามาลาพามาเลนามาเป็นว่าปาคีภายสำเนียงเสียงนี้วิวิกองบินลำร้องส่งเสียงย้อยจุงไก่ซ้อนพระโพสลายสุนสอดเสียวบินสอดเกี่ยวเอวไปมาพามาลาโวพามาลาคือแม่เพิงและแมงปูบินพาผูสอดเวหุนภายสามเนียงรำวิ่งบนลือกองบินลำร้องสอดไปมาถวายสามเนียงรำบูชาพระพุทธเจ้าเมื่อนั่งแตบเก้าไม้พระพุทธตามเนียมอันนี้นั้นนี่เป็นอันนี้นะหากมีมาแต่เก่าเมื่อพระพุทธเจ้าทาราสาปัญญูกิเลสาเยื่องสัตตุตัดขาดแล้วสถิตนั่งเหนือแท่นแก้วแต่เก้าไม้โพธิปานลังการโอ้ยโอ้ยามนั้นนามาลาลีลาคนจานใจเกลียดกาเจียนจากฟ้าหยาดลงมาจากมาโลกภาษาทาต้นผ่านเพวว่าเต้นแก้วแห่งกูนาว่าเต้นแก้วแห่งกูนาเป็นของเรามาแต่เก่าว่าตั้นเจ้าจงนี้ปานว่าเต้นแก้วเป็นของมันอยู่แต่ใจเที่ยงพระเงาไทยใจปอลอว่าเจ้าสิทธาตนนี้น้องมากาตามดังอีตนตันนี้แก่นโลภะว่าเต้นแก้วอันนี้นาว่าเต้นแก้วอันนี้นาเป็นของเรามามันเตียตันใครนาลูจงทำดูตะลาโอ้ยยามนั้นนาลีปนมานวางเสียงกองต่างคนต่างร้อง
ว่าแต่นแก้วขัญญามันเป็นสักขีและพิญญาณสวาสุรองนั้นตัวต้องปาทาวิยามนั้นนายินตาพรหมปลายปางนี้อยู่บ่ได้ละสมเด็จพระดีไว้อยู่เดียวพัดภายพอเลี้ยงเลวก็บ่หันภัยอยู่ใกล้ยินเปียวนาโอผาเงาไทยใส่สะยำหูและนาในขานาบัดนั้นนาบ่มีกาปาขีกาและติจากลางเถื่อนทองแสงลำลองลาไปมาว่าโอเตอนาว่าโอเตอนาว่าโอเตอเจ้าสามเบิดหนึ่งพระเจืองเงาจากพระโจรอยู่เงาปาลมีอันเป็นมงคลเป็นดาบแก้วเตียงจากพระจนเปเลวฝูงหมูมาลายามนั้นนาเลยยามนั้นนาเลยส่วนนั้นวันนกต่างลายในป่าไม้มารำนาโลในกาลนั้นนกในป่ามันมาร้องเป็นดีสุขงมมองใจเลยอ่านว่าไก่ปูจงเลยมันมาขันในป่าล้องเป็นดีงอมเหลือทนส่วนนั้นว่านกนายโดไม่มีนกกาเกมันก็มาลงในกาลนั้นยังมีสากุณาและนกเก้ากามตั้งนกแขกเต้าและกาเกมารำร้องเสียงซอแซสะเลอยู่ฟ้าพระพุทธเจ้าแก่นปุณวรญานันนาอินตาพรหมจากเจียงจนนิสาสูยังแม่เพิงและแมงผู้ลำวิงวนบาดนี้นาบาดนี้นา
พระก็พระจนเป็นแล้วพระพรานแผ่วภาพมาลาลงพระนามว่าสัทธาทลายโลกลายอดใหญ่ยันน้ำนี่ก้อนหมู่สามานเอาออกพ้นจากสงสารปาลีนิพุติพระนิพพานจงวิโมกข์ก็ยังอะไรสัตตาโลกหมู่พระเจ้าจริงจักตั้งศาสนาหาปันภาวาสานิวายเพื่อฮือเป็นไม่ตายส่องตั้งไปศาสนาก็ยังรุ่งเรืองเลยสายบ่อเศร้าเรื่องเลือเล่าเลิศเจียงจีนกวนเราตานรักษาศีลฟังธรรมเมตตาภาวนาไปใจกอดเตียงว่าจากใดจุดยอดเวียงเกวยอดมหานีลาปานและนางบาดเดียวนี้ปอถึงแก่เวลาแล้วสาธาเฮเพราะว่าเวลามันล่วงเลยสวดเบิกมาจุมงไปบ่อนน้อยหันไปตั้งหลังน้ำกลางปอย้อยเป็นจะได้นอขอลำลาสาธาอุบาสกอุบาสิกาถ้ามีเวลาก้อยมาใหม่แหมก็ได้อันว่าสัพพะทุกข์สัพพะโลกภัยนี่นาเลยของสาธาตั้งหลายจุงหายไปจนเสียงอย่าปีกปอกมานามีเฮออยู่มีความสุขจืนเจอบ้านกูคืนวันและนาวันตามีบุญทางสัพพังเมโตสังคัมมาทะเมพันเตวันตามีธรรมังสัพพังเมโตสังคัมมาทะเมพันเตวันตามีสังฆังสัพพังเมโตสังคัมมาทะเมพันเตมิคุโลปัจจาจาริเยสัพพะเมโตสังฆามานาเมพันเทวันตามิกัมมันทานังสัพพะเมโตสังฆามานาเมพันเทวันตามิอาลาเมพันธาสีมายังสัพพะเมโตสังฆามานาเมพันเทวันตามิเจติยังสัพพังสัพพันธาเนสุปันติเท
ทิตาสาลีลันธาตุมหาโพธิงพุทธาลูปังสักกลังสัทธานาคาโลเกเทวาโลเกพรหมโลเกจัมพูติเปลังกาติเปสาลีลันธาตุโยเกสัทธาตุโยอะระหันตาธาตุโยเจติยังกันธาโกติยาตุลาเสติสหเสธรรมขันเทสเปสัมปาทเจติยังอหังวันตามิสัมปโสวันตามิพันเตสัมพังอัปปาลันทังคัมมันธรรมิพันเตมยากันตังปุญญังสามินานุโมทินทังพังสามิกันตังปุญญังไมหังทานทัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิ ต่อไปคณะศรัทธาเตรียมตั้งอกตั้งใจหยัดน้ำฮับปอนจากพระสงฆ์ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาขลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังขปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาสัพพิติโยวิวัจจันโตสัพพะโลกโควินาศโตมันเตภวัตวันตาลายโยสุขิติขายุโกภาวะวาตานาสิลิสานิจังวุฒาปัจจายโนจัตตาโลธรรมวาทันติอายุวันโนสุขังบาลัง